29 พรรษาใต้ร่มกาสาวพัดศรัทธานำทางส่องใจสว่างงาม54 ปีชีวิตทิศทางสร้าง29 พรรษาวางทางสดใสใต้ร่มกาสาวพัดผ่องอำไพมอบกายใจตามรอยบาทประกาศธรรมมุ่งพัฒนาทั้งวัดและพัฒนาคนให้สิทธิผลความเคล้าเฝ้าเพียรพร่ำสื่อบาลีรักษามักนำหลักธรรมเป็นผู้นำทางจิตมีประชาเสนาสนะค้างคาจะปรากฏมหาอุโบสถเสร็จสิ้นทวินหาพระพุทธจริยธรรมงามโสภาเป็นที่พึ่งศรัทธาสาธุชนบั้นปลายวางมือถือสงบพิจารณาลมจบสว่างกุศลมองดูสิทธิ์เติบใหญ่คุ้มครองตนรักษาวินัยมงคลภาคภูมิใจ29 พรรษาพิสูจน์จิตที่อุทิศเพื่อทำนำสมัยแม้ไว้ผ่านใจมันกตัญญูชัยส่องแสงธรรมสว่างไสวัยนิรันดรโอละนอศรัทธาจริยธรรมส่องแสงธรรมนิรันดรไม่รู้ว่าเหลือสมาชิกของมอเตอร์ธรรมของวัดสังฆทานสักกี่คน แต่ที่แน่ๆมีพลเอกพลพัฒน์ละ1และผม2ที่ยังจะรอฟังครูบาอาจารย์นะครับอ้าวกราบครูบาอาจารย์กราบกราบกราบขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอโอกาสผู้มีเกียรติผู้มีศรัทธาทุกท่านนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอกราบนิมนต์พระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยได้โปรดเมตตาแสดงธรรม
เพื่อประดับสติปัญญาศรัทธาสาธุชนคนดีที่ตั้งใจมาถือศีลปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่หลวงพ่อสนองกตปุญโญผู้ก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ในวาระโอกาสครบรอบ14 ปีขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับนมัตตุรัตนัตยัสสะขอถวายความนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยน้อมถวายความเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่อยู่ในอาวาสสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เจริญสุขสวัสดีสาธุชนทุกท่านโยมฟังตามอัธยาศัยนะไม่กล้าพูดคำว่าฟังตามสบายนะถ้าตามสบายแล้วโยมจะไปหมด เหลือแต่ผู้เทศ เวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยมันเป็นเวทีของนักต่อสู้ที่ไม่ต้องหันไปดูใครไม่ต้องรอว่าใครจะมาเป็นผู้ช่วยเราหรือถ้าไม่ไหวแล้วเขาจะโยนผ้าขาวให้เราหรือเปล่าให้เราหยุดสู้ ไม่ต้องนะคือเป็นเรื่องราวของนักต่อสู้ที่มีอยู่ในศาสนานี้มีผู้ที่ทำมาก่อนแล้วก็ยังมีผู้ที่ทำอยู่แล้วก็ได้ผลแก่ตัวเองและผู้ที่ทำนั้นก็มั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นี้เป็นประโยชน์สูงสุดมีค่าล้นมีค่าเลิศที่สุดทรัพย์ใดๆในโลกนี้ที่มีอยู่ที่เป็นรูปธรรมที่มวลมนุษย์ใช้สอยอยู่แล้วก็ต้องการไขว่คว้าบางคราวก็แย่งชิงกันให้ได้มาจนบางทีทำให้ผู้ที่อยากได้ต้องพาตนเองไปอยู่ในมุมที่ตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราจะไปแย่งขนขวายไขว่คว้าเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งสิ่งใดบางคนก็เห็นว่าเรามาทำอะไรเราจะทำไปทำไมหาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ทั้งที่ต่อสู้มาทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมารู้ความแต่พอหันเข้ามาทางธรรมนี่มีทางออกมีคำตอบให้กับชีวิตเราคนทั้งโลกอาจจะมองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันแล้วยังมีกลุ่มคนกลุ่มเนี้ยที่ยังทำกันอยู่แม้สังคมโลกส่วนใหญ่อาจจะมองไม่เห็นหรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำอย่างนี้ของเราแต่เหล่าพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านยังคงมั่นคงและยังคงสืบทอดปฏิปทารูปแบบการปฏิบัติอย่างนี้เป็นเวลายาวนานในศาสนานี้มีสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ารับรอง
ในธรรมนี้ว่าปฏิบัติตามแล้ว เห็นผลจริงได้ผลจริง และทำให้ตนเองรู้ว่าเราทำเพื่อสิ่งใดแล้วก็ได้สิ่งใดในการกระทำมีคำตอบทุกการกระทำเมื่อขึ้นมาบนเวทีนี้แล้วมีคำตอบว่าเราเป็นนักต่อสู้เพราะฉะนั้นต้องให้คุณค่าให้ความหมายของตนเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นแนวทางการดำเนินของพระอริยเจ้าที่ท่านปฏิบัติมาแล้วท่านก็รับรองทำสืบต่อกันมาว่าหนทางเนี้ยที่กำลังปฏิบัติกันอยู่เนี่ยสามารถพาพวกเราเนี่ยออกจากทุกข์ได้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมอาจจะมองเห็นเราในรูปแบบใดก็ตามแต่เราก็เข้าใจว่าเรากำลังทำในสิ่งใดที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเราอย่างไรถึงแม้ว่าการกระทำอย่างนี้จะมีพวกน้อยเพราะว่าพวกส่วนใหญ่ที่เขาแสวงหาเนี่ยก็หาทรัพย์ภายนอกเราสละทรัพย์ภายนอกเพื่อมาแสวงหาทรัพย์ภายในปลีกออกจากครอบครัวจากบ้านจากเรือนเพื่อมาอยู่ในสถานที่ทางธรรมะท่านเรียกว่ารมณียะที่มันเหมาะควรแก่ผู้ตั้งใจมาบำเพ็ญศึกษาดูตัวเองเพื่อมาทำที่สุดทุกข์ให้รู้แจ้งในทุกเหตุของทุกข์ความดับทุกข์เดินสู่หนทางมรรคเนี่ยที่จะไปสู่ความพ้นทุกข์นั้นที่เราสวดไปเมื่อสักครู่นี้ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรท่านพูดเรื่องนี้ท่านสอนเรื่องนี้มันเห็นว่า หนทางเส้นนี้เนี่ยมีแต่เพียงลำพังเราเท่านั้นที่จะเดินไปให้ถึงเส้นชัยเป้าหมายสุดท้ายแล้วต้องไม่มีใครแล้วก็ไม่เหลือใครไม่มีใครเป็นภาระใครไม่มีใครเป็นเจ้าของใครแม้แต่ผู้ที่ปฏิบัติอยู่ก็ละความเป็นเจ้าของความเป็นผู้ปฏิบัติเหลือแต่ความเข้าใจเราจะเห็นว่าสิ่งต่างๆที่ลุมเล้าเข้ามาในชีวิตมันมีหลากรสมากเลยเราแค่วันเดียวเนี่ยที่เรามุ่งหน้ามาสู่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เจ้าของสถานที่บอกว่าก่อนจะมีสถานที่แบบนี้ให้เราได้มานั่งปฏิบัติเริ่มมาจากการเสียสละแล้วก็ตั้งใจจากครอบครัวหนึ่งก็อาจจะบุคคลคนหนึ่งหรือสองคนเริ่มคิดเริ่มทำแล้วก็ปรึกษาหารือกันแล้วก็ได้รับการสนับสนุนในที่นี้ต้องยกพ่อแม่ครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อสนองเป็นผู้ที่ยกย่องให้กำลังใจครอบครัวนี้ให้ทำสถานที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็รักษาปฏิปทาแห่งการประพฤติปฏิบัติให้โอกาสตนเองและบุคคลอื่นที่มาร่วมกิจกรรมบุญในนามของสถานที่ที่ชื่อว่ามอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ซึ่งหลวงพ่อสนองได้ให้ชื่อนี้ไว้นะ
ก็จะพัฒนามาจากในที่ชุมชนในตึกบรรยากาศที่มีผู้คนมากมายรถวิ่งขวักไขว่พัฒนามาจนเป็นสถานที่สองจากศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์มาเป็นอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมแห่งที่สองเนี่ยอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์จากที่สวนจากที่นาจากที่ทำกินทั่วๆไปที่ชาวบ้านทำมาหากินหาอยู่ทำอาชีพเพื่อแลกมาซึ่งทรัพย์ปัจจัยที่จะมาดำรงอยู่เมื่อแบ่งปันให้ครอบครัวนักบุญแล้วก็กลุ่มของมอเตอร์ธรรมได้มาทำเป็นสถานที่ปฏิบัติอย่างที่เรามานั่งกันเนี่ยเรามาแค่วันเดียวนะวันหนึ่งคืนหนึ่งหรือว่าวัน2 วัน1 คืนหรือตั้งแต่วันที่20ก็3 วัน2 คืนเราก็ว่าเต็มที่นะมีบรรยากาศต่างๆที่เข้ามาสู่เราเนี่ยมากมายแค่กลุ่มคณะของอาตมาที่มา2 วัน1 คืนนะถ้านับคืนนี้ก็คืนเดียวแต่เริ่มต้นก็ตั้งแต่คืนวานแล้วผู้ที่จะมาเนี่ยเตรียมตัวจะมาเนี่ยรถออกตี3อยู่คนต้องมาตั้งแต่ตีเท่าไหร่เตรียมตัวกันเที่ยงคืนบางคนมาตั้งแต่หัวค่ำมาวัดก็อยู่ห่างหมู่บ้านคนพร้อมแล้วรถพร้อมไหมลุ้นกับชีวิตอยู่ตลอดเนี่ยถ้าคนต้องการความหวังเขาบอกว่าอาจารย์โยมไม่มีปัญหาหรอกรถอย่าให้มีปัญหานะถ้าจะให้มีปัญหาก็มีถ้าบอกว่าแล้วแต่ต่างคนต่างทำหน้าที่รถก็ทำหน้าที่นักปฏิบัติธรรมก็ทำหน้าที่มันก็เบาไม่ต้องไปเอาความหวังของเราไปฝากไว้กับใครคือรู้แล้วว่าเราต้องทำหน้าที่อะไรเขามีหน้าที่มารับเราอาชีพเขาใช่ไหมรับปากแล้วคุยกันแล้วเป็นไปตามนั้นเรามีหน้าที่ไปปฏิบัติธรรมดีมาเนี่ยเสียเงินค่ารถหารกันมาด้วยนะลำบากก็ลำบากเรานะเสียเงินเราเองมาเองไม่มีใครจ้างเรามานะเพราะเรารู้ว่าเรากำลังจะไปทำความดีกันเหมือนกับที่โยมมาจากวัดสังฆทานเนี่ยมาด้วยความสมัครใจไหมว่าจะมาอยู่วัดสังฆทานแต่เขาชวนมาที่นี่สมัครใจมาไหมโยมหรือว่าถูกบังคับให้ขึ้นรถมา สมัครใจมาอยู่นะรู้อยู่ใช่ไหมว่ากิตติศัพท์ที่นี่เป็นยังไงหรืออยากจะไปลองดูไม่เคยไปหรอกได้ยินว่ามอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นี่เป็นชื่อที่สถานที่ที่ปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อสนองมอบให้ไว้แก่บรรดาศิษย์ผู้ที่สืบทอดปฏิปทาเรียกว่าเป็นสายธรรมสายทางเดียวกันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยกันที่จะส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมใดๆเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมาพระผู้ใหญ่หลวงพ่อบุญลือหลวงพ่อผาสุขหลวงพ่อไพลินท่านก็เห็นความสำคัญว่ามอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์เนี่ยรักษามาได้14 ปีนะโยมพัฒนามาถึงสองสาขาแล้วเนี่ยแล้วยังจะมีการชวนพวกเราร่วมด้วยขยับขยายให้พื้นที่
ทำให้เป็นรมณียะให้เหมาะให้กว้างขึ้นเพิ่มขึ้นนะเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าทำเพื่อครอบครัวหรือเปล่าทำเพื่อตนเองหรือเปล่าแต่ทำไปแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเรายังเผื่อแผ่แบ่งปันให้กับสังคมให้กับพี่น้องชาวพุทธเราพุทธบริษัททั้งหลายนะคนที่ตั้งใจเอาที่ส่วนตัวส่วนบุคคลเนี่ยโยมถวายให้แก่ศาสนาไม่ใช่ธรรมดานะเขาซื้อเนี่ยหลายล้านนะแล้วก็จะทำให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยแค่เรามาอาตมาเข้ามาเห็นนั่งรถมาเห็นบรรยากาศโอ้ตื่นตาตื่นใจกับระบบไฟแสงสีเสียงเหลือเกินจัดงานใหญ่ดีนะเนี่ยนะไม่ใช่มอเตอร์ทำนะก็จัดงานบวชโยมซอยเดียวกันไฟวิบวับวิบวับระยิบระยับเลยนะอาจารย์ต้นก็ถ่ายรูปมาให้อาตมาส่งมาให้อาตมาดูผมถึงแล้วนึกว่างานเดียวกันเนี่ยไม่ใช่นะแบบโลกที่เขาอยู่กันแบบนั้นอยู่เต็มที่เหมือนกันนะเนาะเต็มที่สุดกำลังเหมือนกันแต่เราก็รู้ว่ามันต้องมีหมดกำลังนะเดี๋ยวเหอะไม่นานหรอกเที่ยงคืนก็หมดแล้วหมดกำลังบอกอาจารย์นี่ดีนะองค์ที่มาเทศตอนหัวค่ำก็ต้องสู้กับเสียงดนตรีนะเนี่ยนะอาตมาเมื่อกี้เสียงสวดมนต์นั่งฟังสวดมนต์เริ่มเข้าโหมดแห่งผู้สงบที่แท้จริงแล้วยิ่งดึกยิ่งดีนะพวกเรานะเหมือนก็เรามาปฏิบัติใหม่ๆแหละเข้าวัดปฏิบัติใหม่ๆออกจากบ้านมาใหม่ๆโอ้โหไม่รู้จะวางตัวยังไงไม่รู้จะทำตัวยังไงถูกเลยเนกขัมมะเนี่ยนะออกจากบ้านนะไม่ต้องอื่นไกลหรอกที่มากับอาตมานี่ก็เหมือนกันอาตมาเห็นลากกระเป๋ามาแล้วโอ้โหจะไปไหนเนี่ยกระเป๋าอย่างใหญ่เลยต้องเตรียมความพร้อมพอสมควรนะไม่ใช่ย้ายบ้านนะโยมสัมภาระโอ้โหมันหนักอึ้งเลยนะคิดว่าเอาไปให้ดีที่สุดมากที่สุดให้เพียบพร้อมที่สุดในการเดินทางเห็นไหมโยม2 วันก็อีก1 คืนเองแล้วคืนเนี้ยไม่แน่ด้วยนะอาจจะไม่ได้นอนด้วยนะไม่ต้องคิดแม้กระทั่งหาที่นอนเนี่ย ไม่เหลือที่นอนไว้ให้เราเลยใช่ไหมโดนก็จับจองหมดแล้วมั้งเจอกัน2 คณะวัดสังฆทานปะทะกับคณะวัดป่าจริยธรรมมาทางนู้นมาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่วัดสังฆทาน1 คันรถบัส34วัดป่าจริยธรรมมาเท่าไหร่45ได้ไหมนะพอๆกันนะคนละ1 คันมาเจอกันเจ้าภาพก็บอกว่าเอาไหนบอกว่าเป็นนักต่อสู้เห็นมาปุ๊บถามหาที่นอนกันแล้วว่างั้นเนี่ยเขายังไม่เอาจริงเนี่ยถ้าเขารู้ว่าเราเอาจริงเนี่ยเขาไม่ถามหรอกไม่กล้าแม้จะหาที่นอนเพราะอะไรเพราะไม่มีโอกาสที่จะได้ไปนอนไงคือเขาเข้าใจว่าก็ลงยอมรบก็ลงโปสเตอร์ไปเนี่ยมีเทศ4 รูปใช่ไหมนะไล่ไปเขาก็ว่าแล้วบอกระบุเวลาด้วยนะกำหนดการนะเห็นไหมโยมได้ดูในเพจเขาไหมล่ะเขาก็ลงไว้แต่วันนี้หลวงครูบาอาจารย์เมตตามากเลยมากันครบทีมเลยนะเอาเลยหลวงพ่อใหญ่เอาตั้งแต่หัวค่ำเลย ไล่มาโดยลำดับเลยอาตมาก็เลยบอกหมู่คณะอาจารย์ชำนาญใครที่จะไปก่อนก็นิมนต์ขึ้นก่อนนิมนต์ครูบาอาจารย์ก่อนเราอยู่นี่ไม่มีปัญหาผมกับท่านนี่แหละท่านอาจารย์ชำนาญเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่นะตอนนี้นะใครอยู่ก็ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสแล้วกัน
ใครอยู่นานเจ้าอาวาสเนี่ยต้องรับบทหนักกว่าเพื่อนเหมือนกับเจ้าของมอเตอร์ธรรมเนี่ยโยมรู้ไหมหนึ่งกว่าจะได้เป็นขนาดนี้เนี่ยมาดูใหม่ๆที่เขาไถเป็นซื้อที่ใหม่ๆไม่ใช่สภาพนี้นะสภาพสวนดีๆนี่เองไงโยมเห็นกันอยู่เนาะบางคนบางท่านอาจจะเคยมาหลายครั้งอาจจะเห็นสภาพนั้นแต่สำหรับคนที่มาใหม่อาจจะมาครั้งแรกอาจจะมองไม่เห็นว่าเป็นยังไงความทุกๆความสำเร็จเนี่ยมันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานความศรัทธาต้องทุ่มเทนะโยมผู้ที่บารมีใกล้จะเต็มเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่เหมือนกับนักรบนักต่อสู้นะขอให้ขึ้นเวทีแล้วนักมวยอย่างนี้นะเสียงปีเสียงระฆังเขาตีเป้งตีปีกองเขาตีแล้วนี่จะไม่สู้ไม่ได้นะโยมนะต้องสู้นะเรานักปฏิบัติก็เหมือนกันประกาศตัวเองแล้วว่าจะเป็นผู้ใฝ่ในทางปฏิบัติมันจะเกิดอะไรขึ้นต้องสู้แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะพบประสบแล้วก็ต้องเข้าใจเลยว่านักปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่ออกจากชีวิตสังคมทางโลกที่จะต้องพึ่งพิงอาศัยผู้อื่นสิ่งอื่นอย่างมากมายแต่นักปฏิบัติละการพึ่งพิงสิ่งอื่นผู้อื่นให้มาพึ่งตนเองมากๆเนี่ยเป็นอย่างนั้นช่วยเหลือตัวเองแล้วก็พอใจกับสิ่งที่กำลังปฏิบัติอยู่เติมกำลังใจให้ตัวเองเป็นด้วยนะอย่าไปน้อยใจบอกโอ้อย่างนี้ไม่ได้หรอกดูสินึกว่าสถานที่นึกว่าการต้อนรับจะดีกว่านี้นะถ้าจะติโอ้โหเยอะแยะเรื่องติเยอะเหลือเกินมันไม่พร้อมไปหมดอ่ะมันจะเหมือนบ้านเราได้ไงอาตมาให้สติคนนั่งรถมาโยมมันไม่เหมือนบ้านเรานะใช่ไหมที่เราขึ้นรถมาปุ๊บมันต้องมีอะไรที่มันไม่ถูกอย่างใจเราไหนจะอยู่ด้วยกันไหนจะพูดคุยกันนั่งเก้าอี้ใกล้ๆกันอีกคนหนึ่งมีลักษณะนิสัยแบบนี้ก็อาจจะคนบางคนชอบคุยไม่หยุดเลยตั้งแต่มาเพื่อนเงียบคุยอยู่นั่นน่ะก็ต้องทำใจว่าอยู่กับคนขี้คุยเห็นไหมอันนี้จุดเริ่มต้นนะพอเจอไฟแสงสีก็โอ้โหเราจะปฏิบัติได้ไหมเนี่ยยังไม่ถึงเวทีเลยนะเนี่ยเห็นไหมเขาเพิ่งประกาศเรียกชื่อเราเนี่ยถ้าเป็นนักมวยนะออกมาจากที่พัก ออกมาชูมือใหญ่เลยวันนี้ฉันจะไปสู้นะเนกวันนี้จะเนสัชชิกใช่ไหมไม่รู้ได้ซ้ำบางคนโอ้โหไม่รู้ว่าจะพามาเนสัชชิกนั่นเนี่ยจะไหวหรือเนี่ยอาจจะคิดไว้ก่อนก็ได้ไหวไหมสู้ไหวไหมเนี่ยเราไหวไม่ไหวก็ต้องไหวเนี่ยลองเมื่อขึ้นเวทีแล้วนี่ต้องสู้แล้วไม่ต้องหันไปมองใครเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงอย่างที่เริ่มต้นที่บอกได้สู้แล้วก็มีความสะดวกหรือไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องแสวงหามีอะไรที่พอเป็นไปได้ที่จะเยียวยาพอได้ยังอัตภาพเป็นไปแบบนักปฏิบัติบางทีเนี่ยความพร้อมอาจจะทำให้เราประมาทสิ่งที่มันมีเยอะมากเกินไปทำให้เราประมาทการที่ละสละสิ่งที่เรามีมากละออกมันเบานะมันทำให้เราเบาขึ้นอยู่นี้ไม่มีของเราสักอย่างเลยนะมีแต่ห่อที่เราถือมาด้วยนั่นแหละนะแค่เพียงเล็กน้อยแต่ถึงขนาดนั้นก็ลากโอ้โหบางทีลากโอ้โหถุงใหญ่เลยนะทำไมเห็นลากมา
คณะอาตมาโอ้โหย้ายไม่ได้ย้ายบ้านนะเนี่ย เผื่อมันได้ใช้ว่างั้นเห็นไหมโอ้โหสัมภาระเราเยอะเหลือเกินนะพอลงมาเข้ามาโอ้สบายแล้ว เต็นท์เขาก็กางไว้ให้แล้วมีการเลือกอีกนะเอาหลังไหนดี เพราะมันมีให้เลือกหลายหลังไงถ้ามันไม่มีเลยล่ะอยู่ได้ไหมได้คือมันยอมแล้ว มาถึงตรงนี้แล้วยอมแล้วอยู่เห็นไหมพร้อมที่จะสู้ คนที่ตั้งใจออกมาจากบ้านมาปฏิบัติ ปกติก็ปฏิบัติดีศีลห้ากันอยู่แล้วศีลห้าข้อนี่เกี่ยวข้องกับการควบคุมพฤติกรรมทางกายทางวาจาของตนเองให้อยู่ร่วมกับสังคมไม่ละเมิดไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนสังคมเดือดร้อนทีนี้พอเข้ามาถือศีลอีก3 ข้อโยมไปดูนะอีก3 ข้อนี่คือเป็นการฝึกกำหนดทิศทางที่เคยปล่อยให้ตนเองอยู่ด้วยความพร้อมเป็นไปตามชีวิตตามปกติที่เราบอกศีลแห่งคือความปกติทีนี้มาควบคุมกำกับการกินก็ดีเห็นไหมการใช้สอยสิ่งของที่เป็นเครื่องที่มาอำนวยความสะดวกในตัวเราแม้แต่การนอนการใช้เสนาสนะก็ตามถูกกำกับไว้แล้วว่าจะสะดวกสบายเกินไปกว่านั้นไม่ได้นะเอาแค่พออยู่เนี่ยเป็นโรงเรียนการศึกษาชีวิตนักปฏิบัติเพราะนั้นเนี่ยทำไมเราจึงต้องมาสถานที่แบบนี้ทำไมเขาจึงต้องเสาะแสวงออกจากมอเตอร์ธรรม 1มาเป็นมอเตอร์ธรรม 2ทำไมต้องมาซื้อที่สร้างอุทยานธรรมอันนั้นเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมใช่ไหมอันนั้นเป็นศูนย์นะศูนย์แรกอะหลวงพ่อตั้งให้มอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์เพราะว่าขายมอเตอร์ใช่ไหม ขายมอเตอร์อยู่บนร้านขายมอเตอร์เลยนะชั้น 2ชั้น 3นะนี่นั่นก็ว่าสัปปายะแล้วนะในระดับหนึ่งในอยู่ในเขตเมืองอ่ะนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปเทศไปแสดงธรรมพาสอนกรรมฐานนั่งสมาธิเดินจงกรมได้นะที่ตึกทำไมเขาจึงต้องไปหาสถานที่ที่อาตมาบอกว่ารมณีเนี่ยรมณียะเนี่ยให้มันเหมาะควรแก่การปฏิบัติเพิ่มไปมากขึ้นให้เวลาให้โอกาส ให้ตนเองนั้นได้เข้ามาเราจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าตอนที่เรามาตั้งแต่หัวค่ำที่เราฟังเทศกันมาสวดมนต์กันมาพร้อมกับเสียงเพลงใช่ไหมปนกันเลยนะบางทีก็เขาดังมากกว่าเราอีกนะใช่ไหมโยมตอนหลวงพ่อพานั่งสมาธินี่เขาดังมากกว่าเราอีกนะใช่ไหมเราได้ยินหมดเลยเขาร้องเพลงอะไรเนี่ยอันนั้นคือชีวิตเดิมๆเรานะที่เรามาเนี่ยชีวิตเดิมเราอันนั้นมันของจริงเลยนะเหมือนกับพระยศก็ดีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีที่เราฟังท่านผู้ที่เขาอยู่สะดวกสบายมีของกินของอยู่ครบครันเขาอยู่แบบสะดวกสบายมาก่อนแล้วเนี่ยปราสาท3 หลังนะ3 ฤดูเลยฤดูหนาวฤดูร้อนอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามีปราสาทเหมือนกับท่านเหล่านี้นี่เดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยนนะเนี่ยนะเมื่อเช้านี้อาตมานั่งรถมาพอลงในเขตพื้นที่ที่เข้าห้องน้ำเข้าปั๊มอากาศเย็นนะประมาณตี 4 ตี 5อากาศเย็นที่จังหวัดเลยอากาศเย็น20 องศาพอเข้ามาบ้านโยมที่กรุงเทพนี่นะโอ้โหมันร้อนมากเลยส่งน้ำ เห็นไหมมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนเลยส่งน้ำต้องเปิดพัดลม เปิดพัดลมนะต้องเปิดแอร์เลยนะบางที่ต้องเปิดแอร์เลยป
ราสาท3 ฤดูเนี่ยที่ท่านอยู่ด้วยความสะดวกสบายเนี่ยบำรุงบำเรอเหมาะแก่ทุกฤดูกาลแต่ท่านเหล่านั้นเนี่ยเป็นสุขุมารชาติไม่เคยรับความลำบากแต่ท่านสละเหมือนกันเป็นลูกกษัตริย์นะสละออกเพื่อที่จะมาแสวงหาโมกขธรรมทางพ้นทุกข์เห็นว่าทางของนักบวชนี่แหละที่จะไปได้ที่จะทำให้เราค้นหาสัจธรรมความจริงที่เราแสวงหาที่จะไปให้ถึงนะพวกเรานี่มีบุญนะอารมณ์นี้ถ้าเกิดพูดถึงตรงนี้เนี่ยผู้คนที่ระลึกถึงชีวิตที่ผ่านมาของตนเองแล้วก็มาถึงจุดเนี้ยก็จะมองออกว่าเราก็มีบุญนะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาได้ห่วงเวลาโอกาสของชีวิตจะช่วงใดช่วงหนึ่งจะอยู่มาต่างกันนะบางคนก็จะเข้ามาสู่ภาคปฏิบัติได้อายุเท่าไหร่นี่ต่างกันนะแต่เราก็เป็นผู้หนึ่งที่หลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วเข้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นผู้มีบุญเราทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยที่เขาเห็นอาจจะมองแต่งชุดขาวกันนั่งกันเต็มรถจะไปไหนกันเนาะอยู่ดีไม่ว่าดีนะเนี่ยนะอยู่ที่นี่ลงมากินข้าวเย็นด้วยกันใช่ไหมพอไปที่นั่นไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วนะอย่างนี้เนี่ยวิกาลโภชนาแล้วนะไม่มีข้าวเย็นเลี้ยงแล้วนะก็ยังอุตส่าห์มานะเขาไม่รู้นะว่าเรามาแสวงทางออกจากทุกข์มาหาที่ปฏิบัติมาอยู่กับหมู่คณะที่ปฏิบัติเนี่ยอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่มีเลยบางคนเข้าไม่ถึงเลยไม่ถึงจุดนั้นเลยไม่มีอารมณ์นั้นเลยอย่ากล่าวไปถึงว่าโอ้ต้องมาซื้อที่ดินต้องมาสร้างอาคารปฏิบัติธรรมต้องไปจัดแจงชวนคนอื่นเข้ามาปฏิบัติอันนี้ยังไม่ถึงนะพวกเราบางคนที่นั่งอยู่ในนี้บอกว่าฉันก็อยากทำเหมือนกันแต่ยังทำไม่ได้บางคนอาจจะคิดอย่างนี้ว่ามันทำไม่ได้นะแบบเนี้ยไม่ได้ทำได้ทุกคนนะเห็นไหมไม่ได้ทำได้ทุกบ้านนะจะได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นไหมมันต้องบุญต่อบุญนะบุญมันต่อบุญนะเหมือนกับบาปมันก็ไปต่อบาปใช่ไหมจับเขามาขังไว้แล้วมาฝึกให้เขาเรียกเพื่อนใช่ไหมเอาสัตว์นกก็ดีไก่ก็ดีเห็นไหมที่เขาจับมาได้ขังไว้เราก็เอาไปต่อ นายพรานเขาก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญทำลูกกรงไว้ ถ้าเกิดเพื่อนมันมาเข้ามาในเขตนี้ก็จะจับมันได้จับอีกพวกใหม่ได้อีกแสวงหาทำวิธีการทำบาปก่อนอาตมานี่ก็เด็กวัยรุ่นในเขตพื้นที่ของอำเภอที่อาตมาอยู่ก็เป็นข่าวออกไปต่อไก่แล้วก็ยิงกันนะก็อาวุธพวกเขานั่นแหละมันก็มีพลาดได้ใช่ไหมนั่นคือแสวงหาแต่ทำแต่สิ่งเหล่านั้นที่เป็นบาปเป็นอกุศลนะก็ต้องมีความเพียรเหมือนกันเพียรที่จะสร้างบาปสร้างอกุศลก็เป็นวิถีชีวิตการดำรงชีวิตอยู่ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่พวกเราเนี่ยออกมาชั่วคราวอย่างแม่ชีเรวดีนี่ออกมาได้ยาวเลยตอนแรกก็คิดว่าเข้าออกใช่ไหมเห็นไหมออกไปออกมาได้ออกยาวเลยปงผมเลยตอนไปหาอาตมาใหม่ๆนี่ไม่คิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้นะเห็นไหมไม่คิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้นะเห็นไหมบุญมันต่อบุญไงบุญต่อบุญอีกนะเมื่อกี้บาปต่อบาปนะคนละฝ่ายกันแล้วนะคนละฝ่ายกันแล้วนะบุญต่อบุญทนเอาอีกนิดอยู่ไปอีกหน่อยดูไปอีกหน่อยเห็นไหมเสียงดังๆเมื่อตอนหัวค่ำหายไปหมดแล้วเงียบหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเจอสิ่งที่มันดีๆขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆนั่นแหละไม่ต้องไปหนักใจไม่ต้องไปคิดเผื่อจน
หมดกำลังใจที่จะเดินต่อไปในเส้นทางสายธรรมเส้นทางธรรมต้องมั่นคงต้องทนได้ ต้องพร้อมที่จะเงียบเหงาอยู่ตามลำพังที่ชาวบ้านเขาบอกเงียบก็ไปอยู่ได้เนาะเป็นฉันแล้วฉันอยู่ไม่ได้หรอกทำไมให้ไปอยู่คนเดียวไปปฏิบัติธรรมไปอยู่คนเดียวนั่งนิ่งๆอยู่นานๆเนี่ยให้ฉันไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้อยู่เฉยๆใจจะขาด มานั่งดูลมหายใจเฉยๆให้ไปทำงานดีกว่าอย่างน้อยๆเป็นแม่ครัวก็ยังดีบางคนเลือกงั้นนะสถานที่นี้ไม่ต้องกลัวนะไม่มีป้องเป้งป้องเป้งไม่มีเลยเดี๋ยวเขามีทำมาให้เรียบร้อยไฟบังคับเลยเนี่ยพวกแม่ครัวเนี่ยอยู่นิ่งเลยนะแม่ครัววัดป่าก็อยู่นิ่งเลยนะไปไม่ได้แล้วเนี่ยมี ต้องมาทางเดียวกันที่หมดแล้วนะมันถ้ามีทางออกมันจะออกไปกับสิ่งเหล่านั้นออกทีนี้ถ้าเกิดว่าจะไปทางธรรมไปทางสงบนะครับสถานที่ก็สำคัญหมู่คณะก็สำคัญบรรยากาศการแสวงบุญที่เป็นบุญภาวนาเนี่ยสำคัญนะโยมทำไมเราจึงต้องออกจากบ้านจากเดินเราหันไปทางไหนก็มีแต่บรรยากาศเดิมไงของเราทั้งนั้นเลยที่บ้านเราแม้ใครจะบอกว่าฉันมีสถานที่ส่วนตัวของฉันนะฉันมีมุมของฉันอยู่นะยังไงก็ตามมันก็ยังเป็นของเราอยู่หมดเลยนะโอ้โหมันละยากเหมือนกันใครมาทำสิ่งที่เรามีอยู่นี้ให้เป็นไปไม่ถูกใจบางทีมันก็ขุ่นง่ายแต่เมื่อไหร่ที่เรามาใช้ของที่เป็นสาธารณะที่เขาจัดไว้เตรียมไว้มีความพร้อมที่จะรองรับกิจกรรมอย่างเงี้ยกิจกรรมการปฏิบัติธรรมนะคนจัดงานคนเตรียมงานเหนื่อยนะโยมเพราะอาตมาเนี่ยทำบ่อยปีหนึ่งเนี่ยแต่ทำเรื่อยๆมันก็เลยเป็นปกติแต่ก็เหนื่อยแบบปกตินั่นแหละแต่เขาเนี่ยเขาเหนื่อยนะเนี่ยอาจารย์ชำนาญบอกผมบอกให้เอาธงไปติดเขายังไม่ติดเลยไม่ใช่เขาเหนื่อยเลยอาจารย์ติดแล้วตอนเก็บก็ไม่มีใครเก็บช่วยเขาอีกนะ ติดแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมไม่ติดธงปฏิบัติได้ไหมได้เหมือนกันนะเลยไม่ติดดีกว่าถ้าติดพอได้รู้ว่าทางเข้าทางออกว่ามีงานก็พอแล้วนะหลวงพ่อหนึ่งไปที่วัดอาตมาวัดมันเป็นวัดป่ามันก็กว้างเนาะสถานที่มันกว้างทางเข้าก็เยอะทำไมไม่ติดธงบ้างอ่ะติดอยู่ครับมันติดแต่ฝั่งทางนี้ครับโอ้โหดูผมก็มาไม่ถูกเลย ติดธงเยอะๆหน่อยสิแหมพ่อก็ไม่เอามาถวายผมบ้างจะได้มีเยอะๆ คิดในใจเราก็ บางทีมันไม่ถูกใจเราไปหมดอะให้เป็นอย่างนั้นดิให้เป็นอย่างนี้ดิแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทำอย่างเดียวกันแล้วสามารถที่จะทำให้หมู่คณะนี้เจริญในธรรมอย่างเงี้ยบรรยากาศต่างๆอยู่ดึกฟังธรรมครูบาอาจารย์ก็เปลี่ยนกันมาเทศมาแสดงธรรมหมู่เราก็ไปไหนไม่ได้เนาะต้องอยู่นะบรรยากาศนี้นะแม้ไปอยู่ตรงไหนเขาก็มีเครื่องเสียงดังไว้ทั่วบริเวณได้ยินไหมถึงที่พักไหมเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศนี่มันพาไปมันชวนไปเรามาฝึกที่จะโดดเดี่ยวฝึกก่อนวันนี้ยังมีหมู่มีคณะวันหนึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เราเข้าถึงสายทางสายธรรมแห่งพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติที่เข้าสู่เส้นทางธรรมที่ถูกมรรคเนี่ยเข้าสู่มรรคแม้จะไม่เหลือใครแต่เราก็ยังทำหน้าที่ของเราอยู่
มีกำลังใจไม่ต้องรอกำลังใจจากใครไม่ต้องรอใครปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ต้องรอเสียงะระฆังไม่ต้องรอหมู่คณะไม่ต้องเรียกใครไม่ต้องรอใครมาด้วยชวนกันมาชวนไหมไปแม้แต่ไปอยู่ที่พักก็ยังชวนออกไปหรือยังใช่ไหม แสดงว่าเรายังพึ่งคนอื่นอยู่นะยังอาศัยคนอื่นอยู่นะถ้าเมื่อไหร่เราเหลือแต่เราก็ปฏิบัติตามปกติเลยแม้ไม่มีใครก็ปฏิบัติมีคนมากก็เหมือนเราก็ปฏิบัติมีคนน้อยก็ปฏิบัติเหมือนเดิมมันเป็นปกติของเราไปเลยเนี่ยอันเนี้ยตรงเนี้ยเราจะมีที่พึ่งเมื่อพึ่งตนเองได้แล้วทำกับตัวเองได้แล้วก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีของหมู่ของคณะไม่ต้องรอให้เขาเรียกรวมได้เวลาเรารู้จักทำหน้าที่ของเราเองเลยทำหน้าที่ของเราตื่นตัวอยู่เสมอกับสิ่งที่เราทำอันนี้พร้อมที่จะเงียบเหงาแม้เราไม่เหลือใครนักปฏิบัติเนี่ยนะไม่ต้องรอไม่ต้องร้องเรียกใครแล้วก็ไม่ต้องรอใครมาเห็นใจเราไม่ต้องรอใครว่าใครจะมาเป็นเพื่อนปฏิบัติกับเรานี่ยังมีคู่หูอยู่แม่ชีสมหมายเมื่อไหร่ที่แม่ชีคนเดียวได้เนี่ยนั่นแหละจะรู้ว่าเป็นยังไงอ้าวจะไปเนี่ยไปเป็นเพื่อนหน่อยสินี่อันนี้ยังต้องการเพื่อนอยู่นะใช่ไหมโยมนพก็ยังมีโยมตุ้ยเป็นเพื่อนอยู่ใช่ไหมนั่นท่านในพลนะมาคนเดียวนะมาคนเดียวอีกสองคนเพื่อนอีกสองไม่มาก็ได้ไม่มาก็ไม่เป็นไรมีภารกิจของใครของท่านใช่ไหมรู้สึกว่าไม่มีเขาเราก็ไปได้ปกติใจเราปกติเนาะเหมือนกับโยมนุบโยมตุ้ยวันไหนไม่มีใครมาปฏิบัติศาลานี้มีอยู่2 คนถ้าวันใดวันหนึ่งโยมนบไม่สามารถมาทำวัดได้โยมตุ้ยก็ต้องมาทำคนเดียววันหนึ่งโยมตุ้ยไม่มาทำวัดโยมนบก็ต้องมาคนเดียวได้เนี่ยมันต้องพร้อมเสมอนะเราเป็นนักต่อสู้นะลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะเนี่ยทางสายนี้มันพร้อมที่จะโดดเดี่ยวพร้อมที่อยู่ลำพังคนเดียวแล้วก็เหลียวหาใครไม่เห็นไม่จำเป็นว่าต้องมีใครอยู่กับใครก็ได้อยู่กับตัวเองคนเดียวก็ได้ต้องขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรอให้ใครมาเห็นใจเราจะเห็นใจเองเราจะเห็นใจตัวเองคำพูดอื่นๆจากคนอื่นโอ้เห็นใจเนาะสงสารเหลือเกินก็ได้ยินเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนเมื่อก่อนที่เราใช้ชีวิตมาที่ต้องการกำลังใจที่เขาบอกไม่มีอะไรก็ให้กำลังใจกันน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติจนให้กำลังใจตัวเองได้แล้วคำพวกนี้ก็เป็นธรรมดาจะมีคนพูดหรือไม่ก็ตามก็เป็นธรรมดาเพราะเรามีที่พึ่งทางใจของเราแล้วเรารู้ว่าทางที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริงแล้วก็ไม่จะเป็นต้องพึ่งใครแล้วที่พึ่งคือพระรัตนตรัยเนี่ยมันเบ่งบานอยู่ในจิตในใจเราแล้วอยู่กับหมู่คณะก็ได้อยู่กับรูปแบบก็ได้เขาจะพาทำรูปแบบไหนก็วางใจเข้ากับเขาได้แม้ไม่เหลือใครไม่มีใครปฏิบัติอยู่ตามลำพังผู้เดียวเราเองก็ได้พร้อมเสมอเพราะฉะนั้นแต่ไม่มีคำว่าเหงาจะไม่มีคำว่าเศร้าระทมตมตอมตรอมจิตตรอมใจอะไรต่างๆไม่มีเพราะว่าทางโลกเขาต้องการอย่างนั้นใช่ไหมต้องการว่าเราน่าจะมีใครเห็นใจเราสักหน่อยนะกับการใช้ชีวิตของเรามาใช่ไหมเมื่อก่อนนี่แม่ชีแกก็หวาดหวั่นเหมือนกันตอนที่อายุยังไม่ถึงขนาดนี้นะแม่ชีนะแม่ชีเรวดีเล่าให้ฟังโยมบอกถ้าแก่ไปแล้วนะถ้าฉันเป็นอย่างนี้นะฉันอยู่ไม่ได้แน่เลยฉันต้องวางแผนแม่ชีเรวดีวางแผนที่จะ
ก่อนจะชราแล้วก็ไปไม่ไหว วางแผนได้หมดเลยเกษียณแบบไหนใช่ไหมวางไว้หมดเลย แต่พอถึงวันนี้แล้ว เราก็อยู่ได้นะใช่ไหมทรัพย์ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยแม่ชีเสียสละทรัพย์ซื้อที่ดินทำสถานที่ปฏิบัติธรรมให้เราด้วยนะอนุโมทนากับแม่ชีด้วยนะสิ่งที่แม่ชีเขาเตรียมไว้เนี่ยที่ไปเจอกับอาตมาใหม่บอกโยมเตรียมไว้แล้ว ว่าบั้นปลายจะต้องอยู่ยังไงไม่คิดพึ่งใครเลยนะ ไม่คิดพึ่งใครแล้วก็ลูกเขาก็ทำของเขาไปเขาก็ดูแลครอบครัวเขาไปอย่างนี้นะแต่วันนี้เรามีครอบครัวทางธรรมที่ยิ่งใหญ่มากนะตอนเราออกมาคนเดียวนะแต่ตอนนี้เรามีเพื่อนสายธรรมเรามากมายจะไปที่ไหนก็อบอุ่นมีความสุขแม้จะไม่เหลือทรัพย์ภายนอกพูดง่ายไม่มีเงินติดกระเป๋าเราก็มีความสุขนะเงินไม่เหมือนก่อนนะเมื่อก่อนแช่แล้วก็ปุ๊บใช่ไหมเขาบอกบุญทำอะไรเขาบอกบุญทำอะไรนี่ไปใหม่ๆมีเงินนะไม่ชีเลวดีเป็นเจ้าภาพหมดนะปุ๊บเห็นไหมตอนนี้พอเรารู้แล้วว่าเราบวชแล้วเนี่ยรายได้อื่นที่มันจะเข้ามาสู่เรามันไม่มีแล้วเราก็ต้องรู้จักว่าจะต้องใช้ในสิ่งที่มีอยู่ยังไงให้จำเป็นจะไปใช้แบบเมื่อก่อนไม่ได้แต่เราได้ทำบุญที่มันประเสริฐแล้วก็ละเอียดประณีตขึ้นไปกว่านั้นอีกเนี่ยเราเป็นบุญภาวนาแล้วตอนนี้เห็นไหมทานเราเริ่มมาจากทานใช่ไหมแล้วก็ศีลควบคุมตัวเองได้แล้วให้อยู่ในกรอบของศีลพัฒนาตนเองศีลก็6 7 8เนี่ยควบคุมกำกับตัวเองนะ6 7 8เนี่ยเคยทานตามใจปากใช่ไหมไม่เลือกเวลานี่ว่าพอเป็นนักบวชแล้วต้องเที่ยงไปแล้วไม่ได้แล้วนะวิกาลโภชนาเนี่ยหลังเที่ยงไปแล้วต้องไม่ต้องไปหากินหาทานแบบชาวบ้านก็แล้วเขาบอกว่ามีอาหารรอบดึกเราไม่มีแล้วนะพวกเราสบายเลยพวกเราเนี่ยเราลดปัญหาลดสิ่งที่ต้องไปแสวงหาแล้วก็บำรุงบำเรอตนเองสนุกสนานเพลิดเพลินใช่ไหมเห็นไหมเขาร้องไปร้องมาเขาเหนื่อยเขาเลิกไปแล้ว นะเขาร้องกันได้ยินไหมเขาร้องผู้หญิงก็ร้องผู้ชายก็ร้องชีวิตพวกนั้นเราผ่านกันมาหมดแล้วนะใช่ไหมนี่ถือไมค์เป็นทุกคนนั้นเนี่ยเคยไหมเขาให้ถือไมค์ร้องเพลงไม่นะ เป็นนักร้องหรือเขาร้องแล้วเราก็อยู่ในวงกับเขาอยู่ตลอดนะคอยสนุกสนานด้วยกันตลอดแต่พอเรามาเป็นนักปฏิบัติธรรมทำไม่ได้แล้วไม่เอาละรู้ว่ามันเหนื่อยแล้วนะเราสนุกสนานมาเยอะแล้วเราก็เลิกหันมาดูเดินก็รู้จักกำหนดการเดินยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดพิจารณารู้จักเท่าทันหลวงพ่อกเทศสภาวะให้เราฟังทุกวันฟังหลวงพ่อเนี่ยไม่ใช่ฟังกล่อมนะโยมนะบางคนได้ฟังพระเทศแล้วนั่งสบายหลับไปเลยนะบางคนบอกโยมมันนั่งได้ทั้งคืนเนี่ยปฏิบัติโยอยู่ทั้งคืนไม่นอนก็ได้ว่าแต่มีพระเทศบางคนสารภาพโอ้โหกลางคืนฟังวิทยุออกวิทยุอาตมาก็เปิดกัน24 ชั่วโมงเลยฟังธรรมะ24 ชั่วโมงถ้าไม่ได้ฟังธรรมะนอนไม่หลับเหมือนกันแสดงว่าพระเทศของพระนี่กันเทศของพระนี่เป็นยานอนหลับหรือเปล่า ฟังพระเทศกล่อมไปเหรอหรือยังไงต้องได้ฟังธรรมะก่อนนั่งไม่นอนเลยก็ได้นั่งทั้งคืนอยู่ในท่าทางบางทีมันหลับจิตไม่ตื่นก็มีนะจิตไม่ตื่นนะแต่อันนี้สำหรับทำได้แต่นักปฏิบัติธรรมนะคนอื่นก็ทำไม่ได้อย่างเราหรอกเพราะรู้สึกทุกข์ทรมานนะของเรานี่นั่งหลับได้เป็นคืนนั่งหลับได้เดี๋ยวตื่นขึ้นมาบ้างเดี๋ยวนั่งหลับต่ออย่างนี้นะก็เลยว่าตัวเองไม่หลับเลยนะทั้งคืน
จริงๆมันมีช่วงหลับอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าตื่นแบบวิปัสสนาท่านผู้รู้เนี่ยมันตื่นมันเข้าใจนั่งอยู่ในท่าทางอาการอย่างใดก็รู้ชัดในอาการอย่างนั้นรู้หมดลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้ได้ยินอยู่ก็รู้เมื่อกี้อาตมาก็นั่งพิจารณาตอนมามันก็สลึมสลือพอได้มานั่งกำหนดเปลี่ยนสถานที่มันก็รู้สึกมันตื่นตัวขึ้นเขาสวดอยู่เราก็ได้ยินถึงบทไหนแล้วเราก็นั่งดูตัวเองสมาธิเกิดก็รู้ว่าเป็นสมาธิก็รู้ความฟุ้งซ่านมาอีกแล้วสลับกันเนี่ยเพราะมันเป็นข้าศึกกันนะถ้าเกิดความฟุ้งซ่านสมาธิหนีเลยไม่อยู่ด้วยกันนะโยมอยู่ด้วยกันไม่ได้อารมณ์ชอบชังเกิดขึ้นสมาธิไม่อยู่แล้วเพราะสมาธินี่อยู่กับปัจจุบันนะชอบชังมันอยู่กับอารมณ์ของอดีตกับอนาคตที่มันคิดไปสังเกตดูนะถ้ามีเรื่องไปยาวเลยนะถ้ารู้เรื่องนี้ยิ่งไปยาวเลยนะเรื่องนี้ต่อเรื่องนั้นต่อเรื่องนี้ต่อไม่เป็นปัจจุบันถ้ารู้ตัวนะรู้สึกสติอยู่กับตัวนี้อันนี้จบพอมันตัดพอมันจะไปรู้เรื่องมันก็ตัดเข้ามารู้ตัวไงปุ๊บรู้อยู่ว่าทำอะไรอยู่ครับอันเนี้ยเวทีนี้โรงเรียนนี้มีแต่ในพุทธศาสนาเนี่ยที่ท่านสอนมีอาตาปีสัมปชาโนสติมาสัมปชาโนมีความเพียรมีสติมีสัมปชัญญะเนี่ยมหาสติปัฏฐานพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมิได้ทางสายเอกายโนมัคโควิสุทธิญาณทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ทางสายเอกทางสายเดียวทางเดียวนี้เท่านั้นไม่มีทางอื่นใครมาสอนกี่พระพุทธเจ้าก็ตามก็สอนทางนี้จะมีกี่พุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็สอนทางนี้เรื่องนี้ทางเอกเนี่ยทางสายเอกเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเข้าถูกทางแล้วก็จะไปรอใครไม่ต้องรอใครแล้วใช่ไหมไม่ต้องรออุกาสะมันช้าไปแล้วใช่ไหมตั้งท่านานเหลือเกินขอคานิกะสมาธิอุปจารขอนั่นเนี่ยไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอันนี้ยังเป็นขั้นสมถะอยู่นะและวิปัสสนาญาณนี่อันนี้วิปัสสนามาแล้วใช่ไหมอันนั้นขอเอานะนี่โดยภาคปริยัติเนี่ยรู้ว่าการปฏิบัติมันต้องประสบพบเจออย่างนี้แต่ที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับเวลาที่เราปฏิบัติอยู่รู้เองเข้าใจเองรู้ตื่นเบิกบานข้างในนั่นเองเข้าใจเองก็อ๋อแล้วนะไม่ต้องให้ใครมาอธิบายแล้วก็ไม่ต้องรอให้พระมานั่งเทศกล่อมหรอกที่เราฟังพระเทศกล่อมนะเปิดวิทยุไว้ทั้งคืนเนี่ยเปิดธรรมะแล้วเวลาเรามานั่งสมาธิเราก็เปิดใช่ไหมอาศัยธรรมภายนอกเป็นเครื่องกล่อมต่อไปจริงๆแล้วมันเป็นบาดฐานเป็นบันไดเข้ามาแต่เมื่อไหร่ที่เราปฏิบัติอยู่กับปัจจุบันธรรมแล้วเข้าใจทางแล้วทางสายนี้แล้วสามารถอยู่กับลำพังตนเองได้แล้วอยู่กับรู้เท่าทันอารมณ์แล้วเป็นปัจจุบันแล้วไม่ต้องมีธรรมะไม่ต้องมีอื่นสักแต่ได้ยินเห็นไหมท่านก็ยังบอกในเวลาเราไปปฏิบัติใช่ไหมได้ยินหนอใช่ไหมได้ยินแล้วก็จบไปเนี่ยก็เพียงแต่ได้ยินแค่นั้นเองสักแต่ว่าได้ยินไปทั้งที่ก็มีพระเทศอยู่นั่นแหละได้ยินเสียงอยู่นั่นแหละแต่เนื้อความเนื้อหาอะไรต่างๆสมาธิความแน่วแน่ความเข้าใจในสภาพอารมณ์แห่งปัจจุบันมันก็เกิดขึ้นกระจ่างภายในของเราจนไม่
ไม่ได้ไปวิตกวิจารณ์กับเรื่องราวที่เราฟังนั้น ไม่ได้เอาความแล้วไม่ได้เอาเนื้อความแล้วอันนั้นมันอิงอาศัยกันนะรูปแบบเนี่ยก็เหมือนบันไดที่เราจะเข้าไป เปิดประตูเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปถึงจุดห้องพักแห่งใจ เข้าไปสู่ห้องสมาธิแล้วก็เข้าใจมีที่อยู่แล้วทีนี้ตอนแรกก็หาเบาะใช่ไหมนั่งพื้นนานๆเจ็บนะทีนี้พอมันนั่งได้แล้วนี่มันไม่ได้คำนึงแล้วนะว่าเบาะมันนุ่มหรือไม่นุ่มยังไงนะใช่หรือไม่สภาวะตรงนั้นไม่ได้เกิดมันเกิดที่สมาธิมันเกิดขึ้นแล้วเวทนาก็สลับไปเกิดทางกายแทนที่จะไปเจ็บก้นก็มาเจ็บขาใช่ไหม เปลี่ยนท่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยโอ้เกิดขึ้นทั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนไปเรื่อยมันขาจะหลุดเลยนะดูต่อไปมันจะหลุดก็หลุดไป เราไม่ใช่เจ้าของขาไม่มีเราอีกดูไปเรื่อยๆบางทีก็คืนกลับมาทุกขเวทนาบีบคั้นมากมันมีความจำเป็นแล้วทุกบีบคั้นมากแล้วต้องเปลี่ยนอิริยาบถให้เขาเห็นทุกข์แล้วก็เห็นธรรมไม่ได้ปฏิบัติตามตัณหาไม่ได้ปฏิบัติตามความอยากแต่รู้ว่าความอยากเป็นเหตุของทุกข์เนี่ยเห็นไหมปัญญามันเกิดเนี่ยอันนั้นก็เข้าใจในธรรมชาติเข้าใจทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในเราเนี่ยเข้าใจแม้ตัวเราก็ไม่มีสักแต่ว่ามันเกิดขึ้นตามสภาวะมันเกิดอุปาทานวางอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราอันเนี้ยทางสายเนี่ยใครมาเทศองค์ไหนมาเทศก็จะมาเทศแต่เรื่องนี้แหละเราจะฟังกันมาทุกรูปทุกนามก็จะเป็นอย่างนี้แต่ตอนมันถึงจริงๆไม่ต้องมีคนอธิบายหรอกเข้าใจแล้วจบแล้วเนี่ยเป็นไหมอ๋อมันเข้าใจแล้วอย่างที่เราศึกษามาที่ฟังมานั่นแหละมันเป็นของมันเองมันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เข้าใจแล้วมันจบแล้วไม่ต้องไปหาอีกแล้วไม่ต้องมาหาใครมาอธิบายให้เราฟังน้อยทำไมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วตอนสงสัยมันก็ส่วนอีกสงสัยนะตอนเข้าใจกับส่วนเข้าใจเนี่ยวิชาเนี่ยวิชากับอวิชชามันคนละตอนกันนะตอนมีนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นเนี่ยสมาธิมันเกิดไม่ได้หรอกเมื่อสมาธิเกิดนิวรณ์มันมาไม่ได้อยู่คนละฝั่งกันคนละสภาวะกันเราก็เลยเข้าใจว่าโอ้ปฏิบัติธรรมมันเกิดประโยชน์อย่างนี้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเมื่อเข้าใจตัวเองก็เข้าใจคนอื่นด้วยเนี่ยสำคัญมันดีตรงนี้เขาก็ไม่ต่างอะไรกับเราหรอกชีวิตที่เป็นกันอยู่เนี่ยก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ยต่างคนต่างคิดต่างจิตต่างใจเนี่ยปรุงแต่งไปสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาเราก็เข้าใจเกิดขึ้นกับเราเราก็เข้าใจเขาเกิดขึ้นเราเห็นอยู่และได้ยินอยู่ได้ทราบก็เข้าใจแล้วก็จบกันใช่ไหมเข้าใจนี่จะบริหารอย่างไรจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้อย่างไรโดยไม่ให้มีโทษอย่างไรเพราะฉะนั้นความหงุดหงิดความไม่พอใจที่เราจะเห็นว่ามันก้าวหน้าขึ้นก็เพราะว่าเราปฏิบัติเข้าถึงเข้าสู่ทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์นี่แหละคนทางสายนี้เนี่ยทางเส้นเดียวกันทางสายเดียวกันเข้าใจคนอื่นเข้าใจตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็เข้าใจคนอื่นเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นโดยสภาวะชอบใจไม่ชอบใจเนี่ยเกิดขึ้นตามสภาวะอารมณ์ไม่ใช่เพลินนะเอาไปเอามาเพลินไปเลยนะ
รู้เพลินไปแต่รู้อยู่นะถ้าเกิดเพลินไปตามความคิดเพลินไปจนไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่อันนั้นต้องระวังหลุดแล้วต้องเข้าใจว่าที่เราปฏิบัติเนี่ยให้รู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเปลี่ยนแปลงไปธรรมชาติธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นอารมณ์ที่จรเข้ามาท่านบอกเป็นเป็นอคันตุกะอคันตุการมณ์เป็นอารมณ์ที่เป็นอคันตุกะเป็นผู้จรมาแสดงเฉยๆเพราะฉะนั้นเวลาสิ่งใดที่มันเกิดพิเศษอะไรขึ้นมาแล้วเราไปยึดอารมณ์นั้นก็เอามาพูดกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยไงความพิเศษมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีพิสดารนั้นสิเนี่ยใช่ไหมในกลุ่มของนักปฏิบัติธรรมที่ติดอยู่ตรงนี้ก็มีก็ไปไม่ได้ติดกับเรื่องพิสดารเจอกันทีไรก็นี่โอ้โหสภาวะไปถึงขั้นนั้นแล้วนะใส่ขั้นให้มันอีกนะเอาแล้วทีนี้แกะขั้นไม่ออกนะโยมเพราะว่าฉันมาถึงขั้นนี้แล้วใช่ไหมเธอเพิ่งขั้นนี้เอง ฉันขั้นนี้แล้วเธอเพิ่งขั้นนี้เองไม่มีขั้นมาอีกเข้าใจแล้วก็จบแล้วเพราะเนี่ยฝึกทำอยู่อย่างเงี้ยปฏิบัติอยู่อย่างนี้ที่เรามาวัดกันเนี่ยมาเรียนรู้ตัวเองนะที่เรามาเนี่ยละออกจากสิ่งที่เป็นของเราที่ให้มาอยู่กับของสาธารณะที่ไม่ใช่ของเราแต่เราก็ใช้สอยประโยชน์นี้แล้วก็ช่วยกันรักษาด้วยนะว่าใช้ประโยชน์เสร็จก็เอาไว้คนอื่นมาใช้ก็เหมือนร่างกายมายืมใช้แค่เพียงชั่วคราวท่านบอกเนี่ยมาเนี่ยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมาประชุมรวมกันเป็นตัวเราเนี่ยนะอันนี้อวัยวะเรียกขานี่เรียกแขนเรียกมือนิ้วก็เรียกไปตามสัดส่วนที่บัญญัติโลกเขาบัญญัตินะอันนี้ผมขนฟันหนังเล็บท่านบอกว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่นะธาตุสี่มหาภูตรูปใหญ่ๆดินน้ำไฟลมมาประชุมกันทีนี้มีวิญญาณครองวิญญาณคือธรรมชาติรู้นี่แหละรู้ตอนไหนท่านก็บอกว่าจุดกำเนิดของความรู้คือตอนที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายก็สัมผัสจิตใจนึกคิดก็จะรู้ภายในเอาอายตนะภายนอกภายในมากระทบกันวิญญาณเนี่ยก็คือธรรมชาติรู้จะเกิดขึ้นตาเห็นรูปจักขุวิญญาณเกิดขึ้นที่เราฟังทางด้านอภิธรรมหูได้ยินเสียงโสตวิญญาณพอกระทบผู้รู้เนี่ยคือโสตวิญญาณใช่ไหมแต่ทีนี้พอคนที่เสียชีวิตไปวิญญาณกระทบอย่างไรก็ไม่รับรู้รับทราบแล้วดับแล้ววิญญาณดับแล้วก็ตาก็มีรูปก็มีนะแต่จักขุวิญญาณไม่เกิดไม่มีผู้รู้แล้วเนี่ยไม่มีสภาพรู้แล้วนะก็ไม่เป็นเหตุที่จะทำให้มันทุกข์ปรุงแต่งไปไม่มีแล้วมันไม่เข้ามาสู่ใจแล้ววิญญาณทางใจก็ไม่มีเรื่องราวให้จิตใจนี้ได้นึกคิดแล้วผู้รู้ที่เป็นนามธรรมที่เป็นมโนวิญญาณก็ไม่มีเนี่ยสักแต่ว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติทิ้งไว้ก่อนที่จะมาเนี่ยอาตมาได้ไปส่งคนแก่ซึ่งเป็นชาววัดตั้งแต่อาตมาบวชมาใหม่ๆได้ไปอยู่ที่จังหวัดเลยก็เห็นคนแก่กลุ่มเนี้ยมาคำวัดว่าเขาเรียกคนอีสานเรียกไม่ออกคำออกมาจากบ้านแล้วก็ออกมาค้ำอยู่วัดเนี่ยนะ
พูดง่ายๆเขาเลยเรียกแม่ออกเคยได้ยินไหมถ้าผู้ชายเขาเรียกพ่อออกคนไหนไปวัดบ่อยๆเขาเรียกค้ำหมดเลยพ่อออกค้ำแม่ออกค้ำคือเห็นหน้ากันประจำใส่บาตรให้ฉันทุกวันวันพระก็ได้เห็นกันประจำตั้งแต่เราเป็นหลวงพี่จนได้เป็นอาจารย์เป็นหลวงน้าเป็นพระครูแล้วเป็นหลวงพ่อทีนี้เดี๋ยวนี้คนชุดเดิมนั่นแหละเรียกอาตมาเปลี่ยนไปอีกแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราเรียกอาจารย์นั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้เรียกหลวงพ่อแล้วอะคิดดูคนที่เรียกอาตมาจะขนาดไหนต้องเรียกยายไหม96 ปี97 ปียายไม่มาวัดนานแล้วแต่ลูกเขามาอยู่นะลูกมาเขาบอกว่ายายเป็นยังไงโอ้ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วอาจารย์หลานเขาป้อนข้าวป้อนน้ำแหละนอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละฟังวิทยุอยู่นะฟังในวิทยุมันมีประโยชน์ตรงนี้โยมตอนนี้โยมเล่นโซเชียลเป็นอยู่ใช่ไหมเขาถ่ายทอดนะเนี่ยโยมไปกดไลค์กดแชร์อาตมาหน่อยนะนี่ก็กดได้ใช่ไหมตอนที่มันเจ็บป่วยนอนแบบเหมือนกับคุณยายที่ว่านี่จะไปไลค์ไปแชร์ได้ยังไงไม่มีแรงจะไปยกนี้แล้วนะโยมนะลูกเขารู้ว่าเราฟังธรรมะอยู่เป็นประจำผมก็เปิดไว้ใกล้เตียงที่รักษาที่หัวนอนที่เรานอนอยู่ฟังธรรมะทุกวันหมอก็ไปรักษาไปฉีดยาให้เอาไปเอามาตอนนี้ฉีดยาก็ไม่เข้าแล้วอาจารย์ทำไมไม่รู้ธาตุมันไม่รับแล้วขาเขียวไปข้างหนึ่งแล้วทีนี้เขียวอยู่ทรมานทีนี้ตัวก็เริ่มดีดออกเริ่มคุยแล้วรู้เรื่องไหมรู้เรื่องเป็นบางทีแต่เวทนาบีบคั้นมากพอรู้สังเกตได้จากเวลาทุกทรมานแล้วร่างกายจะบิดแล้วก็จะมีเสียงร้องออกมาอย่างนี้นะอาจารย์นิมนต์มาเยี่ยมยายหน่อยได้ไหมได้อยากให้อาจารย์มาเนี่ยญาติพี่น้องมาเต็มบ้านแล้วเนี่ยจากทางไกลจังหวัดอื่นก็มาแล้วแสดงว่าใกล้วาระสุดท้ายแล้วนะโยมเขาจะมาส่งแล้วเนี่ยนิมนต์มาเยี่ยมยายหน่อยอยากให้ยายได้ทำบุญอยากให้พระอยากให้ได้ถวายสังฆทานไหว้พระรับศีลนี่นะเมื่อก่อนนี้ไปวัดได้นะอันนี้มาวัดเองได้นะเนี่ยเห็นไหมล่ะตอนที่เราแบบอยู่ที่เขารักษาเราอยากไปก็ไปไม่ได้แล้วนะโยมไปไม่ได้แล้วเนี่ยนี่โยมมาได้เนี่ยเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมกี่วันโยมมากี่วันตั้งใจมากี่วันมาที่นู่นกี่วันอยู่ที่นู่นกี่วันยังไม่เคยอยู่ที่วัดสังฆทานเนี่ยไปเขาค่ายอันนี้รู้ว่าต้องมา3 วันใช่ไหมวันนี้พาตัวเองมาได้วันหนึ่งเราอยากไปเขาก็ไม่พาเราไปก็ไม่ได้เพราะสภาพเราไม่พร้อมที่จะไปทำแบบเนี้ยเนี่ยอาตมาก็ไปก็เลยคิดว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เลยเอาพระพุทธรูปไปเนี่ยพระที่เราทำพ่อพุทธจริยธรรมแต่องค์เล็กไปนี่ยายนี่นะพระที่เราจะทำที่พวกโยมร่วมกันทำโบสถ์เนี่ยจับเอามือจับเขาแกก็ทำมือมันจะยกไหว้พระอย่างเงี้ยนะทีนี้ก็บอกว่าต่อไปรับศีลนะเดี๋ยวจะได้ถวายสังฆทานลูกหลานว่ากันดังๆพร้อมกัน
ยายจะได้ยินด้วยว่าพร้อมกันนี่แกก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างมันบางทีมันวิญญาณทางหูมันไม่ค่อยเกิดแล้วโยมเป็นบางทีมันเริ่มจะจางๆแล้วไม่ได้ยินเราแล้วอะนะแต่รู้ว่าอาจารย์มาอย่าไปพูดพระครูจริยะสารธรรมนะอันนี้ได้มาทีหลังตอนแกรู้จักอาจารย์เนี่ยอาจารย์นิรุตเรื่องถ้าบอกอาจารย์นิรุตมาเนี่ยรู้ตรงนั้นเนี่ยพระครูจริยะนี่ใครมันได้ ไม่รู้จักใช่ไหมเพราะชื่อใหม่นี่แกไม่คุ้นนะคุณก็รู้แต่ชื่อเก่าอาจารย์ตั้งแต่รู้จักกันมาเป็นหลวงพี่นู่นนะพอถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจกับลูกหลานว่าให้ดูว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำมาดูคุณยายเป็นตัวอย่างทั้งชีวิตสมบัติที่มอบให้ลูกหลานไว้เนี่ยไว้ให้คนในโลกนี้ใช้นะดูแลของเพิ่นดูแลของคุณยายต่อไปมันเป็นส่งทอดต่อไปที่เรามีอยู่เหมือนกันเพราะว่าแม้แต่ที่อยู่ในกระเป๋าอะลูกหลานก็จะบอกว่ายายไม่ต้องห่วงนะในกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญเดี๋ยวจะทำบุญสร้างโบสถ์ให้แกก็ดีใจเพราะมันเหลืออยู่แค่นั้นเองเหลืออยู่แค่นี้โยมเนี่ยคนก็ชอบเอากระเป๋าเงินไปยัดหรือเอาเงินเวลาใครมาเยี่ยมคนป่วยใช่ไหมตอนวาระสุดท้ายอาตมาดูในโซเชียลTikTokมีคนแก่คนหนึ่งที่ว่าหลานแกดูแลอย่างดีมันขึ้นมาก็เห็นได้ดูบ่อยเพราะว่าหลานเขาถ่ายบ่อยยายกินข้าวกินแล้วก็ว่ายังไม่ได้กินหรือยัง ยังนะเขาบอกว่าจะกินอะไรหาให้ได้หมดทุกอย่างโอ้เองนี่ดีกับข้าเหลือเกินอย่างอื่นพูดได้หมดเขาบอกว่ามีเงินไหมเล่าแกบอกแกไม่มีท่าเดียวจริงๆแกมีอยู่แกจะหวงเงินแกอย่าเอาไปไหนไม่ได้นะเนี่ยอันเนี้ยขอยืมหน่อยนะไม่เอาไม่ให้มันยังมีสิ่งที่แกห่วงอยู่อันเนี้ยถ้าได้ยิ้มเลยเพราะเขาเอาแบงค์มาให้ลูกหลานคนไหนมาเอาแบงค์มาให้ยิ้มแต่คนแก่เหล่านี้นะพอเห็นพระอยากทำบุญนะอยากทำบุญยอมเสียสละเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขายึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้ของเขาเนี่ยพอบอกเดี๋ยวจะทำบุญให้นะก็ดีใจพออาตมากลับมาตกอีกวันหนึ่งเขาบอกตายแล้วไปแล้วเนี่ย เขาเลยไม่กล้านิมนต์อาตมาไปอย่างนั้นเนี่ยถ้าอาจารย์นิรุตไปนี่ ไม่รอสักลายไม่ใช่หรอกสุดท้ายแล้วก็ต้องไปเหมือนเดิมนั่นแหละฟื้นกลับมาก็มีอาตมาไปก็เอาพระไปให้เหมือนกันเหมือนเดิมเพราะอะไรสิ่งที่จะเป็นสัญลักษณ์ทางพระรัตนตรัยเนี่ยใช่ไหมทางศาสนาเนี่ยเป็นประโยชน์ก็ตอนนี้แหละเราจะไปทำไม่ใช่เอาไปดูว่าเนื้อนั้นเนื้อนี่ส่องดูอยู่ในปางนั้นปางนี้ปางสมาธิปางมารวิชัยปางอะไรก็มีหลายปางเนาะปางยืนปางนั่งหลายปางพระพุทธรูปที่เราสร้างกันเนี่ยก็ต้องไขปริศนาให้ได้นะต้องกระจายความรู้ตรงนี้ให้ได้ด้วยนะแต่สำหรับคนที่อย่างพวกเราเนี่ยเข้าวัดอยู่เป็นประจำเนี่ยแค่ไปกระตุ้นให้ระลึกถึงว่าเนี่ยยิ่งสิ่งที่เราเคยทำด้วยกันมาเนี่ยตอนเขาจะเผาวันนี้นะเผาเนี่ยยายที่ว่าเนี่ยหลานเขาบอกว่าอาจารย์จะนิมนต์อาจารย์มาตอนเผายายได้แต่ถ้าเกิดว่าตรงกับที่งานที่อาจารย์จะไปนี่ไม่ได้นะต้องเข้าใจนะเพราะว่าจองคิวไว้แล้วเรียบร้อยแล้วรถก็เตรียมไว้แล้วชาวบ้านเขาก็จะมาเป็นคันรถเนี่ยอาตมาบอกญาติโยมทั้งหลายใครจะเลิกตอนที่ว่าตายแล้วจะให้พระไปเผาไม่ยากหรอกพระเผาไม่ยาก
องค์ไหนองค์ใดองค์หนึ่งไม่ไปก็เผาได้หมดนะเราไม่ต้องไปรอเลือกหรอกจันทร์อังคารพุธศุกร์วันนั้นแข็งวันนี้ไม่แข็งวันนั้นเผาได้เผาไม่ได้เผาได้ทุกวันว่าจะมีไฟใส่ เผาได้หมด เถียงกันอีกนะชาวบ้านเนี่ยวันนี้เผาได้วันนี้เผาไม่ได้เราก็มาถามพระนะอาจารย์เขาบอกวันนั้นเผาไม่ได้เหรอได้มีไฟหรือเปล่า ใส่เลย เผาได้หมดนั่นแหละแต่อาจารย์ไม่ได้ไปในงานนั้นแหมอาจารย์เนาะยายตายทั้งทีก็ไม่มางานเรางานยายเราเลยอย่าไปเสียใจแบบนั้น ตอนนี้ให้มาแบบนี้ตอนนี้เราเผากันตอนเป็นๆนี่ก่อนเนาะเผากิเลสเผาโลภะโทสะโมหะกันเนี่ยเผากันอยู่เนี่ยเห็นไหมเราเพียรเพ่งเนี่ยเห็นไหมล่ะมีความเพียรพิษเพียรเพ่งในการเผาผลาญเผากิเลสเลยมีสตินะเป็นเครื่องเผาเลยนะมีขันติความอดทนเผากิเลสเห็นไหมล่ะท่านบอกเผาให้อาจารย์มาพาเผาอย่างนี้เห็นไหมดึกดื่นขนาดไหนได้ยินอาจารย์ชำนาญแล้วหลวงพี่หลวงพี่หนุ่มๆมาสวดมนต์เดี๋ยวอาจารย์นิรุตจะมาได้คิวเราแล้วนะรีบออกมาไปเผาโยมซะหน่อย ใช่ไหมตอนที่เผาธาตุสี่สรีระร่างกายอาจารย์ไม่มาก็ได้ เพราะวิธีเผาของอาจารย์เนี่ยเผาทางเทศ เผาทางนี้นะที่วัดอาตมาเนี่ยไม่ได้กินข้าวง่ายนะโยมพระก็ไม่ได้ฉันกันง่ายนะโอ้เทศเป็นชั่วโมงโยมดูไลฟ์สดอาตมาทุกวันเนี่ย เหตุการณ์เป็นยังไงอยู่กันยังไงคนไหนอยู่ยังไงอยู่อะไรกันยังไงถามบางทีอยู่ด้วยกันก็ได้เจอกันแค่ช่วงนั้นน่ะโยมเจ้าวาดก็อยู่บ้างไม่อยู่บ้างตอนที่กินข้าวนี่ไฟบังคับต้องมาหมดโยมถ้าไม่มาอดเนี่ยเพราะรอบเดียวนะ ก็ได้พูดคุยให้ธรรมะกันเผาแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจว่าอาจารย์ไม่ได้ไปเผาเพราะว่าดูอีกเรื่องเขาทำโยมไปทั่วเลยเนี่ยปกติแล้วโยมมาปฏิบัติธรรมทำประทักษิณเวียนขวาใช่ไหมสถานที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่องค์รอบองค์พุทธปฏิมาก็ดีเจดีย์หรือว่าอาคารอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราจะไปแสดงออกซึ่งความเคารพทำประทักษิณเวียนขวาใช่ไหมเวลาเราจะเข้าโบสถ์อย่างเงี้ยจะพาลูกหลานเราไปบวชใช่ไหมแห่กันไปจากบ้านก่อนจะเข้าโบสถ์พากันเวียนขวาแต่พวกเราไม่เข้าใจนะมัวแต่ร้องโหยหวนกันบางทีหลวงพ่อก็จะบวชให้แล้วยังไม่เลิกโหยหวนกันอีกอยู่ เขาบอกเลิกได้แล้วหลวงพ่อจะบวชแล้วเสียงมันรบกวนเขาจะบวชแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเพลใช่ไหมบางทีไปบวชก่อนเที่ยงอย่างเงี้ยเขาจะรีบทำพิธีมันไม่ได้ยินเลยโอ้โหเสียงเครื่องเสียงมันดังมากทางนู้นยังโอ้ชักดิ้นชักงอถ้าถือศีล 8อย่างเราเนี่ยเต้นไม่ออกเลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ต้องเนกขมมะเลยศีลข้อที่ 7ไงนัจจคีตวาทิตวิสุกทัสสนะเห็นไหมเติมมาลาคันทะวิเลปนะประดับตกแต่งอีกนะไม่ต้องเอาอะไรแล้วพวกเขาเนี่ยโอ้ยสนุกเวียนเนี่ยก็ลำลึกดิว่าเราเนี่ยออกจากบ้านแล้วนะจะมาส่งแล้วนะเนี่ยจะไปส่งทางดีแล้วนะส่งมาเนี่ยมาจะพึ่งพาพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งรอบที่ 1อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนรอบ 3ขึ้นเข้าไปทางประตูถูกต้องเอาขาเดินเข้าวัดเนี่ยแต่เวลาเราตายแล้วนี่โยมไปดูเขาทำเราไปทั่วเลยนะ
ลากเราไปใช่ไหมเอาพระไปลากเรามาอีก ถ้าพระไม่ไปมาไม่ได้อีกนะศพเนี่ย ใช่ไหมตอนดีๆนี่มาเองนะใช่ไหมอันนี้พระลากมาหรือเปล่า ไม่ใช่นะตัวเองมาเองใช่ไหมแล้วในผลมาเองนะไม่ต้องให้ใครลากเรามา เห็นไหมไม่ต้องไปรอพระไปลากเห็นไหมมันเป็นปริศนาธรรมวันนี้ไปเวียนเคยเวียนประทักษิณใช่ไหมเวียนขวาใช่ไหมเวียนศพเขาเวียนไหนเวียนซ้ายอีกใช่ไหมเคยเอาขาเข้าเดินพาตัวเองเข้ามาในวัด ทีนี้เอาหัวเข้านะทีเนี้ยโยมเขาลากหัวเราเข้าเลยนะเห็นไหมไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่เสื้อปิ้นตะเข็บเขาบอกว่าอย่าไปใส่ถูกต้องใส่ปิ้นเขาจะได้ลืมเพราะงั้นเขาก็ว่าอุบายของเขาทำอะไรเราก็ไม่หือไม่โยมไปบอกเขาจะไปบอกเขาอะไรเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้สื่อสารอะไรเขาแล้วแต่เขาจะทำแล้วแต่คนเป็นจะเป็นไปใช่ไหมนิมนต์พระไปเทศคนตายฟังรู้เรื่องไหมเราวิญญาณไม่มีแล้วมันต้องมาตอนนี้นี่อันนี้ถูกต้องแล้วอยู่ทั้งคืนก็ไม่ต้องเสียใจนะโยมนะเสียใจหรือเปล่าล่ะไฟบังคับ โอ้โหมันทำได้ยากพวกเรานี่เป็นชาวพุทธแนวหน้าอาตมาเทศเรื่องชาวพุทธแนวหน้าที่พระธาตุนาดูลนะคนเข้าไปดู2-3 แสนนะชาวพุทธแนวหน้าเนี่ยนี่เขาบอกถูกใจเหลือเกินคนเข้าวัดบ่อยๆเราทำหน้าที่เรายังไงถามตอบตอนนั้นโอ้โหนิมนต์ไปเทศหลังกินข้าวเที่ยงแล้วก็ให้เทศคนก็นั่งหลับงึบงับกินข้าวเสร็จใหม่ๆง่วงนะก็เลยเอาแบบถามตอบคนชอบถามตอบนะถามก็ตอบเองบ้าง ถามหาเรื่องถามแล้วก็ตอบเองบ้างเหมือนไปสอนนักเรียนเนี่ยสอนเด็กๆต้องถามตอบนะวัยของเขาเนี่ยรู้จักตัวเองให้เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นชาวพุทธขั้นไหนแล้วบอกว่าเนี่ยผู้ที่ถือศีลปฏิบัติธรรมถือศีล8ชาวพุทธแนวหน้าพวกโยมเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างของลูกหลานเป็นคนที่จะพาเขาเข้าวัดโยมเป็นคนลากเขาเข้ามาเหมือนพวกอาตมาเนี่ยมาบวชเนี่ยบางคนเข้าใจว่ามีลูกไปบวชอยู่ในเป็นพระอยู่ในศาสนาก็จะได้บวชได้จูงพ่อจูงแม่ได้บวชจูงเราก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองลูกใช่ไหมเขาจะพูดกันอย่างนี้ใช่ไหมเกาะชายผ้าเหลืองเกาะจริงหรือเปล่าล่ะไม่จริงนะมันเป็นอุบายสอนธรรมให้รู้ว่าถ้าลูกอยู่ในวัดเราก็มีความผูกพันเกี่ยวข้องเหมือนแม่ชีเรวดีแม่ก็อยู่ในวัดลูกก็ต้องคิดถึงวันนั้นนะวันเกิดแม่ชีเรวดีลูกหลานไปกันนั่งเครื่องบินไปหายายไปตั้งไก่ไปที่เมืองเลย อันนี้ก็เรียกว่าบวชจูงถ้ายายไม่ได้บวชเป็นแม่ชีแล้วไม่ได้อยู่วัดนั้นเมื่อเราหลานไม่ใช่เขาจะได้ไปง่ายๆนะอันนี้นึกถึงยายนึกถึงความสำคัญวันพิเศษของยายนะจริงก็พิเศษทุกวันแหละมันมีพิเศษกว่าเหมือนวันนี้ที่นี่ปฏิบัติธรรมทุกวันนะแต่วันนี้พิเศษทั้งคืนเลย นะนี่วันพระมาเทศทั้งคืนเลยปกติก็ปฏิบัติกันอยู่แล้วเนี่ยท่านนายพลโยมนพโยมตุ้ยเขาปฏิบัติกันอยู่แล้วทุกวันพระเขาก็มาสวดมนต์กันอยู่เนี่ยปกติเป็นปกติแต่วันนี้พิเศษเราปฏิบัติธรรมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าบวชจูงเนี่ยก็คือมีลูกหลานเข้ามาอยู่ในศาสนาก็ทำให้จูงจิตจูงใจญาติพี่น้องให้ไม่ละเลยหน้าที่ในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาคิดถึงลูกหลานของตนเองอย่างพวกอาตมามาบวช
อยู่อีกจังหวัดหนึ่งใช่ไหมพ่อแม่อยู่อีกญาติพี่น้องอยู่อีกจังหวัดหนึ่งญาติพี่น้องเห็นพระเดินผ่านหน้าบ้านโอ้หลานเราก็บวชอยู่เป็นแบบนี้แหละใช่ไหมใส่บาตรก็นึกถึง เนี่ยเขาเรียกว่าจูงแบบนี้นะบวชจูงเนี่ยไม่ใช่ว่าตอนใครตายแล้วก็อุ้ยพากันบังคับให้บวชหลานก็ไม่อยากจะบวชไม่พอใจก็ฟัดก็เฟียดนะบวชแป๊บเดียวก็สึกแล้วบางคนอาการยังไม่ดีอยู่เลยบวชบังคับให้เขาบวชคนทั้งหลายเวลาไปร่วมกันไปเจอกันดื่มสุราเครื่องของมึนเมาแล้วบอกให้เขาบวชตอนนั้นเขายังไม่สั่งเลยนะโยมเนี่ยตอนบวชจูงผีแล้วก็ทำท่าทางอาการอะไรที่เขาออกสื่อเนี่ยจูงไปด้วยได้ยินเสียงเพลงจูงศพไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยที่ออกโซเชียลที่เขาบอกว่าดูที่พระทำไมทำอย่างนี้เนนทำไมทำอย่างนี้เห็นไหมนี่แหละพระสมัยนี้ที่ฉันไม่เคารพก็ลูกหลานเราทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหมลูกหลานเราทั้งนั้นนะพวกอาตมาเนี่ยไม่ได้มาจากที่อื่นนะมาจากลูกชาวบ้านนี่แหละมาบวชก็ไม่ใช่มาแล้วก็จะดีเลยต้องมาฝึกต้องมาอบรมแต่ในเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยสถานที่เนี่ยเขาจะขยายเนี่ยขยายเพราะอะไรจะเพิ่มที่สงฆ์ใช่ไหมธรณีสงฆ์ใช่ไหมจะทำสัดส่วนของที่สงฆ์อยู่ให้มันชัดเจนนะแล้วก็ถวายให้หมู่สงฆ์รับว่าเป็นวัดในศาสนาเป็นสถานที่ที่พระสามารถมาอยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้เริ่มจากของเราก่อนนะเป็นของส่วนตัวนะมอบให้แก่พระศาสนาเนี่ยโอ้ยิ่งใหญ่มากเลยนะนี่เริ่มต้นจากเงินเก็บวัยเกษียณของแม่ชีนั่นเนี่ยใช่ไหมแม่ชีได้มอบมรดกไว้ให้ศาสนาแล้วเนี่ยได้ลูกหลานพร้อมเพรียงกันจูงเห็นไหมเสร็จไม่เสร็จต้องทำให้ได้ตามเจตนารมณ์ที่เราตั้งใจไว้เห็นไหมทำได้มาขนาดนี้เนรมิตป่าได้ขนาดนี้ไม่ชีเร็วดียังไปถามอาตมาท่านคิดว่าเป็นยังไงบ้างงานเนี่ยโอ้ยดีแล้วทำได้ขนาดนี้ดูให้หน่อยที่มีอะไรจะต้องแก้ไขเพิ่มเติมอะไรไหมมันดีแล้วยิ่งทำยิ่งดีไปใหญ่เลยขยายแต่มันหลายตังค์นะมันแพงกว่าทั้งที่อาตมาอยู่นะไร่เท่าไหร่เนี่ย3 ล้านอาตมาซื้อ7 ไร่ครึ่ง1.3 1.3 แสนได้7 ไร่ครึ่งอันนี้ไร่เดียวได้3 ล้านนะโอ้3 ล้านได้ไร่เดียวเนี่ยทำแบ่งเขตพวกเราก็มาประพฤติปฏิบัติเขาเปิดโอกาสให้เราปกติมันเป็นบ้านส่วนตัวของเขานะไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะถ้าเขาไม่ได้จัดงานปฏิบัติหรือว่าอนุญาตอย่างนี้แต่บ้านนี้เปิดเลยจากบ้านงานไฟแสงสียิบยับมาพอมาถึงนี่ที่นี่ก็มีเสียงพระสวดมนต์เสียงพระเทศคนละเสียงกันนะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยอันนั้นเขาแบบทางโลกเขาก็อยู่ของเขาไปเขาก็สนุกสนานของเขาไปแต่ที่เราจะมาทำที่เราจะมาร่วมกันทอดพระป่าต้องเรียกเช้าวันนี้ไหมวันใหม่หรือยังถ้าเกิดทางศาสนานี่ต้องสว่างนะถึงจะเรียกวันใหม่นะงั้นโยมอย่าไปบอกวันใหม่เดี๋ยวไปทานข้าวศีลข้อ 6ไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดทางโลกนี่หลังเที่ยงคืนไปแล้วเป็นวันใหม่ใช่ไหมนี่แหละเป็นเหตุที่เขาบอกว่าพระทานอาหารรอบดึกเอาพอมาบวชยังไม่รู้วินัยยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้กระจ่างอะไรใช่ไหมทางอีสานเนี่ยก็จะมีเวลาเขามีงานอะไรเขาก็จะมีการล้มสัตว์แล้วก็จะทำลาบก้อยอะไรของเขาเนี่ยเขาบอกก้อยดึกเคยได้ยินไหมก้อยดึกก็ทำเอาเนื้อเอามาทำอาหารเขาบอกเอาไปให้หลวงพ่อก่อนว่างั้น เขาเอาไปหลังเที่ยงเขาจะทำช่วงนี้แหละเนี่ยช่วงเนี้ยประมาณตี 2 ตี 3 ตี 4นี่แหละก็เอาไปให้หลวงพ่อเลยกำลังสดๆเลยหลวงพ่อ
วันใหม่แล้ว เนี่ยก็เลยเขาไม่เข้าใจโยมไม่เข้าใจนะต้องมาเรียนศึกษาทำวินัยเอาแต่ทำอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีวินัยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีลูกหลานเราอยู่ค้างเหมือนหลวงพ่อชำนาญเหมือนหลวงพ่อนิรุตนี่แหละอยู่จนได้เป็นหลวงพ่อแล้ว ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อบุญลือก็ต้องเป็นหลวงปู่แล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะเพราะเมื่อก่อนตอนพวกอาตมามาก็เรียกหลวงพ่อไงเข้ามาเป็นหลวงพี่ใหม่เรียกหลวงพ่อใช่ไหมตอนนี้พอถ้าพวกอาตมาโดนเรียกหลวงพ่อต้องเป็นหลวงปู่แล้วเป็นหลวงตาหลวงปู่ เห็นไหมทอดถ้าไม่มีท่านเหล่านี้บวชดูแลศาสนาอยู่เนี่ยไม่มีลูกชาวบ้านที่เขาเสียสละเอาลูกเขามาอยู่ในศาสนาก็จะเราก็อย่าทุกวันนี้ขนาดไม่มีพระเราก็ยังสะท้อนกันโอ้สร้างทำไมเยอะแยะมีวัดเยอะแยะไม่เห็นมีพระเลย พระมาจากไหนก็มาจากลูกโยมนั่นแหละก็โยมไม่ให้ลูกเวลาโยมจะให้ลูกบวชโยมบอกว่าลูกจะบวชสัก7 วันอาจารย์เนี่ยยังไม่รู้วันบวชเลยรู้วันศึกแล้วถูกต้องไหมเห็นไหมล่ะรู้แล้วว่าจะต้องบวชกี่วันท่านนายพลจะบวช15 วันอย่างเงี้ยยังไม่ทันได้รู้จะบวชเอาช่วงไหนดีเอาวันเฉลิมพระชนมพรรษาแล้วกันเขามีบวชหมู่สมมตินะรู้แล้วว่าจะศึกตอนไหนเอากี่วัน10 วันเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นวัดที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาสร้างมาทุกชุมชนมันก็เลยไม่มีพระอยู่ต่อไงโยมเข้าใจไหมพอมีพระอยู่ต่ออยู่ก็เกิดปัญหาอีกไม่ถูกใจอีกพอพระมีกินมีใช้เยอะเกินไปว่าอย่างนั้นคือพระมีน้อยคนอยู่ข้างนอกมีเยอะคนสนับสนุนน่ะมีเยอะก็เลยทุกอย่างมันก็มาเลยเข้ามาหาพระที่มีน้อยนี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าพระควบคุมกำกับตัวเองไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นฟุ่มเฟือยไปมันก็เลยมันเยอะจริงอ่ะเพราะว่ามันเอาก็เหมือนคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยพระไปบิณฑบาต2 รูปเนี่ยคนทั้งหมู่บ้านใส่บาตรอย่างเงี้ยบางคนอาจคนใดคนหนึ่งอาจจะคิดว่าเขาใส่เยอะแล้วเราไม่ต้องทำหรอกเห็นไหมใส่อะไรกันเยอะแยะใส่บาตรเขาใส่กันทั้งหมู่บ้านพระอยู่จำพรรษาที่นี่กี่รูป4 รูป5 รูปใช่ไหมในพรรษากี่รูปอาจารย์ชำนาญอยู่กี่รูป5กับหลวงพี่5 รูปไปบิณฑบาตสายเนี่ยกี่หลังคาเรือนเนี่ยที่ไปแล้วก็ใส่กี่หลังคาเรือนเอานับแต่เฉพาะที่ใส่พอกินไหมเหลือบางคนอาจจะคิดว่าใส่ทำไมเยอะแยะพระจะบินอะไรนักหนาอาจจะพูดอย่างนี้ก็ได้แต่อย่าลืมว่าบ้านสุดท้ายที่เขาใส่ประจำเขาก็อยากจะรอพระให้พระเดินผ่านหน้าบ้านเขาก็ใส่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบวชมาแล้วเนี่ยได้เป็นเนื้อนาบุญของโลกแบบนี้ได้รักษาธรรมวินัยของพุทธเจ้าได้มาเป็นผู้นำเนี่ยไฟบังคับนะเนี่ยพวกอาตมาเนี่ยไฟบังคับนะผู้นำพุทธบริษัทเนี่ยก็เลยเป็นความหวังของชาวบ้านว่าถ้าห่มผ้าเหลืองโกนหัวปุ๊บเข้าสู่ความเป็นพระภิกษุแล้วต้องเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐที่สุดแต่บางอารมณ์ของท่านท่านเพิ่งมาใหม่ท่านอาจจะทำยังไม่รู้แจ้งหรืออยากเข้าในทิศทางที่ถูกต้องตรงเราก็ต้องให้โอกาสท่านนะไม่ใช่โอ้โหหวังแล้วฉันผิดหวังไม่ได้ใช่ไหมเหมือนองค์ที่ว่าโอ้บวชมาได้2 ปีโอ้โหบารมีแก่กล้าใช่ไหมสร้างวัดได้เยอะนี่ไปแล้วนี่เจ้าหน้าที่ไปเยี่ยมกันแล้วตอนแรกก็เถียงกันไปเถียงกันมาตอนนี้ป่วยเรียบร้อยแล้วนี่ ได้เห็นไหมเพราะมันต้องตอบปัญหาสังคมไงมันต้องตอบต้องมีครูบาอาจารย์มันต้องอยู่ในธรรมวินัยเขาบอกพระที่บวชมาแล้วต้องอยู่กับครูอุปชาอาจารย์ได้5 พรรษาเป็นพระนวากะต้องอยู่ในการดูแลมันมีวินัยในการควบคุมดูแลอยู่เมื่อยังทำออกไปแล้วไม่มีข้อเป็นที่กังขาหรือว่าเป็นที่ตำหนิของชาวบ้านก็กลับมาทบทวนใหม่กลับมาเริ่มใหม่ว่าจะต้องทำยังไงให้มันถูกตรงมีทำวินัยไว้คอยควบคุมกำกับแบบนี้แล้วบางทีมันเพลินไปเอาก็พระมีน้อยใช่ไหมล่ะคนอุปถากเยอะโยมอุปถากเยอะก็
ได้กินได้อยู่ได้ใช้เยอะ ถ้าเกิดเราใช้ด้วยความประมาทเขาก็ว่าเราอีกว่าเนี่ยทำอย่างนั้นไม่ควรอย่างนี้เป็นต้นแล้วเนี่ยเวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ดูแลตามอัตภาพโภชเนมัตตัญญุตาเลี้ยงคนจำนวนเยอะๆเนี่ยพวกเรามา2 คันรถบัสเนี่ยวัดสังฆทาน1 รถบัสวัดป่าจริยธรรม1 รถบัสแล้วยังมีคนของชาวมอเตอร์ธรรมอีกเดี๋ยวพวกนี้เราทานข้าวกันแบบนักปฏิบัติธรรมเนี่ยสบายไม่ต้องไปวุ่นวายแบบของเขาเลยแต่เขาจัดวุ่นวายนะที่เขาจัดงานเลี้ยงกันเนี่ยวุ่นวายนะนะทั้งหอบทั้งห่อทั้งหิ้วเนาะนะที่เขาออกข่าวกันว่าโอ้โหจัดงานบุญแล้วหมดเท่านั้นหมดเท่านี้เนี่ยท้องไม่ได้ใหญ่โตไปกว่าเดิมแต่ว่าคนควบคุมไม่ได้พอเห็นว่าที่มันจะมีอยู่และจะได้มามันเยอะก็เลยกอบโกยเอาเพราะฉะนั้นทางศาสนาเนี่ยท่านสอนให้เรามารู้จักใช้สอยสิ่งที่ดำรงชีวิตดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์ตามมีตามได้เนี่ยที่มีอยู่พระนี่จะมาสะสมไม่ได้นะบิณฑบาตมาวันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องไปไม่ได้พรุ่งนี้ก็ต้องไปอีกเพราะฉะนั้นได้มาแล้วก็เอาแค่พอฉันตัวเองแล้วก็แบ่งปันให้ผู้อื่นไปพอพรุ่งนี้ไปบินก็ได้อีกนะครับยังไงก็ต้องได้อยู่แล้วไม่ต้องเสียดายว่าต้องมีอยู่มีฉันเพราะคืนเราก็ไม่ได้ฉันอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นมันเบานะเนี่ยอยู่มาเรามาที่เนี่ยสบายเลยนะปกติแล้วเช้าขนาดนี้เตรียมแล้วนะถ้าเรามีงานเนี่ยถ้าเรามีงานตามบ้านเนี่ยเหมือนกับงานก็เปิดไฟยิบยับอยู่เนี่ยแม่ครัวตื่นแล้วนะเริ่มแล้วนะก็เริ่มทำอาหารไว้รอที่จะแบ่งปันกันในยามเช้าแล้วแต่นี้เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาทำให้เราเขาดูแลเราเรียบร้อยมีผู้ที่เขาปวารณาอย่างมอเตอร์ธรรมเขาสั่งอาหารแล้วก็มีจ้างแม่ครัวทำให้เราเรียบร้อยเราไม่ต้องมานั่งหั่นนู่นหั่นนี่ทำนู่นทำนี่กันปรุงอาหารวุ่นวายมานั่งฟังเทศเฉยเลยเห็นไหมนั่งหลับงึมงับโอ้ยนั่งฟังเทศเฉยนี่ไม่ใช่อะไรนะหลับนะแต่พอใครหลับดูไม่ยากนะคอตกหัวคว่ำลงเหมือนกับหอยความหน้าลงเหมือนหอยหอยเดินเอาหน้าเดินนะใครไม่อยากเป็นหอยดึงงัดขึ้นมานะโยนงัดขึ้นมาหลวงพ่อชำนาญน่าจะไปแล้วไม่กลับแล้วเนี่ยเห็นไหมเงยขึ้นงัดขึ้นมาสู้เนี่ยไม่มีสิ่งอื่นที่จะให้เราไปทำวุ่นวายแบบเขาแล้วเขาเปิดโอกาสให้เรามาปฏิบัติเต็มที่แล้วเนี่ยเขายกสถานที่ให้เราแล้วเนี่ยเหมือนวัดก็เป็นวัดนั่นแหละเนี่ยเขาจะถวายเป็นของวัดแล้วเนี่ยจะเป็นสมบัติในศาสนาแล้วถ้าถวายแล้วคืนไม่ได้เลยนะไม่ชีเลวดีนะต้องอนุญาตให้พระมาอยู่จำพรรษาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันโอ้โหน่าจะเปลืองเจ้าอาวาสอยู่นะแต่มามองดูเนี่ยหลวงพ่อชำนาญจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็จะกลับอำเภอคงอีกเนี่ยใช่ไหมเนี่ยชุดใหม่มาอยู่อีกแล้วเขาถวายไปในศาสนาแล้วขาดพระไม่ได้นะต้องหาพระมาอยู่ใช่ไหมท่านนายพลก็ต้องหลวงพ่อชำนาญมาไม่ได้ก็ต้องนิมนต์พระรูปอื่นมาอยู่ สลับเปลี่ยนไปเป็นสมบัติผัดกันชมเหมือนกับที่สมบัติของคุณยายนั่นแหละพูดให้ลูกหลานฟังว่ายายเอาไปไม่ได้เลยเห็นไหมเอาไปไม่ได้สักอย่างเลยนะไปสอนลูกหลานที่นั่งฟังเทศนั่งฟังบรรยายธรรมให้เขารู้ว่าตอนมารวมพี่รวมน้องอยู่เนี่ยอยากแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นจะเอาจะกอบจะโกยแต่ของตัวเองนะลูกหลานบางคนขนาดตอนแรกผืนที่ดินผืนเดียวกันหมดนะแบบเนี้ยแล้วทีนี้พ
พอมีหลานหลายคนเขาก็แบ่งเป็นล็อกไงพอแบ่งปุ๊บอีกคนหนึ่งโอ้โหเริ่มวางทีวางท่าเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเริ่มจะกันท่าระวังกันและกันข้ามมาทางนี้ไม่ได้นะนี่ที่ฉันนะถมสูงกว่าแกนะทำรั้วใส่แกจะเข้ามาปิดเลยบางทีเป็นทางตันเลยเข้าไม่ได้ออกไม่ได้อีกอย่างนี้นะแทนจะพึ่งพาอาศัยกันทั้งที่เป็นครอบครัวเดียวกันเป็นที่คุณยายคุณย่าได้มาจากสมบัติของเขาก็อยากจะให้เราอยู่ด้วยกันแบบพึ่งพาอาศัยกันนั่นแหละอยากให้อยู่ด้วยกันร่วมกันแต่กลายเป็นว่ายึดมั่นถือมั่นซะแล้วอันนี้เขาได้มาเนี่ยบอกพากันมาซื้อพากันทอดพระป่ามอบให้แก่ศาสนา เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าบ้านเขาได้มาปฏิบัติธรรมเห็นไหมอันนี้แค่เขาเริ่มต้นเราก็มาอยู่มาใช้สถานที่เขาแล้วมันคนละอย่างกันนะกับที่เราได้จากมรดกอะไรต่างๆพวกนั้นคนละเรื่องนะนะเขาจะต้องเอาต้องทำต้องตีกรอบตีเขตไว้ก่อนใช่ไหมเพื่อที่จะเป็นของเราขายเมื่อไหร่ก็ขายได้เป็นของเราใช่ไหมแรกถ้าเป็นของศาสนาขายได้ไหมโยมไม่ได้แล้วนะคิดดีแล้วใช่ไหมไปจำนองจำนำที่ไหนไม่ได้นะ ไม่ใช่ชื่อของบุคคลแล้วนะถ้าถวายให้ศาสนาไม่ใช่ธรรมดาในใจใหญ่นะอาตมาก็ดูของโยมสรพงษ์มาสรพงษ์ตั้งเป็นมูลนิธินะเริ่มจากวัดบ้านของเขานะตอนแรกก็เป็นวัดบ้านนอกธรรมดานี่แหละโยมสรพงษ์เป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาราชาวบ้านเขาก็เลยให้ไปช่วยสร้างวัดให้หน่อยเขาบอกจะหาเงินในแบบไหนมาสร้างวัดแบบเป็นดาราก็ไม่ใช่ว่าจะมีทำได้ขนาดนั้นก็เลยอาศัยพวกเยอะก็เลยบอกบุญคนนั้นคนนี้ได้เงินมาสร้างมาทำแล้วแกสบายใจฟังแกที่แกสัมภาษณ์ไว้ที่เปิดสื่อให้ดูด้วยนะพอเข้าไปวัดไหนแล้วอาตมาจะต้องให้รู้ว่าเขามาเป็นมายังไงวัดในที่เราเข้าไปกราบกันมาที่เราไปใช้บริการเข้ามาเนี่ยแล้วมีเหตุปัจจัยมายังไงโยมสรพงษ์ตอนที่ยังไม่เสียชีวิตก็เคยให้สัมภาษณ์ด้วยกับรายการต่างๆเขาบอกว่าเขาตั้งใจเลยว่าตอนเล็กๆมาเนี่ยเขาลำบากกับการใช้ชีวิตตั้งแต่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นมาแต่พอได้เป็นดาราแล้วเนี่ยชาวบ้านให้โอกาสเขาบอกว่าผมทำอาชีพอื่นไม่เป็นผมเป็นแค่เป็นแต่ดารานี่แหละได้รับความไว้วางใจได้รับความชื่นชมจากคนอื่นก็ควรที่ตอนนี้เขาให้เกียรติเราเขาเคารพเราเขารักเราก็ควรที่จะคืนสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นเขาโดยการเอาชื่อเสียงของเราเนี่ยทำความดีให้แก่พระศาสนาก็เลยทำวัดที่มีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วก็ทำเป็นมูลนิธิหลวงพ่อโตแล้วก็บริหารจัดการแบบให้ของดีฟังความคิดแล้วให้ของดีได้ของดีแม้แต่อาหารการกินดูวิธีการทำอย่างดีเป็นโรงทานส่วนใครจะทำบุญก็ทำบุญไปแต่ไม่ได้ไปคิดมูลค่าว่าจะต้องแลกเปลี่ยนเป็นเงินนอกจากที่สหกรณ์เท่านั้นที่ว่าใครต้องการอะไรที่ไปเอาที่สหกรณ์ร้านค้านั้นต่างหากแต่ว่าถ้าเป็นโรงทานของสำนักจะทำอย่างดีทำราดหน้าก็จะราดหน้าอย่างดีเหมือนโยมนกประหาร้านอาหารอย่างดีพวกนี้เราจะเห็นอาหารของเขาอย่างประณีตอย่างดีนะเพราะเป็นร้านอาหารที่เขาทำอย่างดีให้ของดีได้ของดีนะครับถือคติอย่างนั้นเราทำทานอันเลิศก็มันมีทานที่ด้อยกว่าทานที่เสมอทานที่เลิศกว่าเห็นไหมมันมีสามขั้นนะบางคนเอาแต่ที่มันชำรุดแย่กว่าเราไม่ใช้แล้วอันนั้นมันก็เวลาเราได้มีโอกาสที่วิบากผลที่จะได้รับมันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นคนบางคนได้ของมาแล้วเนี่ยอาตมาก็เคยเป็นได้ของมาแล้วเขาขอคืนเอาคืนแสดงว่าเมื่อก่อนเราน่าจะทำแบบนั้นแบบ
คล้ายๆว่าไปขอคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้เราต้องเข้าใจว่าจะไปเครียดไม่ได้นะ จะไปไม่พอใจคนที่เขาให้ของเรามาไม่ได้นะเราต้องยอมรับว่าวิบากของเราอาจจะทำแบบนั้นมาสำหรับคนที่มีอย่างไรเราใช้ของดีอย่างไรก็ให้แบบนั้นเสมออันนี้เรียกว่าทานที่เสมอกับที่ตนเอง กินใช้มีอยู่อันนี้พูดเป็นภาษาเราง่ายๆแต่บางคนใช้อยู่ระดับนี้แต่เวลาจะให้ทานเลิศกว่านั้นเหมือนโยมสรพงษ์แกคิดเนี่ยทำอย่างดีเขาบอกถ้าเป็นเรื่องศาสนาไม่ได้ทำอย่างดีอาคารอะไรต่างๆทำอะไรอย่างดีห้องน้ำห้องท่าทำอย่างดีเนี่ยเหมือนที่มอเตอร์ทำเนี่ยเขาก็ทำอย่างดีสถานที่บริการอะไรต่างๆทำรมณียสถานไว้ให้เราได้มาประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิโซนที่พักอยู่ตรงนี้เห็นไหมลานธรรมอยู่ตรงนี้ศาลาปฏิบัติธรรมอยู่นี่พระสงฆ์อยู่ตรงนู้นห้องน้ำบริการชายหญิงอยู่ตรงนี้ห้องน้ำพระสงฆ์อยู่ตรงนู้นแบ่งออกเป็นสัดเป็นส่วนยิ่งถ้าว่าซื้อแปลงใหม่ได้ก็จะขยายแล้วก็จะแบ่งให้มันชัดเจนไปยิ่งกว่านั้นแล้วก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วน้อมถวายเป็นธรณีสงฆ์แล้วทีนี้อยากคืนก็ไม่ได้คืนนะ เมื่อก่อนนี้ตอนที่เขาถวายพระแล้วถวายในนามส่วนตัวเนี่ยเขาขอคืนได้นะโยมเพราะเป็นของส่วนตัวแต่ถามว่าอะไรได้ชื่อถวายวัดแล้วไม่ได้แล้วชื่อวัดเลยวันนั้นรถอาตมานั่งไปอาตมาก็นั่งอย่างเดียวไม่รู้เลยว่ามันทะเบียนมันขาดก็เลยขึ้นไปทางเหนือขึ้นไปทางพาโยมแม่ไปเยี่ยมญาติป้าป่วยตำรวจเรียกนั่งรถมาต้องหลายปี5 ปี6 ปีแล้วเนี่ยไม่เคยโดนตำรวจเรียกสักทีเขาบอกอาจารย์ทะเบียนขาดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนี่ยไม่ต่อทะเบียนต่อทะเบียนขาดอยู่ไม่รู้เรื่องเลย ทะเบียนขาดตั้งแต่ปีที่แล้วเขาก็คีย์ข้อมูลเข้าไปรถวัดนี่นะเนี่ยอาจารย์เอาเข้าในระบบดุลพินิจอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมจ่าย200แต่เขาบอกว่าสามารถปรับได้ถึง 2,000 นะไม่เกิน 2,000 นะเนี่ยทะเบียนไม่ได้ต่อทะเบียนขาดครับเขาบอกคนทั่วไปที่เขาใช้รถใช้อะไรกันเขาบอกบางทีโดน500-700นะอาจารย์เนี่ยแบบเนี้ยนะแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นรถวัดเนี่ยเห็นไหมแต่เป็นรถส่วนตัวตอนแรกเขาขู่คนขับก็บอกโอ้น้องชายอาตมาบอกผมเพิ่งขับครั้งแรกแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยเปิดไอ้ตรงตัวเปิดน้ำมันมันอยู่ตรงไหนที่เปิดให้เขาเติมเพราะไม่ใช่รถของตัวเองเป็นรถวัด ถ้าเป็นของวัดอะไรมันก็จะเป็นสมบัติของศาสนาแล้วโยมอาตมาออกไปแล้วอาตมาก็เอาไปไม่ได้นะก็ถวายวัดเนี่ยเห็นไหมใครเจ้าภาพอยากได้คืนก็มาขอคืนไม่ได้แล้วนะเป็นของวัดไปแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เหมือนกันนะอันนี้ปวดผู้เปรียบเทียบให้ฟังตอนนี้ยังเป็นชื่อใครยมนบเหรอยมตุ้ยเหรอยมตุ้ยเอาไปจำนำได้อยู่นะเห็นไหมยังได้อยู่ในทำนิติกรรมได้อยู่สมมติว่ามันไม่พอเอาไปหมุนอะไรที่เขาทำนั่นแหละได้นะตอนนี้ทำได้เพราะมันเป็นชื่อส่วนตัวบุคคลเขาไงแต่เมื่อไรถวายวัดถวายเข้าเป็นสมบัติศาสนาประกาศในสำนักงานพระพุทธศาสนาแล้วว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งในอันนี้ไม่ได้แล้วโยมจะไปทำเอาไปจำนำอะไรไม่ได้แล้วต้องมีการดูแลกันวันนั้นอาตมาฟังประชุมมหาเถรสมาคมประชุมยกวัดล้างขึ้นเป็นยังไงอาตมาก็ฟังที่จังหวัดหนึ่งซึ่งเป็นจังหวัดที่ทำเลดีที่ดินแพงแต่
คนที่มีที่ดินเนี่ยเขาบอกนี่นายกฝั่งทางซ้ายที่ดินติดวัดนายขอฝั่งทางขวาที่ดินติดวัดในโฉนดมันบอกว่าเป็นที่ดินวัด แต่ตรงนั้นไม่เป็นวัดแล้ว ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นว่าเป็นวัด เป็นตลาดเป็นการใช้สอยประโยชน์ร่วมกันหมดแล้ว แต่ในโฉนดบอกว่าเป็นที่ดินวัด เมื่อเขาสืบทราบสำนักงานพระพุทธศาสนาต้องไปเรียกคืนให้เป็นธรณีสงฆ์ใครเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าใครจะใช้ประโยชน์ต้องมาขอใช้แล้วก็ต้องว่ากันนะจะใช้จะเช่าจะอะไรต่างๆก็ต้องเขาเรียกว่ายกวัดเขาประกาศว่าอันเนี้ยเป็นวัดที่ดินมีเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเนี่ยยกวัดขึ้นในศาสนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยตอนเริ่มจากบุคคลเริ่มจากบ้านนี้นะมีแม่ชีเรวดีเป็นประธานเพราะว่าต้องมีแม่เป็นตัวเชื่อมใหญ่นะคุณแม่คุณยายคุณย่าก็อยู่นี่ใช่ไหมคุณย่าก็เฝ้าอยู่ย่าเฝ้าอยู่นี่ยายไปบวชแล้วเริ่มต้นอยู่ย่ามาอยู่นี่อยู่ประจำยมนบยมตุยก็ต้องดูแลย่าอยู่นี่ยายไปบวชอยู่ที่จังหวัดเลยแต่ว่าเงินส่วนหนึ่งอย่าลืมนะก็เป็นเงินแม่เรวดีด้วยที่มาซื้อที่ดินตั้งแต่เริ่มแรกแล้วจะขยายนี่ก็เงินพวกเราทั้งร่วมกันบอกบุญได้แล้วทีนี้เพราะว่ามันเริ่มมาแล้วเนี่ยจะทอดพระป่าเนี่ยทีนี้วัตถุประสงค์อะไรถวายวัดถวายไว้ให้เป็นสมบัติในศาสนานี่เขาก็เสียสละพอสมควรแล้วนะครอบครัวเนี่ยพวกเราก็มาเติมต่อบุญกับเขาเอาให้เป็นวัดในศาสนาอย่างนี้นะอันเนี้ยทำไว้ใครเอาไปไหนไม่ได้เอาไว้เป็นที่ฝึกหัดขัดเกลาให้ลูกหลานชาวพุทธได้มาเข้าอยู่ใช้ในสถานที่ทำประโยชน์ในศาสนาเพื่อให้คนมาละความโลภความโกรธความหลงนะมาเผาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่เผากิเลสเนาะถ้าว่าหมดชีวิตไปแล้วอันนั้นขึ้นสู่เชิงตะกอนกองฟอนหรือว่าเป็นเมนอะไรต่างๆที่เขามีอยู่บางวัดก็มีเมนก็ที่เผามีบางวัดก็ที่ชาปนสถานมีบางวัดไม่มีวัดสังฆทานมีไหมชาปนสถานมีใช่ไหมเผาทั้งคนเป็นเผาทั้งคนตายนะใช่ไหมตอนเป็นมาให้หลวงพ่อเผาก่อนใช่ไหมเผาความโลภเผาความโกรธเผาความหลงออกจากใจเราให้มันลดให้มันน้อยลงเพราะเห็นไหมว่ามอดไฟโทสักขิโมหักขิราคะขิเนี่ยมอดไฟที่มันแหมบางทีมันอยากจะไปเผาไหม้คนอื่นนะเผาไหม้ตัวเองยังไม่พอนะไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยยังอยากจะไปเผาคนอื่นก็เลยนะลามไปให้บ้านช่องเรือนชานคนใกล้ชิดได้รับความเดือดร้อนไปด้วยนั่นก็เป็นที่เผาเลยเป็นที่ระงับดับร้อนเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับตอนแรกมันก็ไม่น่าอยู่ตอนแรกเสียงดังๆเนาะจะทำสมาธิได้ไหมวันนี้จะฟังธรรมะรู้เรื่องไหมเนี่ยติ๊ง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 ใช่ไหมพอดึกขึ้นเขาเงียบแล้วเขาเหนื่อยแล้วโยมแต่เรายังไม่เหนื่อยใช่ไหมหรือเราล้าแล้วเขาหยุดไปแล้วตอนนี้วันนี้เป็นโอกาสของเราแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์ตีน้อยจะมาอีกนะใช่ไหมอาจารย์จะชำนาญอาจารย์ตีน้อยมาต่อใช่ไหมเนี่ยจะมาตอนไหนตี 5ใช่ไหมต้องสวดมนต์ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมพูดมาได้กี่ชั่วโมงเนี่ยให้ผมกี่ชั่วโมงอะผมไม่มีปัญหาผมนักพูดนะ แต่ว่าสวดนี่จะพาหมู่ลืมหลงถ้าหมู่มีไปด้วยกันสาธยายเนี่ยได้อยู่ทำอะไรให้นำเนี่ยจะพาหลงนะไม่ค่อยได้สวดอะไรโยมอาตมาเนี่ยพระสอนไปนิมนต์ไปเทศได้อยู่บอกบ้านที่เขาพ่อแม่เจ็บป่วยทีนิมนต์ท่านอาจารย์มาเป็นประธานชาปนกิจเผาคุณยายบอก
ไม่มีอาจารย์ไปก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่าอาจารย์ติดงานอยู่ อาจารย์จะไปเทศน์จะไปแสดงธรรมพาญาติธรรมไป อย่าโกรธกันนะว่า แต่อาจารย์ไปมาแล้ว ไปเยี่ยมยายมาแล้วเห็นไหมไปตั้งชาปนกิจตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ไปต่อบุญให้ยายเอาบุญไปต่อบุญให้ยายเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่า อาจารย์พออาจารย์ไปแล้วนะยายแกก็สงบลงแล้วก็ลูกหลานก็กระซิบบอกว่าเงินที่อยู่ในถุงเนี่ยเดี๋ยวจะทำบุญให้นะมันเหลืออยู่ห่อเดียวโยมติดตัวอยู่เนี่ยคนสังเกตนะคนเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ไหวแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นของรักของที่สุดเขาจะเอามาไว้ใกล้ๆคนเจ็บป่วยใช่ไหมกะว่าจะไม่อยู่แล้วเนี่ยถามว่าบางคนเอายัดใส่มือเลยนะเห็นไหมยัดเอาไปได้ไหมโยมไม่ได้นะขนาดที่เรานอนอยู่เนี่ยเขาก็ยังเอาไปเผาหวังว่าจะส่งไปให้เราด้วยนะที่เขาเผาเนี่ยเขาเผาเพื่ออะไรโยมเผากันมากี่คนเคยเห็นไหมเขาไปทำที่เผาอีกชุดเผาเฉพาะศพนี่ก็ตรงที่เผาศพนี่อันหนึ่งนะเขายังไปล้อมเอาของคนตายไปเผาอีกเฉพาะของที่เขาใช้ที่เขารักเห็นไหมคิดว่าเขาห่วงใช่ไหมเอาเป็นโยมจะห่วงไหมไม่ชี้ห่วงไหมถวายวัดไว้แล้วนี่จะห่วงวัดไหมเนี่ย จะบ่นอาจารย์ชำนาญไม่ได้นะว่าถวายแล้วก็ไม่มาอยู่ท่านนะทิ้งของโยมไปเลยเนี่ยไม่ใช่วัดโยมคนเดียวนะต้องเป็นวัดของศาสนาไปแล้วนะโยมนบก็ต้องทำหน้าที่ท่านนายพลก็ต้องทำหน้าที่อาจารย์ชำนาญไม่อยู่แล้วไม่มาแล้วก็ต้องนิมนต์หลวงพ่ออื่นมาอยู่เลยนะ สาธารณะแล้วใช่ไหมล่ะเป็นของสงฆ์นั่นแหละเป็นของสงฆ์แล้วสงฆ์ไหนก็ได้เข้ามาอยู่ได้หมดที่สำคัญเนี่ยคือเป็นสถานที่พึ่งพักพิงแก่เป็นที่หลบโยมเห็นไหมหลบมุมของชุมชนเนี่ยถึงแม้มันไม่ได้เต็มร้อยเราจะให้แบบเต็มร้อยเลยแม้แต่วัดที่อาตมาอยู่อาตมาว่าได้เต็มร้อยนะเมื่อก่อนเนี่ยห่างหมู่บ้าน4 กิโลห่างจากตำบล4 กิโลนะห่างจากตัวอำเภอ5 กิโลนะคิดว่าได้ที่เหมาะแล้วอะทีนี้มันลำบากทางเข้าไปลำบากพอไปอยู่แล้วก็พัฒนาทางลาดยางทีนี้เริ่มมีคนมาตั้งบ้านตามทางลาดยางแล้วทีนี้เอาแล้วทีนี้หมู่บ้านตามอาจารย์มาอีกแล้ว แล้วเราก็ต้องอยู่กับเขาต้องอยู่ให้ได้ อันนี้เหมือนกันจะได้ยินบางวันอาจารย์ชำนาญบอกโอ้โหจุดประทัดจุดอะไรดังตุ้มต้อมเลยนะบางทีมีเทศกาลอะไรของเขาก็ต้องทำใจเพราะมันอยู่รวมกับเขาต้องอยู่ได้ใกล้กันมันได้ยินกันอยู่แล้วเขามีงานแต่งเขามีงานบวชก็ต้องทำใจแต่ว่าวัตถุประสงค์ที่ทำที่นี่คือที่ปฏิบัติธรรมให้พวกเราได้มาทำกิจกรรมทางธรรมะเนี่ยก็มาทำแบบนี้แหละมันก็มีสักช่วงหนึ่งนะที่เป็นของเราใช่ไหมนี่เห็นไหมโดยเฉพาะหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยนะเสร็จเราอย่างนี้แต่พวกเราต้องตั้งท่าให้ดีนะ เห็นไหมรับสภาพความพร้อมไหมมาเพื่อนั่งโดยเฉพาะเลยนะยายแปะอ้วนๆนะแกบอกว่าแกจะไปนั่งที่อื่นไม่ได้นะแกจะไปนอนที่อื่นก็ไม่สะดวกนะเพราะว่าหลักขาแกไม่ดีไงถ้านอนนั่งก็ต้องนอนเตียงนั่งเตียงที่นี่ไม่มีเตียงให้เอาแล้วทีนี้ดีแล้วเขาปฏิบัติธรรมฟังเทศทั้งคืนนะถ้าเกิดเที่ยงคืนนี่ยากกับพวกนี้อีกเนี่ยต้องหาที่นอนให้พวกนี้อีกนะนอนแบบนี้ก็นอนยากกันเนี่ยเพราะอะไรร่างกายสังขารไม่ไหวก็ต้องนั่งไว้ได้นั่งปฏิบัติไม่ได้ฟังเทศไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนอีกนะ
โยมก็มากลนใส่กันอยู่นี่นะเห็นไหมเอาศาลาไปที่นอนครั้งก่อนเนี่ยเคยมานอนกันเนาะมันไม่ได้สว่างใช่ไหมใช่ป่ะงวดก่อนนะพากันนอนนี่ใช่ไหมวันนอนตรงนู้นตรงนี้ก็มีนี่อาตมาเห็นนอนตรงนี้ก็มีนอนตรงนี้ก็มีนะแต่วันนี้หมดโอกาสนอนเลยเนาะสว่างเลย ในใบแนะนำกำหนดการบอกมี4 รูปหลังเที่ยงคืนอาจารย์ต้นเหนือมาให้อาตมาดูนี่ผมเขาเทศที่หลังอาจารย์ไม่เป็นไรอาจารย์ขนาดหลวงพ่อไม่มีในโผหลวงพ่อมาหลวงพ่อยังได้เทศเลยเนี่ย อาจารย์มีธุระไปก่อนเทศก่อนเลยเดี๋ยวผมอยู่นี่ผมยังอยู่นะสลับกันไปสลับกันมากันโดยเฉพาะแล้วนี่ท่านเจ้าอาวาสต้องอยู่ ตอนนี้เป็นเจ้าอาวาสก่อนเพราะว่าใหญ่ที่สุดแล้วเพราะว่าอยู่ถ้าอยู่กับพระหนุ่มก็ได้เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาแล้วอะทั้งพระที่ท่านบอกว่าไม่ถึงบวชใหม่ๆไม่ถึง5 พรรษาเนี่ยถึงแม้ไม่ได้อยู่กับอุปชานะอย่างกรณีที่เป็นข่าวที่กำลังดังอยู่นี่นะบวชมาจากจังหวัดเลยนั่นแหละหลวงพ่อที่บวชให้ก็อาตมาก็เคารพรู้จักท่านอยู่พระอารามหลวงอ่ะใครไปท่านก็บวชให้หมดนั่นแหละหลวงพ่อนะเอาโยมพาลูกพาหลานมาหาครูบาอาจารย์ที่เคารพบวชลูกให้หน่อยบวชหลานให้หน่อยก็บวชแต่ว่าบวชแล้วจะไปอยู่กับอาจารย์ไหนต้องเป็นอาจารย์ที่สามารถดูแลลูกเราได้เจ้าอาวาสทุกเจ้าอาวาสที่เขาแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยตั้งแต่พรรษา5ขึ้นไปนักธรรมเอกต้องรู้ตีโทเอกต้องรู้กฎหมายการปกครองคณะสงฆ์อะไรเขาต้องรู้นั่นคือว่ามีคุณสมบัติเป็นอาจารย์ให้ลูกเราได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอให้ลูกไปอยู่ที่ไหนอุปชาอนุญาตให้ไปถือนิสัยอยู่กับอาจารย์ใดก็ได้เราก็ฟังในรุ่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ชาท่านบวชลูกหลานแล้วเอาไปฝากอยู่กับท่านแล้วท่านได้ฝากที่นู่นที่นั่นที่นี่ก็มีท่านฝากกันเห็นไหมนี่แหละให้ไปอยู่กับอาจารย์นั้นอาจารย์นี้ไปปฏิบัติธรรมที่ตรงนั้นตรงนี้แต่ต้องมีอาจารย์ที่เป็นพระผู้ใหญ่ที่มีพรรษา5ขึ้นไปที่เป็นคอยบอกคอยสอนคอยแนะนำได้ท่านบอกว่าในอัตถกถาที่ท่านอยู่ในวินัยท่านอธิบายว่าตั้งแต่3 พรรษาขึ้นไปพอที่จะบอกสอนผู้อื่นก็สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลในศาสนานี้ได้แล้วอยู่มานานพอที่จะบอกคนอื่นได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าถือนิสัยจริงๆต้องผู้ที่จะบอกผู้ที่จะรับถือนิสัยก็ตั้งแต่5 พรรษาเป็นต้นไปเพราะนั้นเนี่ยท่านก็เลยเอามาเป็นคุณสมบัติตั้งเจ้าวาดไงว่าเจ้าวาดเนี่ยจะต้อง5 พรรษาขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือให้เข้าใจนะว่าแต่ทีนี้องค์เนี้ยบวชแล้วไปอยู่เองไงแต่ท่านก็บอกว่ามีพระที่พรรษามากกว่าอยู่ด้วยกันมีอยู่แต่เพียงแต่ท่านทำบทบาทเป็นผู้นำในการสร้างวัดเนี่ยเห็นไหมล่ะเขาก็เลยว่าท่านเป็นเจ้าวาดเนี่ยปัญหาคืออย่างนั้นแต่จริงๆแล้วพระที่อยู่ด้วยกันหลายรูปอยู่นะมีพระพรรษามากอยู่ถ้ามีพระพรรษามากกว่า5 พรรษาอยู่ก็ถือว่าคุมเรื่องที่ว่าท่านออกจากอุปชฌาย์ไปนี่ได้อยู่เนี่ยเรื่องวินัยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอยู่ไม่ใช่จะเอาแต่ข่าวกันอย่างเดียวเลยนะอาจจะเด่นดังอาจจะโตเร็วเกินไปเป็นเป้าสายตามากเกินไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ผิดทำวินัยมากมายอะไรก็อย่าลืมนะเงินที่เอาไปสร้างเงินจากเงินสาธุชาวบ้านทั้งนั้นนะใช่ไหมไม่ใช่เงินท่านนะท่านก็บอกไม่ใช่เงินท่านไงแล้วนั้นจะไปทำอย่างอื่นเขาไม่ได้ทำอย่างอื่นเขาก็ต้องการที่จะถวายไว้ในวัดในศาสนาอยู่แล้วกำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการที่จะถวายแต่เพียงแต่ว่าจุดระหว่างตรงเนี้ยก็เลยเป็นเป้าให้คนอื่นเขาตำหนิว่ายังไม่ทันได้ถวายเห็นไหมแต่ว่า
มีการก่อสร้างอะไรไปแบบเร็วเร่งด่วนอย่างของเรานี่ถ้าพระไม่ได้ทำเนี่ยโยมทำเนี่ยจะทำช้าทำเร็วก็เราก็อยากได้เร็วเนาะอยากได้เร็วไหมอาจารย์โยมรับนะได้ปุ๊บก็ได้ถวายเลยนะ แต่ถ้ามันยังไม่เสร็จก็ต้องรอไว้ก่อนมีการโครงการไว้รออีกนะมีโครงการ2 ระยะนะโยมระยะปัจจุบันได้เลยเอาเลยทำเลยเสร็จเลยกับอีกถ้ายังไม่ทันได้ก็มีเป้าประสงค์อยู่ว่าจะทำให้ได้เห็นไหมจะขยายให้ได้จนกว่าจะได้อย่างนั้นไหมไม่ยังไม่ละความเพียรนะไม่มีการยกเลิกนะที่จะเอาชัดเจนหรือเปล่าคุยกันชัดเจนไหมนะคนที่เขาจะให้ที่ข้างๆเคียงเนี่ยคุยกันแล้วใช่ไหมถ้าคุยกันแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่พอเราหาได้แล้วเปลี่ยนใหม่นะไม่ได้ เปลี่ยนไปอีกราคาหนึ่งก็ไม่ได้นะเพราะอาจารย์ก็เจอมาแล้วเขาบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่เอาภายในปีนี้นะโยมไม่เอาราคานี้แล้วนะจริงๆก็พูดอย่างนั้นเลยเขาบอกว่าถ้าก็คุยกันแล้วว่าจะเอาปีนี้ใช่ไหมล่ะแต่เริ่มต้นอย่างน้อยต้องเท่านี้ก่อนอย่างนี้นะถ้าโยมไม่เอาเนี่ยปีหน้าอาจารย์โยมไม่เอาแล้วในราคานี้อย่างนี้เป็นต้นต้องคุยกันกว่าจะได้วัดโยมเอ้ยแล้วกว่าจะได้พระมาอีกนะก็จะได้จัดเป็นสถานที่ปฏิบัติให้เรามาอยู่ร่วมกันอย่างนี้ครูบาอาจารย์นี่แต่ละมีวัดทุกรูปนะเนี่ยจริงๆอาจารย์ชำนาญก็มีวัดเนี่ยที่บ้านท่านเนี่ยเพียงแต่ว่าท่านมาสอนอยู่ที่นี่ที่มมรนี่แล้วก็รู้จักคุ้นเคยกับโยมนพโยมตุ้ยก็เลยนิมนต์ท่านมาเป็นประธานสงฆ์ให้ที่นี่เมื่อก่อนก็อาจารย์ณรงค์อย่างเงี้ยอาจารย์ณรงค์ก็มีวัดอยู่แล้วกับหลวงพ่อพระสุขหลวงพ่อเขามีวัดอยู่ของเขาอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่านี่เราจะทำเรามาให้กำลังใจกันเรามาให้กำลังใจว่าให้เป็นวัดอีกวัดหนึ่งให้ได้นะบางคนอาจจะมองตัดไปเลยก็ได้ว่าสร้างอะไรเยอะแยะทุกวันนี้ก็มีพระอยู่แล้วใช่ไหมนี่พูดแค่เริ่มต้นก็จะหาพระไม่ได้แล้วนะเนี่ยว่าไปอีกอ่ะใช่ไหมก็จะพูดยังไงก็พูดได้หมดแหละเพียงแต่ว่าให้เรารู้ว่าเราจะมอบจากทรัพย์นี้ให้เป็นอริยทรัพย์ไว้ในศาสนาต่อไปเนี่ยมูลค่านี้จะเป็นมูลค่าแห่งการซื้อขายที่เราจะได้ชดเชยกับเจ้าของที่เดิมที่เราจะขยายไปเนี่ยด้วยมูลค่าทางปัจจัยที่เราหาได้ปัจจัย4ภายนอกเป็นแรกเอามาเป็นสถานที่ที่จะทำอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องพุทธศาสนิกชนอย่างวันนี้เราก็มาได้รับร่มเงานะคำว่ารมณียะนี่ก็สำคัญนะดังนั้นเราจะขยายมาที่นี่ทำไมเราก็ทำที่นู่นแล้วก็จบใช่ไหมล่ะที่นู่นก็ดีแล้วนะใช่ไหมทำไมต้องขยายมามันต้องมีดีกว่ามันต้องมีมุมที่ทำให้เราได้เข้าถึงความสงบมันบอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มีก็แสดงว่าที่มาบำเพ็ญมาละทุกข์เพื่อที่จะแสวงสิ่งที่มันสุขสงบสุขที่มันยิ่งขึ้นไปนะท่านบอกว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานนั่นแหละความดับไม่เหลือเนี่ยเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ความสงบนั่นแหละไม่มีที่ไหนที่จะมีความสุขมากเท่ากับความสงบเพราะท่านบอกว่าความสงบนั่นแหละคือความสุขอย่างยิ่งเพราะนั้นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยเขาจัด3 วันเราก็มาใช้สถานที่ก็มาเพิ่มเติมให้เราได้รู้จักเข้าถึงความสงบกับรมณียสถานแห่งนี้นะที่รื่นรมเดินไปตรงไหนก็เป็นที่สบายตาอยู่ภาวนาก็สบายใจนะพักผ่อนก็สบายกายใช่ไหมอาหารที่อยู่อาศัยห้องน้ำห้องท่าครบครันทั้งหมดนี่เราแค่ตั้งใจมาแล้วก็มาปฏิบัติร่วมกันก็ได้รับประโยชน์นี้แล้วอยู่ที่บ้านเราอาจจะมีห้องพระอาจจะมีมุมปฏิบัติของเราแต่มันก็ยังเป็นส่วนของเราอยู่พอเรามาอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเราโล่งโปร่งมันก็อีกบรรยากาศหนึ่ง
ที่เราสามารถที่จะมาได้โดยไม่ไกลจากที่เราอยู่ในเมืองกันเท่าไหร่นักเป็นอยู่ปริมณฑลเนี่ยอยู่เขตพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีมูลค่ามากสักหน่อยเราก็ซื้อไว้ถวายไว้ในพุทธศาสนานั่นก็อนุโมทนากับทุกท่านนะเดี๋ยวหลวงพ่อชำนาญพาสวดมนต์นะทำวัดเช้าอีกรอบหนึ่งนะทำวัดเช้าอีกรอบหนึ่งกับหลวงพี่หลวงครูบาอาจารย์เดี๋ยวช่วงเช้าท่านหลวงพ่อตีเล็กนะชื่อตีเล็กใช่ไหมตีน้อยหรือตีเล็กท่านจะมาให้ธรรมะรับประดุลอีกรอบหนึ่งก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านบุญใดที่เราได้กระทำบำเพ็ญมาถูกต้องตรงมีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นมีสัมมาปฏิบัติอันถูกอันควรสามารถหนุนนำให้ท่านทั้งหลายได้เจริญในธรรมในวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกำลังแห่งการสนับสนุนให้ท่านสามารถปฏิบัติตนให้พ้นทุกข์ได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเธอ สาธุ สาธุ สาธุกราบในเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติขึ้น 96.50 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าจริยธรรมอย่างยิ่งนะครับก็ทุกท่านกราบครูบาอาจารย์พร้อมกัน3 ครั้งพร้อมแล้วกราบกราบกราบสาธุครับก็ใครยังไม่ได้ลุกไปล้างหน้าล้างตาไปล้างหน้าล้างตาแปรงฟันตี 4เดี๋ยวพระอาจารย์ชำนาญนำสวดมนต์เดี๋ยวพระอาจารย์ชำนาญก็อย่าไปล้างหน้าแปรงฟันเหมือนกันนะได้ข่าวว่านั่งหลับเดี๋ยวพระอาจารย์ชำนาญก็จะได้พาพวกเราสวดมนต์ใคร14 ปีชีวิตที่สร้างมา29 พรรษาใต้ร่มกาสาวพัฒน์ศรัทธานำทางส่องใจสว่าง54 ปีชีวิตที่ทางสร้าง29 พรรษาวางทางสดใสใต้ร่มกาสาวพัฒน์ผ่องอำไพมอบกายใจตามรอยบาทประกาศธรรมมุ่งพัฒนาทั้งวัดและพัฒนาคนให้สิทธิผลความเคล้าเฝ้าเพียรพร่ำสื่อบาลีรักษามักนำหลักธรรมเป็นผู้นำทางจิตมีประชาเสนาสนะค้างคาจะปรากฏมหาอุโบสถเสร็จสิ้นทวินหาพระพุทธจริยธรรมงามโสภาเป็นที่พึ่งศรัทธาสาธุชน
บั้นปลายวางมือถือสงบ พิจารณาลมจบสว่างกุศล มองดูสิทธิ์เติบใหญ่ คุ้มครองตน รักษาวินัยมงคล ภาคภูมิใจ 29 พรรษาพิสูจน์จิต ที่อุทิศเพื่อทำนำสมัย แม้ไว้ผ่านใจมันกตัญญูชัย ส่องแสงธรรมสว่างไสวัยนิรันดร โอละนอศรัทธาจริยธรรม ส่องแสงธรรม นิรันดชีวิตไม่เที่ยงแท้แปรผันตามกาลเวลา วันนี้ยังอยู่ตรงหน้า พรุ่งนี้อาจลาไกล พระครูจริยสารธรรม ผู้น้อมนำธรรมด้วยเมตตา พระอาจารย์นิรุตผู้ทรงธรรมทั่วลา วัดป่าจริยธรรมธรรมพาโมกข์คือร่มเงาศรัทธา สร้างคนสร้างธรรมสร้างค่านำพาชีวิตผู้คน สอนสิทธิ์ให้รู้ความดี สอนให้มีปัญญา ด้วยศรัทธาที่แน่นหนาสืบทอดศาสนาไม่หมน เหนื่อยยากเพียงใดไม่เคยหวั่น ทุ่มเททุกวันด้วยใจอดทน เป็นแสงสว่างของผู้คน จนใจสิทธิผูกพัน แต่แล้วฟ้าก็มืดลงในวันที่ใจสลาย อุบัติเหตุพรากท่านไป อย่างไม่มีสัญญาณ น้ำตาลูกศิษย์ไหลริน แผ่นดินยังสะท้าน หัวใจแทบแหลกสลาย กับการจากไปแสนเร็ว เหลือเพียงความดีที่ท่านสร้าง เหลือเพียงเส้นทางที่ท่านสอน เหลือเพียงเสียงธรรมสะท้อน ในอ้อมกอดแห่งความทรงจำ แม้กายท่านดับลับไป แต่ธรรมยังคงส่องทาง คำสอนยังคงไม่จาง อยู่กลางหัวใจทุกคำ ชีวิตนี้ไม่เที่ยงแท้ เกิดแล้วดับคือสัจธรรม สิ่งเดียวที่งดงามล้ำ คือความดีที่ทำไว้ ลูกศิษย์จะขอสืบต่อ ด้วยแรงใจและศรัทธา สามัคคีร่วมแร
ยห่างกันแม้วันนี้ไม่มีท่านอยู่เคียงข้างดังวันก่อนแต่ทำยังคอยสะท้อนเตือนใจไม่ให้ไว้วันความดีที่ท่านฝากไว้จะส่องทางทุกวันเป็นแสงแห่งนิรันดร์ในใจศิษย์ตลอดไปกราบส่งด้วยหัวใจอาลัยแด่พระอาจารย์ผู้เมตตาที่จากไปลูกศิษย์จะรักษาจดจำไว้ทำไม่จากไปใจไม่ลืมใจไม่ลืม พนมรุ้งเขาพนมรุ้งไปมาเมื่อเกือบ10 ปีแล้วมั้งเอาเป็นว่าวันนี้มาที่นี่ก็ได้อะไรบ้างก็ในความรู้สึกส่วนตัวก็หนึ่งละได้มาทำหน้าที่ในฐานะเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์อย่างน้อยก็ได้มาทัศนศึกษาสถานที่เพราะว่าสถานที่นี้ก็ตามที่ญาติโยมได้เห็นได้ยินได้ฟังที่แน่ๆก็คือว่ามาในลักษณะแบบนี้หนึ่งละทุกท่านทุกคนจะตื่นตัวนะอย่างน้อยก็ตั้งสติดีพิเศษเพราะว่าอยู่บ้านเราห้องสบายมาอยู่ที่นี่ห้องน้ำอยู่ไหนยังไม่รู้เลยต้องตั้งสติน้ำก็ยังไม่ได้อาบก็ตั้งสติเวลาพระไปนอนป่าก็เหมือนกันโยมเวลาพระท่านไปจำวัดในป่าช้าหรือว่าในป่าทั่วๆไปจะทำให้จิตมันตื่นได้รับรู้อะไรได้ระมัดระวังเพิ่มขึ้นมีสติสัมปชัญญะเพิ่มขึ้นเราไม่ได้ประมาทมาเดินตอนแดดก็รู้สึกว่าทุกวันอยู่ที่วัดพิษโสภารามมันหนาวถ้า5 โมงเย็นนี่อาบน้ำเถอะนี่ไม่คิดแล้วไม่อยู่ในความรู้สึกแล้วแต่ก็อาบทุกวัน แต่มาที่นี่วันนี้รู้สึกเหงื่อมันออกแดดมันร้อนทำไมวันนี้แดดมันร้อนไม่เหมือนอยู่ที่วันเราเหมือนทุกวันก็ได้มาทัศนศึกษามาดูหินแต่ละก้อนแม้แต่ที่ลานเจดีย์นี่ที่โยมนั่งอยู่นี่อาตมาก็มาเดินอ้อมอยู่กับอาจารย์มหาที่มาด้วยกัน1 รอบดีตรงไหนดีตรงที่ว่า1เราไม่ต้องใส่รองเท้าไม่ต้องใส่ถุงเท้าเดินแดดอุ่นดีโดยเฉพาะใครเป็นโรคเส้นใครเป็นโรคเบาหวานเดินรู้สึกว่ามันจะให้การสัมผัสนี่แหละโยมเวลาพระท่านออกบิณฑบาตไม่ใส่รองเท้าได้ประโยชน์หลายอย่างนะก็อันนี้ภาพรวมๆที่มาถึงสถานที่ตอนกลางวันตอนบ่ายๆที่สำคัญก็ไปดูหินแต่ละก้อนหินบางก้อนก็ธรรมชาติสร้างสรรค์มา
และช่างผู้ฉลาด ก็วาดจินตนาการออกแบบ เพิ่มมูลค่าให้หินแต่ละก้อน มีมูลค่า มีคุณค่า เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะ อย่างมีภาพหนึ่ง โยมใครหาภาพนี้เจอพวกนี้ก็ถ่ายเอา จะต้องผ่านหินก้อนหนึ่งใหญ่เบิ่มแล้วก็จะเป็นรูใหญ่แล้วจะมองเห็นเจดีย์อยู่นู้นไกลๆสวยมาก ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เราคิดเห็นว่าโอ้ความขยันความอดทนความเพียรถึงแม้ว่าในยุคนี้สมัยนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยก็จริงแต่ว่าก็ต้องมีความเพียรอยู่ดี อย่างที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อแดงท่านเล่าให้ฟังก็แสดงว่ามีความเพียรความอดทนมีศรัทธามีความมีอุดมคติ มีอุดมการตั้งมั่นไม่เปลี่ยนแปลงในที่สิ่งที่ตั้งใจไว้แล้ว อย่างญาติโยมที่เดินทางมากับหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสเดินทางมากับครูบาอาจารย์มาจากจังหวัดเลยมาจากจังหวัดกาญจนบุรีมาจากอำเภออู่ทองก็ล้วนแต่ตั้งใจอาตมาคิดว่านะคงไม่มีใครกลับกอดในค่ำคืนวันนี้ถ้าไม่ถึงพรุ่งนี้อย่างนี้ก็เรียกว่ามีความตั้งมั่นในอุดมการณ์ในอุดมคติที่ตั้งใจมาแล้วก็มาให้ถึงที่สุดจนถึงเวลาสุดท้ายค่อยกลับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าญาติโยมแต่ละท่านใครจะคิดเห็นอะไรยังไงเวลาเดินทางนี่ถ้าเราคิดให้ดีๆก็จะเกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาได้เหมือนกันเกิดไอเดียขึ้นมาเหมือนกันมองเห็นไอดอลได้เหมือนกันแต่ถ้าเรามาด้วยความเหนื่อยหน่ายมาด้วยความเซ็งมาโอ้ยมาไม่เห็นใครต้อนรับเลยโอ้ยห้องน้ำก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน อะไรทำนองนี้ก็อาจจะไม่มีความสุขใจแต่ก็อาตมาก็มั่นใจว่าญาติโยมทุกท่านที่มามีความสุขใจที่ได้มาศึกษาอะไรเพิ่มเติมอีกใหม่ๆอย่างหลวงพ่อท่านพูดถ้าบางทีส่วนมากอาตมาจะคิดตามท่านไม่ทันอาตมาเนี่ยหัวช้า เวลาพระอาจารย์ท่านบอกว่าแปลลกอะไรอะแปลลกที่ไหนอ่านว่าแปลกตั้งนานกว่าจะคิดได้ อย่างนี้แหละโยมถ้าฟังให้ดีเราจะเกิดปัญญาเรียกว่าสุดสังละพะเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาก็อารัมภบทแค่นี้ก่อนนะครับ นิมนต์อาจารย์พระครูครับ ครับขอโอกาสพระเถระนุเถระมีหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสผู้เป็นจุดศูนย์รวมให้พวกเราได้มาร่วมกันในวันนี้ถ้าไม่มีหลวงพ่อปรารภถึงการมาปฏิบัติธรรมครบรอบวันคล้ายวันเกิดที่นี่อาตมาก็คงไม่ได้มาร่วมนะครับขอโอกาสท่านพระครูเกษมพิษโสพลหลวงพ่อแดงผู้เป็นเจ้าสำนักท่านอาจารย์ชลัดท่านอาจารย์สรายุทธครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับในอาวาสแห่งนี้เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านไม่รู้แล้วมาจากที่ไหนกันบ้างบางคนก็อาจจะรู้จักอาตมานะจำได้แต่เสียงนะ พระครูจริยสารธรรมเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักหรอกถ้าบอกว่าอาจารย์นิรุตเนี่ยคนเขาจะรู้จักอยู่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะที่ฟังวิทยุอาจารย์นิรุตกับพระครูจริยสารธรรมก็คนเดียวกันนั่นแหละพออยู่มานานๆก็เขาให้เป็นพระครูโยมก็เลยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามเหมือนหลวงพ่อไม่ตีอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็คุ้นชื่อว่าหลวงพ่อไม่ตีอย่างเงี้ยนะ
70 ปีแล้วที่ครูบาอาจารย์อยู่มาแล้วก็หลวงพ่อรับรองมีอยู่คำหนึ่งที่หลวงพ่อพูดว่าเจอไปทำบุญมาเยอะไปวัดนู้นวัดนี้มาเยอะ แต่หลวงพ่อรู้สึกประทับใจแล้วก็พาพวกเรามาที่นี่ทำบุญครบรอบวันคล้ายวันเกิด70 ปีที่นี่ตอนแรกอาตมาก็พาคณะมาจากจังหวัดเลย2 รถตู้นะตู้ VIP ก็นั่งได้คันละ10 ท่านก็ประมาณ20เนี่ยไปแวะที่ต่างๆมาพอเข้ามากะว่าเดี๋ยวถ้ามืดไปบรรยากาศจะมองไม่เห็นนะก็เลยช่วงสักประมาณ16 นาฬิกา16 นาฬิกา17 นาฬิกานี่แหละพอดีก็มาเจอกับหลวงพ่อท่านพาพระเดินรอบท่านก็ไปเจอคณะของอาตมาพอดีหลวงพ่อไมตรีท่านก็พาแผ่เมตตาท่านบอกพากราบหมดเลยอธิษฐานจิตไหว้หมดทุกจุดเลยเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอาตมาก็แยกตัวออกมาตรงนู้นเดินเที่ยวแล้วก็เลยขึ้นมาบนนี้โอ้ไม่เห็นดอกไม้ทูบดอกไม้เครื่องสักการะอาตมาคิดว่าโอ้เขามาแล้วเขาก็มาวางไม่รู้ว่าเขาไปเอาบูชามาจากไหนนะเขาไปเอาในวัดนี้หรือเปล่าในวัดนี้ใช่ไหมแต่อาตมาเห็นว่าดอกไม้อยู่ในวัดนี้ก็จริงแต่เห็นที่เหี่ยวก็มีที่มาใหม่ก็มีโอ้แสดงว่าไม่ได้เวียนอาตมาอันนี้ความรู้สึกของอาตมานะคงไม่ได้เวียนแล้วมีเยอะขนาดนี้น่าจะมีมาตามจำนวนคนมาจำนวนคนมาเท่าไหร่ก็มาหนึ่งละอันนี้เป็นอามิสบูชาแล้วอาตมาก็เดินพอดีดวงอาทิตย์กำลังจะคล้อยลงก็เลยถ่ายรูปเห็นดวงอาทิตย์ด้านหลังแล้วก็เดินมาตรงนี้มันก็เดินมามากแล้วเมื่อยลองนั่งดูพอนั่งคู่ขาเข้ามาซะหน่อยเหมือนบรรยากาศที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อินเดียใครเขาก็คุยกันน้องเล่นจริงเข้าสมาธิได้เร็วนะอาตมาก็เลยนั่งนิ่งไปเลยนิ่งพักเนี่ยมันได้บรรยากาศดีนะรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่แตกต่างจากวัดท่องเที่ยวอื่นที่ไปสัมผัสมานะอันนี้ก็ไม่รู้ละว่ามันจะมีอะไรยังไงแต่ว่าเหมาะแก่การเจริญจิตภาวนาเพราะนั้นคืนนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลับโรงแรมหรอกต้องลองภาวนาดูถ้าไม่เชื่อ ยิ้มอย่ายิ้ม ก็พอนั่งสมาธิแล้วก็รู้สึกว่ามันทุกขเวทนามันเพราะว่าพื้นขรุขระเนี่ยเหมือนหลวงพ่อพระครูเกษมบอกมันก็เลยขยับตัวหน่อยเดินไปหน่อยหนึ่งไปนั่งอยู่ทางนู้นนั่งได้อีกนะยังมีเป็นอารมณ์นั่งสมาธิได้อีกฝั่งทางนู้นปิดโทรศัพท์เลยทีนี้ปิดโทรศัพท์เพราะว่ามันจะมีข้อความเข้ามาตืดมันทำให้เราเวลาที่จิตมันกำลังจะรวมมันจะตืดเรามันสื่อโซเชียลเนาะเนี่ยนั่งพยักหน้าอยู่เนี่ยนักข่าวทางนั้นพวกเรานี่ไม่มีแต่ฟูลเอนเซอร์มาทางนั้นเลยเวลานั่งสมาธิปิดไหมอาตมาก็ปิดเลยปิดแล้วยังไงได้ยินเสียงหลวงพ่อมากันแล้วเขาสวดมนต์แล้วทีนี้รถอาตมาอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไปดูกลับไปแล้วรถตู้หายอยู่ย่ามก็อยู่ในรถ ของจะมาร่วมกับเขาอีกหาของไม่เจอเดินวนไปวนมาที่ไหนได้เขาหลบไปพักแล้วก็เลยไปตามหาอีกรอบหนึ่งเจอเพราะอะไรเขาบอกอยู่ข้างห้องน้ำไม่ไหวกลิ่นแรงเหลือเกินว่างั้นเรามากันเยอะหรือเปล่าก็เลยย้อนกลับมาใหม่คนขับรถก็เลยเจอกันอันนี้พูดบริบทในการมาแล้วก็มาประสบแต่อาตมารู้สึกว่าเมื่อกี้ก็มานั่งอีกไม่ได้มาร่วมกับหมู่นั่งอยู่ฝั่งทางนู้นนั่งดีนะบรรยากาศดีตรงนี้
ที่จะนั่งสมาธิได้ดีเนี่ยอาตมาเคยไปสัมผัสที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วก็ถ้ำอชันตาเอโรล่าเคยไปนั่งถ้ำอชันตาแป๊บเดียวนั่งปุ๊บลงเลย ที่นี่ก็มีบรรยากาศนั้นโยมลองนั่งดูในสมาธิเป็นบางที่แต่ไม่รู้นะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ถ้าเป็นบางจุดเนี่ยก็คือเห็นไปวัดใหญ่โตแล้วก็เคยไปนั่งนะแต่คนก็เยอะเหมือนกันอย่างนี้แหละแต่ว่ามันรวมได้ไม่เหมือนกันอันนี้ที่เนี่ยดีถ้าเราภาวนาได้ไปเรื่อยๆก็น่าจะดีเพราะว่านอกจากฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมฟังกันมาเยอะแล้วแหละเรามีสถานีนี่ผู้อำนวยการสถานีวิทยุทั้งนั้นนะทีนี้ปฏิบัติบ้างปฏิบัติมากๆเนี่ยลองดูนะก็ทักทายเป็นเบื้องต้นแค่นี้ก่อนกราบขอบพระคุณครับนิมนต์ท่านอาจารย์รูปต่อไปครับ ขอนอบน้อมแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็นรัตนะสูงสุดในบรรดารัตนะทั้งหลายพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะใครมีมากเท่าใดบุคคลนั้นก็ใกล้สู่มรรคผลนิพพานออกจากวัฏฏะสงสารได้เอาขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระครูเมตตาปุญโญภาสหรือหลวงพ่อไมตรีติตะปัญโยได้จัดงานอายุวัฒนมงคล70 ปีที่วัดภูมันฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์ถือว่าเป็นพระมหาเถระนุเถระรูปเดี่ยวนาทีจัดงานมุทิตาจิตอายุวัฒนมงคล70 ปีนอกสถานที่มาไกลด้วยโยมมาจากประจวบมาจากทางภาคอีสานวัดภูมันฟ้าซึ่งอาตมาก็ทราบข่าวว่าปีนี้หลวงพ่อได้มาจัดที่นี่นะก็คงมีอะไรเป็นพิเศษนะก็ชวนโยมมา3 คันรถตู้ที่มานี้ก็ถือว่ามีบุญที่มีบุญมากกว่านั้นคือไม่ได้มา นอนอยู่บ้าน มีเหตุมีปัจจัยเพราะการที่เราจะมาในณสถานที่นี้ที่หลวงพ่อมาจัดงานอายุวัฒนมงคล70 ปีก็คงคิดว่าโยมคงจะได้มาครั้งเดียวเลยโยมนะต่อไปก็คงไม่ได้มา เพราะโอกาสที่จะมานั่งฟังเรื่องราวต่างๆจากหลวงพ่อแดงนะโยมนะที่ได้เล่าประวัติไม่เคยได้ยินได้ฟังไม่ใช่นิทานแต่เรื่องจริงนะโยมนะเล่าโดยที่ไม่ติดขัดนะโยมนะไม่มีสลิปด้วยโยมไม่มีสลิปไม่มีติดขัดแล้วก็เล่าเหมือนกันลง YouTube ยังไงก็เล่าเหมือนอย่างนั้นเรื่องราวต่างๆถือว่าเป็นเรื่องอจินไตยโยมนะเป็นเรื่องของผู้มีบุญวาสนาเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องกรรมเรื่องกรรมเราก็ฟังเอาไว้สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาคิดพิจารณาตามเพราะหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยสอนในเรื่อง ให้เรานั้นคิดเพื่อให้เกิดปัญญาสมัยครั้งพุทธกาลก็มีนิยมนะพระโมคคัลลานะสร้างวัดโลหะปราสาทหรือก็วัดบุพารามสร้างไม่ทันใดก็เป็นรูปร่างเสร็จสดสวยงดงามที่วัดภูมันฟ้าหลวงพ่อแดงเนี่ยสร้าง7 ปีโยมนะเอาหินมาแกะเอาหินมาเรียงเนี่ย70 ปีนะวัดบางวัดนะโบสถ์หลังเดียวเจ้าวาด3 รูปยังไม่เสร็จเลยโยมมรณภาพ มรณภาพก่อนนี่โยมนะ7 ปีนะแล้วโยมเราคิดไปอีก7 ปีจะขนาดไหนโยมนะการที่สร้างวัดภูมันฟ้าแกะด้วยหินมันไม่ได้ทำง่ายๆโยม มันไม่ได้ทำง่ายๆ
มันไม่เหมือนก่ออิฐบล็อกนะโยมนะเป็นรูปเป็นร่างนะประเทศจีนวัดทึ่งเจาะภูเขาเก่งนะมาเจอวัดภูมันฟ้ายังต้องยอม ประเทศจีนนะถือว่าเจาะภูเขาเก่งนะแกะสลักเก่งนะมาเจอวัดภูมันฟ้านิยมแล้วการสร้างมันไม่มีโครงเหล็กนะแต่สร้างแบบหินเหมือนจิ๊กซอว์ที่ประเทศอินเดียก็นิยมสร้างนะโยมนะสร้างวัดแกะด้วยหินเพราะหินอะไรโยมนะทนแดดทนฝนไม่มีหักสนิมไม่กินปวกไม่ขึ้นโยมนะไม่ต้องมียากันปวก ไม่ต้องกองปวกนะน้ำท่วมหินไม่ลอยไปนะโยมนะ จะอยู่อย่างนี้เลยโยมนะมาตรฐานเลยโยมนะไม่ผุไม่พังด้วยนะลมจะพัดพาลอยหินไปทั้งก้อนนะโยมคิดว่าไปได้มันเนี้ย พาอวสานนี้ไปได้ไม่เหมือนโบสถ์นะพัดไปได้นะโยมนี่คือความแข็งแรงความคงทนถาวรอย่างพระพุทธศาสนานะให้สืบทั่วไปถึงนู่นนะโยมนะยุคพระศรีอริยเมตไตรนะเราเนี่ยมาทำบุญทำกุศลเอาไว้โยมอธิษฐานทำทานบารมีเยอะๆนะขอให้เกิดในยุคศรีอริยเมตไตรเนี่ยรอนี่เราผ่านมาแล้วกี่พระองค์นะคุณโยมพระพุทธเจ้ากักุสันโธโกณคมโนกัสสโปสมณะโคดมนี่ยังนั่งปวดแข้งปวดขากันอยู่เลยแล้วจะไปรอดไหมเนี่ย เอาละไปไม่รอดก็อธิษฐานนะไปพักอยู่บนสวรรค์เนี่ยรอพระศรีอริยเมตไตรไปโปรดนะเหมือนพุทธเจ้านะตรัสรู้เสด็จไปโปรดพวกเทวดาบรรลุเป็นโกฏนะเนี่ยเราเนี่ยได้ไปเจอกันบนสวรรค์นะโยมนะถ้าไม่เจอแสดงว่าต้องไปอยู่นรกนี่ บนสวรรค์นี่นะโยมนะจะเอานานเพราะนั้นเราได้มาอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะเที่ยงคืนแป๊บเดียวนี่ได้กี่ทุ่มแล้วนะโยมนะที่ทุ่มอาจารย์ต้นส่งลูกน้องกลับไปแล้ว รถบัสหนึ่ง ส่งโยมกลับไปแล้วนะเพราะนั้นโอกาสที่เราจะมาอยู่ตรงนี้โยมนะถือได้ว่าได้ยากรับมั่งนอนมั่งปฏิบัติอิริยาบถนอน เพราะการที่เราได้มางานมงคลอายุหลวงพ่อไมตรีทิตปัญโยมาณสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นมงคลนะเป็นมงคลทั้ง ตัวของเราเองและมงคลสถานที่แล้วก็ได้ทำบุญอายุวัฒนะมงคลอายุ70 ปีหลวงพ่อนะอาตมาก็คิดว่าหลวงพ่อก็มีวัดใหญ่โตทำไมไม่จัดนะเป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอด้วย จัดที่โน่นโยมก็ต้องเยอะกว่าที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมในฐานะลูกศิษย์เจ้าคณะอำเภอพระทุกวัดในเขตปกครองก็ต้องมาแต่หลวงพ่อเลือกที่จะมาจัดณสถานที่ตรงนี้เพื่อให้เรานั้นได้มาอยู่ณสถานลานธรรมพุทธสถานเนี่ยคุณโยมเนี่ยแต่ถือว่าเราเนี่ยต้องเป็นบริวารในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะหรือต่อไปเราอาจจะมาช่วยนั่งแกะหินตรงนี้ก็ได้โยม น่าแกะหินนะโยมแค่ปั้นขนมยังเหนื่อยเลย นี่แกะหินนะโยมนะอันนี้ชาวบ้านแกะนะโยมนะแกะเป็นรูปเป็นร่างอาตมาก็เดินหมดแล้วโยมนะหลวงพ่อพระโกศลพิษว่าเดินไม่ทั่วอาตมาก็เดินทั่วใช้สายตาเดินนะลงในน้ำปนาเขาขวาดซ้ายขวาดขวาเลย ไม่ไปได้เหนื่อยเลยเห็นก็เหนื่อยเลยโยมเห็นก็เหนื่อยมาแล้วก็น้ำปานะด้วยจะมีน้ำอ้อยนะ300นะน้ำอ้อย300 ขวดนะโยมนะแก้หนาวได้นะ เย็นๆแล้วก็น้ำปานะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้โยมนะอยู่ทั้งคืนก็ได้กาแฟก็เยอะโยมนะเพราะฉะนั้นอยู่ฟังธรรมฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ถือว่าเป็นมงคลเอาละในชีวิตเนี่ยเราได้มานั่งตรงเนี้ยถือว่าเป็นบุญของเราแล้วดูหน้าตาแล้วนะก็คงครั้งเดียวลองมองดูที่จะมานั่งกันแบบเนี้ย คงอีกไม่นานนะโยมนะแล้วแข็งแรงนะโยมมาอยู่เนี่ยพอเดินไปห้องน้ำแข็งแรงเลย เดินไปกลับก็แข็งแรงนะโยมนี่อาตมาพยายามจะลดน้ำลงนะ3 เที่ยวแล้วนะโยมเดินไปนะ ก็คิดว่าเดินทุดงก็แล้วกัน
วัดใหญ่โยมนะการออกแบบห้องน้ำอะไรจะมาเกะกะไม่ได้โยมสถานที่จะวางตำแหน่งตรงไหนนี่นะหลวงพ่อแดงก็บอกอยู่แล้วว่าเทวดาเทวดาเป็นผู้สถาปนิกนะเทวดาเป็นสถาปนิกบอกนะโยมนะไม่ธรรมดานะคอยดูแลนะเทวดามาคอยกำกับ คอยให้สร้างนะถือเอาแหละเราก็เป็นนางฟ้าก็แล้วกันโยม นะเราเป็นนางฟ้ามานั่งอยู่ตรงเนี้ยถือว่าเป็นมงคลของเรานะท้ายนี้ก็ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระโกเมตตาปุญโญภาสนะหรือหลวงพ่อไมตรีของเราเนี่ยโยมนะให้อยู่อายุ100 ปีเลยโยมนะ100 ปีนะหลวงพ่ออยู่แล้วแต่ผมไม่อยู่อ่ะ 100 ปี100 ปีเนี่ยอยู่100 ปีแข็งแรงด้วยให้หลวงพ่ออยู่แบบแข็งแรงนะจะได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะเป็นร่มโพล่มไทรให้ญาติโยมสืบต่อไปนะก็คงขอยุติเอาไว้เพียงเท่านี้ก็ขอให้โยมทุกท่านเดินไปห้องน้ำกลับไปมาสะดวกมีชีวิตปลอดภัย มีชีวิตปลอดภัย แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงโดยทั่วหน้ากันนะก็ขอเจริญพรก้าวบันไดตก ก็ถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยกราบถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการกราบขอโอกาสครูบาอาจารย์เพื่อนสหธรรมิกทุกรูปกราบขอโอกาสหลวงพ่อแดงผู้เป็นประธานสงฆ์นะวัดพระพุทธบาทศิลาหรือว่าวัดภูม่านฟ้าแห่งนี้ก็ความเจริญขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านกระผมอาตมาภาพพระสรายุทธสิริสาโรพระลูกวัดท่าพญาจักรตำบลอุทองอำเภออุทองจังหวัดสุพรรณบุรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาคลื่นสาธุเรดิโอ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศจากวัดท่าพญาจักรจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเรียกว่าลูกศิษย์หลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสหลวงพ่อไมตรีทิตาปัญโยซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันหลวงพ่อเป็นเจ้าคณะอำเภอเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดทางสายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้สนองงานหลวงพ่อก็ปลื้มอกปลื้มใจที่ได้มาร่วมงานบุญวันนี้เป็นการปฏิบัติธรรมแบบว่าเดินทางสัญจรหมายถึงว่าไม่ได้ตั้งรับอยู่กับที่มางานอายุวัฒนมงคลครบ70 ปีของหลวงพ่อก็ได้ประชาสัมพันธ์บอกข่าวในสถานีวิทยุกระจายเสียงว่า70 ปีนี่ก็มีแค่ครั้งเดียวญาติโยม ยังไม่มี70 ปีอีกแล้ว2 รอบไม่มีก็หลวงพ่ออยากจะทำบุญอยากจะพาลูกศิษย์หรือว่านักครูบาอาจารย์ได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อหรือว่าพากันทำบุญทำบุญอะไรที่จะน่าระลึกถึงครั้งหนึ่งหลวงพ่อก็เคยปรารภให้ฟังว่าโยมปรารถนาบุญต้องบำเพ็ญทานบารมีบ้างศีลบารมีบ้างเสาะแสวงหาเนื้อนาบุญที่ดีที่เยี่ยมหาพระก็ต้องหาพระสุปฏิปันโนบางครั้งก็มีเรื่องจนลืมพระในบ้านอย่างนั้นโยมก็ดันโดนไปอยู่ป่าเข้าลำเนาไผ่ว่างว่าได้นาบุญอันดีพวกเรานี่เป็นชาวคนยากเป็นทุกขตะของก็มีน้อยบุญนี้ทำน้อยได้มากทำน้อยได้มากทำครั้งหนึ่งได้นานเหมือนตัวอย่างในพระไตรปิฎกที่ทำบางท่านทำบุญครั้งเดียวให้ผลเรียกว่าตลอดหรือว่าสิ้นแสนกับหรือบางรูปบางองค์พระสาวกต่างๆจนได้เข้ามรรคผลนิพพาน
แต่ว่าบาปก็เหมือนกันนะบางคนทำไปก็เป็นอนันตริยกรรมนะได้รับทุกข์โทษเวรภัยตราบจนโอ้โหเรียกว่ายาวนานนะมีบุคคลตัวอย่างมากมายแล้วก็บางครั้งก็ปรารภว่าโยมได้นาบุญที่ดีได้ทำบุญแล้วพระล่ะจะทำบุญกับใครจะทำบุญกับใครพระเราเนี่ยเป็นนาบุญที่ดีก็ไม่ได้ว่าอะไรบางครั้งก็ไปได้นาบุญก็แก๊กนาบุญไม่มีสิ้นนะเป็นทานธรรมดาเพราะฉะนั้นก็เลยเสาะแสวงหาหลวงพ่อไม่ตีเนี่ยก็เสาะแสวงหาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่องสื่อสารต่างๆดูโอ้เกิดปรากฏการณ์สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วณดินแดนแห่งนี้ดูรอบเดียวไม่พอโยมดูแล้วดูอีกจนถูกใจกับบอกข่าวบุญกันบอกข่าวบุญก็ได้มากันนี่แหละญาติโยมวันนี้อาตมาก็พามา1 รถบัส2 รถตู้ก็บอกว่าส่วนมากก็เป็นวัยรุ่นก๊อบแกร็บ เคลื่อนที่ทิ้งก๊อบแกร็บ ดีนะมาถึงนี้ก็ค่ำแล้วโยมจะได้ไม่ต้องคิดมาก ถ้ามาเห็นตอนกลางวันนี่จะก๊อบแกร็บที่มันนี่ นี่อะไรกันนี่เนี่ยบางที ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหลวงพ่อให้ทำอะไรก็ทำได้มากราบหลวงพ่อแดงนะว่าจะมีการมาทำบุญหลวงพ่อก็เมตตาใจดีพาเดินดูตรงนั้นตรงนี้หลวงพ่อแดงก็พาขึ้นไปดูบนสิ่งก่อสร้างข้างบนนู้นท่านก็เมตตาพาขึ้นไปดูเอาเลยตรงนี้จะทำอาตมาก็ไปมองถ้าใครมาตอนยังไม่มืดตรงกลางนะก็บอกหลวงพ่อครับนี่ห้อระฆังเลยครับนี่แล้วทำมาดนั่งเทศตรงนี้แหละโอ้โหหลวงพ่ออัศจรรย์จริงๆเลยหลวงพ่ออันนู้นพระปางอะไรนะครับนั่นมันรู้ว่าทางเข้า นั่น3 องค์นั่นทางเข้านะโยมโอ้โหอันนี้จะขึ้นนั่นอันนี้จะเป็นอันนั้นกอดสาธุแล้วก็หลวงพ่อไม่ตีก็นั่นแหละได้เชิญชวนกันไปทำบุญกันบุญแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นง่ายๆเนี่ยถ้าไม่ประกอบพร้อมไปด้วยเหตุปัจจัยอย่างที่หลวงพ่อแดงท่านได้ปรารภอย่าไปปรามาสโยมอย่าไปปรามาสบางเรื่องเนี่ยนะเรื่องที่ยังไม่รู้ไม่เห็นยังมีอีกเยอะนะบางทีก็เคยฟังครูบาอาจารย์ว่าเรื่องที่ยังไม่รู้ไม่เห็นยังมีอีกเยอะเรื่องเลอะเทอะยังมีอีกมากพวกเรา วัยรุ่นกอบแก๊บ นี่เพราะฉะนั้นเรื่องเดินทางมาเนี่ยเอาความลำบากนะเป็นทุนสิ่งต่างๆถ้าไม่มีเครื่องทดสอบทดลองเนี่ยไม่รู้ศักยภาพนะไม่รู้ศักยภาพว่ามีศักยภาพแค่ไหนทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กได้เปล่าแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยมองก็ดีเห็นก็ดีดูก็ดีทำก็ดีก็ให้เป็นกุศลให้เป็นบุญกุศลก็ยังดีรักษาอะไรไม่ได้ก็รักษาจิตรักษาใจนะวันนี้ไปอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งก็ไปพบครูบาอาจารย์มากมายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์สายอินฟลูเอนเซอร์มาเยอะงานนี้ 1 รูปก็มี1 หมายถ่ายทอดสด ก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆบรรยายไปถ่ายทอดไปใครไม่ได้มาก็อนุโมทนานะโยม เดินคุยคนเดียว นี่นะโยมนะเห็นที่เห็นเนี่ยนะบางทีเนี่ยก็เป็นผลงานของพวกเรานั่นแหละนะบางทีก็บรรพบุรุษบรรพชนสร้างไว้นะให้ลูกให้หลานได้ดูนะมองไปทางโน้นนะเห็นไหมมีการค้าการขายนี่ก็เพราะว่ามีสิ่งเหล่านี้เป็นทุนทางวัฒนธรรมทำให้ลูกหลานมีอยู่มีกินการมา
ท่องเที่ยวหรือก็ดีหรือว่ามาด้วยเหตุผลอะไรต่างๆ ก็นำมาซึ่งทรัพย์ปัจจัยในการบริโภคนะหรือว่าจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆ บางทีก็อาจจะเป็นพวกเรานี่แหละเคยทำกันไว้นะแบบที่ครูบาอาจารย์บอกมานั่งแกะก็แก๊กตายไปเกิดมาพวกเราเองแต่ว่าเราก็ไม่มีญาณที่จะไปย้อนรอยถอยหลังอย่างรู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเครื่องบ่งบอกนะซึ่งศรัทธานะศรัทธาความเชื่อนะความเลื่อมใสที่ประกอบไปด้วยปัญญาหลวงพ่อแดงก็ปรารภว่าอย่างกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะทำอาชันตาเอลโลล่านะต้องมีการแกะสลักทำอย่างยาวนานนะสิ่งนะที่จะลงเลื่อไว้ให้ตราบนานเท่านานเนี่ยก็เป็นเครื่องบ่งบอกยืนยันเหมือนเราชาวพุทธที่ได้ทราบเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าของเรานะที่มีสถานที่สำคัญเช่นสังเวชนียสถานทั้ง4ตำบลประเทศอินเดียเนปาลเนี่ยก็เป็นการทิ้งร่องรอยไว้นะในสถานที่สำคัญต่างๆเช่นอะไรล่ะเศร้าศิลาจารึกสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระพุทธรูปพระพุทธปฏิมาแล้วก็การบันทึกการเดินทางนะของพระนะเช่นนะหลวงจีนฝาเหียนนะหรือว่านะสมณะเฮียนจังพระทั้งสัมจังนั้นนะทำให้เราได้ทราบนะว่าพระพุทธเจ้าเคยประสูติตรงนี้เคยนั่งประทับตรัสรู้ตรงนี้เคยแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะสถานที่ตรงนี้เคยเสด็จดับขันเข้าสู่ปรินิพพานณสถานที่ตรงนี้หมายถึงว่าคำว่าวัตถุโบราณหรือว่าศิลาเนี่ยยากนะต่อการผุกร่อนทำลายนะพวกเพชรนินจินดาอะไรต่างๆเนี่ยนะบางทีก็เป็นที่ปรารถนานะของขโมยขโจรหรือว่าเวลาเปลี่ยนความเชื่อไปสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกหล่อหลอมเอาไปทำตามโลกไปแต่ศิลาเนี่ยใครจะมายกเอากลับบ้าน นี่นะไอ้แบบนั้นมันเล็กๆน้อยๆเบาๆนี่ต้องแบบนี้นะทำหลวงพ่อแดงบอก ใครจะมายกไปละเดียว นั้นเมตตาเล่าให้ฟังกันเองเลยนี่ใครมันจะมายกไปล่ะไอ้แบบเงินทองเนี่ยเขาก็เป็นเอาไปสำหรับผมนะมันเล็กๆน้อยๆ นี่ดูดินี่เพราะฉะนั้นก็เลยนะมามีส่วนร่วมกันตรงนี้นะบางครั้งก็นึกถึงหลวงพ่อเมตรีเคยทำจารึกไว้ในหนังสือสวดมนต์พิธีต่างๆบอกว่าหินทั้งแท่งยังแซงทำให้ว่ำโวเป็นสิ่งโตได้สนิทไม่ผิดแผนแต่จะฝึกสอนคนดีแม้นมีแบบแปลนยังยากแสนยิ่งกว่าแหวะแกะสิ่งโต สิ่งโตที่ยิ้มท่านบอกว่าหินทั้งแท่งนะยังแซงทำให้ว่ำโวนะเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆนะเป็นสิ่งโตได้สนิทไม่ผิดแผนแต่การฝึกคนนี่ญาติโยมเอ้ยกว่าจะได้ดีแม้มีแบบแปลนยังยากแสนยิ่งกว่าแหวะแกะสิ่งโต แล้วก็ไปไหนก็ให้พกหินครูบาอาจารย์ก็สอนไว้อย่าไปพกนุ่นพกหินนี่หินศิลานิยมนะบอกว่านี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะโยมนะเดินกันวัยรุ่นกอบแก๊บ กอบแก๊บนี่แหละนะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครูบาอาจารย์บางรูปก็โอ้แม่ดูกำหนดการนี่แค่เที่ยงคืนนี่นะผมจะมาในสัตชิกทอดแจงโตลุง นี่โยมผมมาซ่องรถตู้บอกเดี๋ยวผมจัดให้ท่านจะแอบไปนอน ก็หยอกกันว่าการเทศน์การบรรยายการแสดงหรือว่าการมาปฏิบัติธรรมสั้นจรเนี่ยก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งพอยุคนี้ก็มีการถ่ายทอดออกไปนะเมื่อสักครู่พระอาจารย์ชลัดก็บอกว่าส่งลูกน้องไปนอนแล้วบอกโยมไปดูถ่ายทอดสดเอา ปฏิบัติธรรมในโรงแรมไป
เนี่ยยังเห็นเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่นั้นกลุ่มหนึ่งไม่หมดนะไม่หมดเนี่ยยังอยู่นั่นนะก็โอ้โหกว่าจะออกรถมาได้นี่คำขั้นนะโยมนะทำทัวร์ คำขั้นนะโยมรถบัสเต็มแล้วใครจะไปก็ไปรถตู้นะ10 คนไปได้โยมก็โทรมาฉันจอง7 ที่ได้จ้าโยมโจทย์ปั๊บชื่อเดียวละ7 ที่ พอเวลาเอารถมารับที่นี่เลยนะ7 ที่ได้จ้าโยมไปเลยรถตู้ VIP 10 ที่นั่งด้วยนะ12 ที่14 ที่นั่งไม่เอาไม่ VIP ก็รถทัวร์เต็มไปแล้วไง45 ที่นั่งถึงเวลาเช็คยอดเอารายชื่อมาดูทำบัตรเบอร์เรียบร้อยโยมในละข้องโยม7 คนนะ เห็นมาซ่อง ก็ยายคนนั้นเอาคนนั้นเขาก็จองมาทางนั้นแล้ว นี่แหละมันมึนตรงนี้เลยโยม เอาจะคืนรถก็น่าเสีย ไม่เป็นไรเอาในรถทัวร์มันถ้าจะดูแน่นเอาไปนั่งรถตู้ก็แล้วกัน เอาไปได้คันละ6-7 คนก็ไปละอลังการดิโยม พระอาจารย์ชลัดเขาบอกสไตล์วัดถ้ำแฝดนี่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ วัยรุ่นกบแก็บ รุ่นหัวกะทิทั้งนั้นเลยโยม เข้าชมอุทยานเนี่ยแทบจะไม่เสียตังค์เลย อายุเกิน60 หมด พระก็ฟรีส่งอายุก็ฟรี เลยไม่ได้ค่าบำรุงเลย ทีนี้ ไปแวะแต่ละปั๊มเอาเช็คให้ดีนะโยมหนังค้างไข่เอาไปเดี๋ยวเจอกันอีกฉันละเบื่อกี่คนนั้นฉันมานั่งรถตู้แล้ว เอาละโยมบอกกันหรือเปล่าเดี๋ยวก็งงไปหมดเอาไม่เป็นไรทำใจให้มันตลกเข้าไว้ บัตรเดียวโยมนั่งได้3 คันเลย ใครนั่งคันไหนก็นั่งเลยใครเบื่อรถทัวร์ก็ไปนั่งรถตู้ใครเบื่อรถตู้ก็ไปนั่งรถทัวร์ ทีนี้ก็จะงงจิตอาสาทีมงานช่วยงานทีมงานของอาตมาชื่อทีมงานลูกน้อยห้อยสั่ง เดินขาควิดเลยคนนี้มันไปไหน ถั่วบุญ ไปทางประเทศต่างทิศต่างแดนไม่มึนหัวเท่ากับอยู่ประเทศไทย พาไปอินเดียสบายสวดมนต์สวดพรบางปีไปกันข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาลงกันที่สนามหลวง คนไทยด้วยกันตั้งนานเฮ้ยเขาไปไหนเมื่อกี้ยืนอยู่นี่ ทีนี้ก็หลวงพ่อไม่ตีก็เคยสอนทุกอย่างอ่ะมันก็มีเหตุผลตอนที่เราชุลมุนชุลเกเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าด้วยอำนาจของอะไร เตรียมกับคนขับรถทัวร์ว่าเดี๋ยวเราขึ้นปราสาทพนมรุ้งนะเนี่ยตรงจะมีฝั่งหนึ่งเดินไกลเพราะดูรีวิวมาแล้วโอ้โหเดินนู้น อีกฝั่งข้างล่างนะเคยไปขึ้นแล้วรถจอดสบายนะเดินนิดเดียวขึ้นแล้วเราก็ไปถ่ายรูปมันจ๊อกแล้วก็กลับเพราะว่าเคยพาโยมไปจะกลับแล้วอุ้ยฉันยังไม่ได้ไหว้อะไรเลย โยมไม่เป็นไรหรอกอันนี้ศาสนาสถานไม่ใช่ของพระพุทธศาสนามีศิวลึงมีอะไร เรามาชมประติมากรรมอะไรก็แล้วแต่เอาไม่เป็นไรผ่านไปเอาแล้วขึ้นเอาโยมรถขึ้นเข้าสวดมนต์อิติปิโสภะคะวะโอ้สารพัดเลยพุ่มมานังนิวันเอาใจช่วยเคยได้ยินรถไปเผาขาดมั่งอะไรมั่งขึ้นทางชันใช่ไหมผ่านไปเอาแล้วบอกที่เตรียมกันไว้แผนผิดแหละเลี้ยวซ้ายไม่เข้าจอดที่วัดถึงที่ใกล้ๆแหละไปเดินกันตั้งแต่นู้นวัยรุ่นกอบแก๊บอีกแล้ว
โอ้ใจสู้กันเหลือเกินนะไปฮึบมึงขึ้นไปนำอาตมาไปนู้นเนี่ยถึงองค์ เจดีย์ใหญ่อ้าวโยมกลับทางเดิมไม่ได้แล้ว เอาไม่เป็นไรโยมรถตู้เราอะจอดได้ในรถทัวร์จอดข้างทางใกล้ๆไม่ได้โยมเดินไปให้ทะลุนะเนี่ยเห็นไหมเห็นประโยชน์แหละรถมารถร่วมสบายนะโยมก็กำลังจะออกเดินเดี๋ยวโยมรถตู้เข้าไปหรือยังไม่รู้เดี๋ยวโทรก่อน เดี๋ยวทางนี้ก็ลงทางนู้นไอ้ทางนี้รถไปไหน เดินกลับก็ไม่ได้ ก็เป็นบรรยากาศการบริหารนะบริหารคนบริหารงานมึนสุดก็บริหารคน คนคอควายกันนอนนู่ มึนหัวกันไปหมดละคนเราเนี่ยนะก็มองมันค่ำๆ หลวงพ่อท่านก็นี่แหละมีความปรารถนาทำบุญพามวลหมู่ญาติมิตรลูกศิษย์ลูกห้านาบุญเนี่ยนาบุญที่เป็นอีกหน่อยจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกต้องจารึกไว้ มองจากดาวอังคารก็น่าจะเห็นโอ้ยอร่อยนั่นนะ มนุษย์สมัยนั้นเขาทำอะไรกันไว้นั่นนะพวกเราก็อาจจะไปเสวยผลบุญอยู่ตามบุญบารมีนู่นพวกเราทำไว้ดูนู่นประมาณนี้แหละแต่ก็พบชาติวัฏสงสารแต่ก็เป็นไปเพื่อการเจริญกุศลอย่างหนึ่งเมื่อเจริญกุศลเราก็ละอกุศลไปสวดมนต์มาเดินทางสัญจรมาเนี่ยอยู่กับบรรยากาศบุญนะพาญาติโยมเปลี่ยนอารมณ์จากบ้านจากสิ่งแวดล้อมต่างๆมาเป็นเสียงสวดมนต์บ้างเนี่ยมาฟังเทศฟังธรรมกันนะก็ตามอินทรีย์บารมีนะทางจังหวัดเลยก็เตรียมมาเต็มที่นะใส่ลุยนะผ้าห่มหมวกอะไรเนี่ยนั่งโคโม่ได้ทั้งคืนเนี่ย ชาวจอมยุทธวัดถ้ำแฝดว่ายังไงครับ อันนี้ก็ใช้เครื่องช่วยเยอะกาแฟเตรียมมา1 ซุ้ม นะการขับเคลื่อนระบบต่างๆก็นานาสาระบางคำขันบางก็เป็นนะบรรยากาศอาตมาก็อยู่กับหลวงพ่อไมตรีนะสมัยเล็กๆได้บวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนนะวนมาบวชเป็นพระก็ได้แนวทางหรือว่ากิจกรรมที่ได้ก่อเกลือเกิดบุญกุศลต่างๆเช่นการทำงานพระพุทธศาสนาการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่างๆเป็นนอเนื้อเป็นแนวแล้วก็มาประสานกับครูบาอาจารย์เนี่ยมาประสานหมายถึงว่ามารู้จักสถานที่นี้นะหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมท่านก็กำลังสร้างมหาอุโบสถเมื่อเป็นมหาก็คือว่าใหญ่นะอุโบสถคือโบสถ์นะซ่องไร้ขวาแล้วก็หล่อพระประธานหน้าตัก6 เมตรแล้วก็สูง8 เมตรทีนี้อาตมาก็ไปเที่ยวไปหาบอกพระครูเอาย่อๆลงมาได้ไหมเอาแบบทรง ล้านนาหรืออะไรอย่างนั้นให้เข้ากับบรรยากาศทำไม่ได้หรอกผมตั้งปณิธานไว้แล้วมันต้องใหญ่อะไรอย่างนี้ทีนี้พอไปฟังธรรมบอกว่าไม่ได้ถ้าครูบาอาจารย์จะทำอะไรให้ใหญ่แล้วเราไปบอกให้ทำเล็กอีกหน่อยเกิดตัวเตี้ยในปีนี้ก็เตี้ยพออยู่แล้ว ไม่ได้ทีนี้ใหญ่ก็ใหญ่เอาใหญ่ก็ใหญ่เพราะงั้นพระครูต้องมารู้จักหลวงพ่อแดง จะต้องมาถามว่าหลวงพ่อแดงนะมีอะไรมาช่วยหลวงพระครูจะได้เอาไปช่วยสร้างมหาอุโบสถจะได้เสร็จเร็วๆกราบนิมนต์พระครูมาคุยกับหลวงพ่อแดงครับเนี่ยมาดูเนี่ยเห็นไหมงูนู่นนั่นอันนี้ แยกไปหมดเลย เราก็เลยได้มาอาศัยท่านเนี่ยก็เก็บเล็กผสมน้อยนะในการแสดงหลวงพ่อก็บอกว่าอย่าเพิ่งคุยกันเองให้แสดงวิสัยทัศน์ก่อนใครคิดเห็นอย่างไรจัดกิจกรรมงานบุญแบบนี้นะสัญจรเดินทางรอนแรม5เนื้อนาบุญนะเนื้อนาบุญที่นะมีความมหัศจรรย์
นะความมหัศจรรย์หินนี้ไม่ได้ซื้อหลวงพ่อผมก็อาตมาภาพก็หรือว่ากระผมก็ไปถามหลวงพ่อแดงหลวงพ่อซื้อหินมาจากไหนโอ้ไม่ได้ซื้อเราไปซื้อที่ไว้เลยที่เป็นพลานหินน่ะแล้วก็เอาบุคลากรไปตัดไปเจาะไปยกมานี่วิสัยทัศน์ผู้ได้รังสรรค์งานต่างๆนี่แหละก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ได้เมตตามาร่วมงานน้อมอนุโมทนากับหลวงพ่อแดงแล้วก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสหลวงพ่อเมตติทิตาปัญโยครูบาอาจารย์ทุกรูปในการขึ้นมาเสวนาธรรมหรือว่าสนทนาธรรมรอบนี้ก็เป็นรอบแรกต่อไปก็เป็นรอบที่สองกราบขอบพระคุณครับครูบาอาจารย์อันบุญกรรมทำไว้ดีทีละน้อยแต่ทำบ่อยคอยหมั่นเพิ่มเติมกุศลเหมือนตุ่มน้ำที่เปิดหงายรับสายชนย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงแม้เราสร้างสั่งสมบ่มบาปบ่อยทีละน้อยทำไปด้วยใจหลงก็จะเต็มด้วยบาปนั้นเป็นมั่นคงบาปย่อมส่งสู่นรกตกต่ำพลันเพราะฉะนั้นสาธุชนท่านทั้งหลายทั้งหญิงชายควรพินิจคิดเปลี่ยนผันบาปกรรมใดคิดก่อสร้างเลิกร้างมันทุกวี่วันหมั่นทำบุญมันทำตนพ้นอบายเด้อโยมเด้ออย่าประมาทว่าบุญเพียงเล็กน้อยโอ้ยผู้ขาดช่วงนี้ถือเลขบ่ถึกมันหลังปีใหม่ได้ท่าน20 บาทนี่แสดงว่าดูถูกเจ้าของแมนบ่ข้าน้อยได้ท่านด้อยเดี๋ยวนึงได้ผู้ขาอันชื่อเลขบ่ถึกเพิ่นน่ะ อยู่ที่นี่เขาเอ่นว่าบุญหนักสักใหญ่เพิ่นสั่งบุญหนักสักใหญ่วัตถุอยู่นี่บ่ได้ย่านว่าไผสิมาย่อนี้นั่นล่ะบุญหนักสักใหญ่ญาติโยมเฮาผู้ใดอยากได้บุญหนักสักใหญ่ก็เฮ็ดเอาทำเอาขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเห็นอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลที่คิดว่าจะได้บุญอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เราฉลาดจะเอาบุญยังไงอาตมาเดินตอนบ่ายๆเดินไปเรื่อยๆบางจุดก็เดินรูปเดียวบางจุดก็เดินไปกับเพื่อนเดินไปเดินมาได้ยินเสียงแครกแครกถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยอาตมาวิ่งแน่แต่นี่เป็นบ่ายโมงทั้งพระทั้งโยมปัดกวาดเช็ดถูนี่เรียกว่ามองเห็นบุญว่าด้ามไม่กวาดถึงมันจะเล็กถึงมันจะไม่ได้ทาสีก็ช่างแต่ว่าจิตเป็นมหากุศลจับไม่กวาดกวาดเข้าไปนี่มันได้บุญท่านเชื่อว่ามันได้บุญท่านก็กวาดเสร็จแล้วโยมมาถึงวัดสะอาดดีเนาะย่างก็ง่ายเพิ่นว่าบ่ง่ายจังได๋เขากวดห้องก็แล้วได้บุญเห็นไหมแต่ถ้าบางท่านบางคนเข้าห้องน้ำบางท่านบางคนเข้าห้องน้ำไปก็อาจจะเจอทองคำก็ได้ก็รวยแล้วรวยแล้วเจอทองคำก็จัดการก็ได้บุญเหมือนกันนะแต่ถ้าชิบหายบ้านฉันไม่เคยมีดอกแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่ที่มุมมองโยมว่าทำอะไรยังไงจะได้บุญได้กุศลที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำยังไงบุญจะมาปรากฏเวลาเราใกล้ตายแต่ว่าทั้งนั้นและทั้งนี้อยู่ที่นี่คิดว่าคงไม่มีใครใกล้ตายหรืออาจจะไม่มีใครเคยตายมาก่อนหรืออาจจะเคยตายแต่จำไม่ได้แต่ในปัจจุบันที่เรามาทำบุญกับหลวงพ่อเที่ยวนี้ก็เพราะว่า
เราจะมาสั่งสมเสบียง สักวันหนึ่งอนาคตข้างหน้าที่เรามองไม่เห็น ก่อนอาตมาจะมาเนี่ยอาตมาไปนั่งฟังโยมเขาถกกันเถียงกันทั้งคนเฒ่าคนหนุ่มคนแก่ถกกันว่าตายวันนี้ห้ามข้ามเดือนนะห้ามข้ามปีนะอ้าวเขาเถียงกันนานนะทางภาคอีสานเนี่ยแถวเมืองอุบลเช่นตายวันก่อนวันศีลดับภาษาอีสานตายได้มือหนึ่งมืออื่นมามันขามเดือนก็ไม่ได้อีกอาตมาก็เลยถ้าเลือกได้ปานนั้นจะตายหามันทำไมวะ อาตมาก็เลยสอยไปเลยใครจะเลือกได้ถ้าเลือกได้เนี่ยไม่มีใครตายหรอกแต่นี้มันทนไม่ได้มันถึงเวลามันก็ตายเองมันเผาวันไหนมันก็ไฟไหม้เกลี้ยงทั้งนั้นแหละคือบางคนก็ถือว่าหนึ่งล่ะไม่เผาศพวันจันทร์บ้างแต่อาตมาสังเกตดูทำข้อมูลดูแล้วในอำเภอเขมราชอำเภอเดียวแต่ละหมู่บ้านเนี่ยมีวันที่ไม่เผาศพสรุปแล้วไม่เผาทั้ง7 วันเลยทั้งอำเภอนะบ้านนี้งดไม่เผาวันจันทร์บ้านโน้นไม่เผาวันอาทิตย์บ้านโน้นไม่เผาวันศุกร์ครบพอดีเลย มันขึ้นอยู่ที่ว่ายึดถือเพราะฉะนั้นเวลามาเฮ็ดบุญบัดโยมอย่างได้บุญแนวใดอย่างได้บุญสะดวกก็เฮ็ดเอาอย่างได้บุญนักสักใหญ่ก็เฮ็ดเอานี่คือเฮ็ดบุญอยู่ที่วัดนี่ที่หลวงพ่อเพิ่นพาเฮ็ดเมื่อกี้เกินว่าทำบุญนักสักใหญ่แต่ที่สำคัญอย่าลืมบุญส่วนมากบางคนนะลืมบุญที่ทำไว้อาตมาก็ลืมเหมือนกันบางทีเคยเอานั่นเอานี่ให้ลูกศิษย์นานๆไปเขาก็เอามาอวดนี่ผมได้จากพระอาจารย์เราไม่รู้เรื่องเลย ว่าเคยให้เขาบอกจริงๆผมได้กับพระอาจารย์มาตอนนั้นคนเขาได้เนี่ยเขาพอใจเขาประทับใจเขาจำแต่เราคนให้บางทีก็จำไม่ได้มองนี่แหละไม่ไงบัญญัติตายขึ้นเห็นบุญบ่ได้เฮาก็สิบ่ได้ขึ้นสวรรค์ได้บาดนี้ไปยังพูนโอ้ยที่ก็ยังไม่ได้โอนให้ลูกโอ้ยนี่ก็ยังไม่ได้ชำระเกิดใจขาดตอนนั้นเรียบร้อยเลยนี่คือสิ่งควรระวังนะฝากให้ญาติโยมเราเอาไปคิดพิจารณาว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ลืมบุญของเราที่เราเคยสร้างนี่แหละแต่ถ้าไปลืมบุญคุณคนนี่ยิ่งหนักกว่าลืมบุญที่เราเคยสร้างเพราะฉะนั้นเมื่อมาบำเพ็ญบุญในค่ำคืนวันนี้หลายท่านหลายคนพระอาจารย์ต้นพูดว่าวัยรุ่นกลอบแกลบนี่มันเครื่องอาตมา กลอบแกลบเพิ่งจะได้ยินนี่ว่าวัยรุ่นกลอบแกลบ สมัยแต่ก่อนเคยได้ยินแต่ว่าจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยมันดอกไม้โรยไม่มีเกสรมาคราวนี้ได้ยินว่ากลอบแกลบ โรคเส้นโรคเอ็นโยมโรคเส้นโรคเอ็นจะต้องบำรุงรักษาสุขภาพนี่แหละคำว่ารักษาสุขภาพหน่อยนะโยมนะหลวงพ่อรักษาสุขภาพด้วยนะเฮ็ดจังไหนเลยไม่ใช่คำว่ารักษาสุขภาพทุกคนพูดได้พูดง่ายไม่ต้องท่องจำยากรักษาสุขภาพเช่นหนึ่งละไม่ดื่มน้ำเย็นก็เรียกว่ารักษาสุขภาพใครติดน้ำเย็นไม่เย็นไม่กินไม่ดื่มหนาว0 องศาก็ต้องขอให้มีน้ำแข็งโอ้โหกว่าจะรู้เรื่องโยมอาตมาเนี่ยเสียเวลา20 ปีเรียนรู้เรื่องสุขภาพ2การกินผู้เฒ่าอีสานเพิ่นว่ากินมั่มแล้วบ่ค้ำเบิ่งท้องจะต้องเลือกสรร
ในการกินการดื่มการเคี้ยว อันไหนที่เป็นของแสลงโรค เราก็ต้องภาษาอีสานพูดว่าขันล่ำคำว่าขันล่ำเนี่ยหมายถึงว่าของที่ไม่เหมาะไม่สมควรจะกินเข้าไป เช่นกาแฟ3 in 1อย่างนี้อาตมากินมาแล้วตั้งแต่บวชพรรษา3 พรรษา 4 พรรษา 5กาแฟ1 ช้อนน้ำตาล2 ช้อนคอฟฟี่เมด3 ช้อนนมข้นเข้าไปอีก3 ช้อนโอ้โหทุกวันนี้เป็นเบาหวานโยม กว่าจะเลิกได้นะกว่าจะเลิกได้ ต้องไปเรียนรู้วิธีเข้าคอร์สรักษาสุขภาพกับพระอาจารย์ต้นนี่แหละนิมนต์ไปให้โยมเขาช่วยถวายความอุปถัมภ์บำรุงสุขภาพ ถึงได้รู้ว่าอ๋อไอ้กินแบบนี้เนี่ยมันถูกปากมันถูกใจน้ำหนักตั้งแต่35 กิโลโยมมันไปอยู่ที่74 กิโลกว่าจะลงมาถึง66 กิโลได้เนี่ยเกือบตายนี่เรียกว่ารักษาสุขภาพเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องรักษาสุขภาพนี่ทำยังไงจะมีอายุยืนทำยังไงท้องจะไม่ผูกทำยังไงจะไม่เป็นหวัดเป็นไอโดยเฉพาะไอไม่เลิฟยูนี่ไม่น่าเป็นบางวัดเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอติดกันงอมทั้งวัดเลยก่อนจะมาเนี่ยบางวัดก็ติดกันเยอะอันนี้ก็เรียกว่ารักษาสุขภาพไม่ได้บางรูปบางท่านบางโยมไอมือนี่ขี้บุหรี่นะไอนี่ยังไม่วางบุหรี่ได้ยัง แล้วก็ไอโยมที่มานี่มีไหมล่ะมีใครพกบุหรี่มั่งก็อย่างนี้ก็เรียกว่ารักษาสุขภาพเพราะสุขภาพดีไม่มีขายตามห้างสรรพสินค้าสุขภาพดีไม่มีในวัดถ้าไม่ปฏิบัติยกเว้นคนที่ปฏิบัติเพื่อสุขภาพถึงจะได้อยู่บำเพ็ญสร้างบุญบารมีต่อไปเยอะๆเมื่อผ่านปีใหม่มาแล้วเราจะเริ่มอะไรใหม่ล่ะโยมส่วนมากส่งอะไรไปหากันในโทรศัพท์ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะเพื่อนว่าแต่ปากยังคาบบุหรี่อยู่ก็มีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตยังไงมีแต่ควันเนี่ยก็น่าคิดนะฝากให้โยมคิดเด้อเมื่อหลังปีใหม่มาแล้วปีใหม่พศใหม่แล้วก็ถามตัวเองว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ที่ผ่านมาพฤติกรรมของเราเช่นเคยกินกาแฟ3 in 1มาเลิกดีไหมกินแต่กาแฟดำอย่างอาจารย์วัดถ้ำแฝดว่าเนี่ยเห็นว่ามีซุ้มกาแฟแต่มาเดินมาไม่เห็นมีซุ้มกาแฟเลย มองซ้ายก็ไม่มีมองขวาก็ไม่มีให้คัดอะไรเราจะรับประทานอะไรเราจะกินอะไรอย่างเมื่อเช้านี่พากันนั่งรถมาก็เลยบอกโชเฟอร์ว่าตรงนี้แหละพระอาจารย์เคยทักเราไอ้เรื่องผลไม้โชเฟอร์บอกว่าโอ้ยแถวนี้เขาไม่ฉีดยาเขาเอาแช่กะละมัง ถ้างั้นผ่านไม่ต้องซื้อคนผ่านไปผ่านมาเยอะไม่มีใครจอดซื้อเลยเขาเรียกอะไรลูกขาวๆแตงอะไรไม่รู้แคนตาลูปตาลับนี่แหละยามันหนักโยมแล้วที่ผ่านมาถ้าเป็นผักกะหล่ำปลีผักกาดผักอะไรทุกอย่างถ้ามีมดมีหนอนตัวเดียวให้ก็ไม่เอานี่เขาเรียกว่าตาไม่ถึงของห้างแต่ถ้ากะหล่ำปลีอันไหนที่มันใสปิ้งไม่มีหนอนสักตัวนะโหรีบซื้อเลยกินก่อนเพื่อนเลยกินยาพิษเข้าไปไงผลสุดท้ายเลยเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งจุดโอ้ยหลายเยอะแยะที่มันมีสารเคมีสะสม
ดังนั้นเรื่องกินนี่ก็สำคัญนะโยมนะก่อนเราจะไปถึงสวรรค์ไปถึงมรรคผลนิพพานเอาสังขารของเราให้มันดีๆก่อน รักษาสุขภาพก็ฝากให้ญาติโยมเอาไปเป็นข้อคิดเป็นการบ้านไว้บ้างว่า เปลี่ยนพศใหม่แล้วเราจะปรับปรุงอะไรกับเรื่องสุขภาพของเรา คนไหนเคยชอบซื้อหวยก็เพลาๆลงหน่อยดีไหมหยอดใส่กระปุกไม้ไผ่ดีไหม ดีไม่ดีครับอาจารย์พระครูนิมนต์ กับขอโอกาสเพลินเลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้มาขึ้นพูดตอนไหน อยู่ๆก็โยนมาให้นะอาตมาก็รับปั๊บทันทีเลยนะนักพูดเหมือนกันเนี่ยนี่นักพูดหมดนะเนี่ยโยมไปเล่าให้ฟังนะ3 รูปนี้เขามีของดีๆใช้เยอะอาตมาอยู่ในป่าไม่มี อาจารย์ต้นเห็นอาตมาจัดรายการวิทยุ อาจารย์ชลัดก็เห็นเคยมาเยี่ยมนะอาจารย์ชลัดมาก่อนเลยเนาะตอนนั้นนะไม่เห็นมีอะไรเลยวัดนี้ คือมันไม่อย่างที่คิดเนี่ยมันไม่อย่างที่คิดนะโยมเนี่ยหลายคนยังไม่เคยเห็นวัดป่าจริยธรรมตอนออกสื่อกับตอนของจริงมันคนละตอนกันนะอาตมาถึงไม่กลัวไงลูกศิษย์อาตมาเนี่ยมาวันนี้อาตมาไม่เคยกลัวไม่เคยเทคแคร์ดูแลลูกศิษย์เลยตัวใครตัวมันนะ เพราะปกติก็เลี้ยงดูกันอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าอาจารย์นี่ลูกศิษย์ก๊อบแก๊บอาจารย์นี่ต้องดูแลกันที่ดีนะ ต้องเป็นห่วงใช่ไหม ต้องเป็นห่วง ของอาตมาไม่ต้องห่วงแล้วเขาต้องสู้โต้รุ่งกันเป็นประจำคำว่าซอดแจ้งมาจากเมืองเลยนั่นแหละเดี๋ยววันที่18เนี่ยเขาจะไปซอดแจ้งกันเนี่ยวัดศรีอุดมวงศ์กันไปนะอาจารย์ต้นก็จะไปอีกแล้ว นะก่อนอาตมาจะมาเนี่ยอาตมาก็คุยกับโยมเราไปเราจะเอาอะไรไปฝากเขาดีนะมันต้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่บ้านเราเมื่อกี้นี่เขาพูดถึงกาแฟกันใช่ไหมไม่รู้จังหวัดการมีกาแฟหรือเปล่าปลูกกาแฟหรือเปล่า ผมว่าไม่มีหรอก ไม่มีแล้วไปเอามาจาก เจอแล้ว ไปเอามาจากไหน ถ้ามีกาแฟต้องมาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ กาแฟร้อนมานะหลวงพ่อถามหาแล้วนะ ถามฉันบนธรรมาสนี่เลยนะทีนี้อาตมาก็เลยพิจเขาบอกว่าจังหวัดเลยเนี่ยมีมะขามหวานนะแต่ว่าเหลือน้อยละตอนนั้นอาตมาไปอยู่ใหม่ๆเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเยอะมากเดี๋ยวนี้เป็นสวนยางหมดแล้วอาตมาอยู่ไทยธานีหนีป่าอ้อยไปนะเมืองการอุทัยสุพรรณมีป่าอ้อยใช่ไหมเมืองเลยภูเขาดีเยอะเกินเมืองแห่งทะเลภูเขา เดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำแบบเราแล้วเมฆหมอกดำก็ลอย หิมะดำอยู่ป่าอ้อยเหมือนกันมีป่าอ้อยเริ่มมีป่าอ้อยเยอะมะขามมันก็เหลือน้อยลงอาตมาก็เลยพยายามเฟ้นหาหน่อยนะจะเอามะขามไปฝากครูบาอาจารย์เขาก็บอกว่าพอได้อยู่ท่านอาจารย์ไม่รู้จะได้ขนาดไหนเพราะว่ามันเพิ่งออกอยู่มะขามใหม่เลยนะเนี่ยนี่กำลังจะพูดให้ฟังว่าถ้าเกิดกาแฟสู้ไม่ไหวตามไม่ค้างเดี๋ยวเจอมะขามนะ คือตอนเนี้ยอย่าถามว่ามะขามหวานหรือเปล่าเพราะว่ามันอาจจะกลายไปแล้ว เพราะว่าแม้แต่คำขวัญของเมืองเลยเขาก็เปลี่ยนไปแล้วอ่ะเมื่อก่อนนี้มะขามหวานดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลยใช่ไหมดอกฝ้ายก็ไม่เห็นบานแล้วมะขามหวานก็ไม่มีแล้วเริ่มหมดไปแล้วไงคนเพชรบูรณ์ยังไปซื้อมะขามที่เมืองเลยไปขายที่เพชรบูรณ์บอกเอามะขามเพชรบูรณ์เฉยด้วยนะจริงๆแล้วไปจากเมืองเลยก็มีนะเพราะมันอยู่จังหวัดติดกันมันอยู่ติดกันเหมือนกับสุพรรณกับอุทัยธานีอย่างนี้แหละชัยนาทเนี่ยอยู่ติดกันกาญจนบุรีติดกันหมดนะบ้านเราอาตมาคนอุทัยนะ มาจากทางโน้นนะแต่ว่ามาอยู่เมืองเลยนี่หลายปีแล้วทีนี้ก็เลยได้มะขามหวานมาเดี๋ยวลูกศิษย์ไปเนี่ยดูเลยนั่นเนี่ยหัวหน้าแจกถวายหัวหน้าเดี๋ยวเขาไปแบ่งลูกน้องเขาเองก๊อบแก๊บไหนไม่ก๊อบแก๊บไหนเนี่ยใครอยู่ใครสู้ก็แบ่งกันเองนะลูกศิษย์วัดป่าจริยธรรมไปแบ่งเลยนะ1 2 3หลวงพ่อไมตรีด้วย4แล้วก็อย่าลืมหลวงพ่อแดงด้วยนะ ถ้าเกิดโลนึงก็แบ่งออกคนละเท่าไหร่ครึ่งขีดเนี่ย
แบ่งออกไงฮะ2 ขีด คนละฝักแล้วกันนะ พอได้แบ่งกันไปนะเป็นน้ำใจที่ตั้งใจมา เมื่อกี้อาตมาฟังแล้วก็ประมวลว่ามนุษย์เราเนี่ยก่อนที่จะนับถือก่อนที่จะสร้างภาพเคารพของตนเองที่จะออกจากความกลัวเนี่ยศาสนาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความกลัวของมนุษย์เนี่ยได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศเนปาลและแล้วก็ไปถิ่นกำเนิดของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสากยะวงศ์เจ้าสากยะทีนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งที่เขาบอกว่าผู้หญิงของสากยะเนี่ยนามสกุลสากยะเนี่ยต้องไปเฟ้นหาว่ามีอยู่คนหนึ่งที่จะต้องเอามาเป็นเจ้าแม่ครับหลวงพ่อคนนี้ถ้าเกิดว่าผ่านการทดสอบแบบกรรมวิธีของศาสนาประกอบด้วยการสร้างวัตถุที่ยิ่งใหญ่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ต้นพูดเนี่ยว่าสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆคนโบราณเขาทำมาแล้วยังเหลือไว้ให้พวกเราได้พิสูจน์ค้นหาว่ามีศาสนานี้มานาน แล้วก็ถามว่ามีศัตรูที่เป็นความเชื่ออื่นศาสนาอื่นไหมที่มีความเชื่ออื่นเขาต่อสู้กันมีไหมมีเขาพยายามทำลายมีไหมมีเหมือนเราไปสารนาถใช่ไหมพระพุทธรูปที่ถูกเขาทำอะไรไม่ได้เขาก็ตีจมูกแหว่งไว้ก่อนนะไม่ให้รูปลักษณ์เหมือนเดิมไม่ให้เหลือเหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้นแต่เราก็ยังพอสืบค้นว่าพระพุทธรูปนี้มีมาตั้งแต่สมัยไหนวันนี้เรามานั่งอยู่ที่เมืองหินเนี่ยสวนหินเนี่ยมันมี2 ชื่อเนาะชื่อหนึ่งชื่อว่าอะไรนะท่านอาจารย์ต้นชื่อจริงวัดเขาวัดพระพุทธบาทศิลาเนี่ยมีชื่อของพระพุทธเจ้าแสดงว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของพุทธศาสนานะแล้วอาตมาก็มานั่งสมาธิอาตมาก็มองว่าสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านบนเนี่ยเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับที่หลวงพ่อแดงพูดว่าเราไม่อยู่กันแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะไม่ย่อยสลายไปง่ายท่านอาจารย์ชลัดบอกว่าปวกก็ไม่กินว่าอย่างนั้นนะมันกินไม่ได้มันย่อยไม่ได้มันยังมีรูปลักษณ์อยู่เหมือนเราไปพุทธสังเวชนียสถานเสาอโศกบางเสาอยู่ในพื้นดินนู่นน่ะเราไปส่องดูเห็นไหมอย่างเช่นที่ทำเมฆสถูปใช่ไหมเราไปส่องดูเห็นไหมเห็นเสาอโศกอยู่ข้างล่างนอนหักเขาให้เราไปส่องดูเราก็ไม่รู้ไปส่องอะไรมาเสามันหักอยู่ข้างล่าง เสาหักมันเป็นชิ้นส่วนเดิมของเดิมของแท้ที่มีของเดิมอยู่นั้นแล้วเขาก็ทำขึ้นมาใหม่เขาสืบค้นจากประวัติเก่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนวัตถุเนี่ยที่คนโบราณพยายามทำด้วยความศรัทธาแล้วก็บ่งบอกถึงมีศรัทธาต่อพระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อที่จะดำรงพระธรรมนะโดยมีผู้เสียสละคือพระสงฆ์เหมือนพวกอาตมาเนี่ยก็มาเสียสละนะออกจากบ้านออกจากการเป็นอยู่แบบชีวิตฆราวาสก็ไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะได้มาบวชจะได้มาอยู่กันนานขนาดนี้ไม่มีหรอกใครเกิดมาปุ๊บก็จะมานั่งตั้งความปรารถนาเลยว่าฉันจะบวช สังเกตใช่ไหมอยู่บุญมันหนุนนำมาอยู่ต่อมาก็ได้มาบวชตอนอายุ25 ปีบวชก็อยู่มาจนถึงตอนนี้ก็53 ปีแล้วถือว่ายังได้ทำประโยชน์ได้ทำประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนานำพาผู้คนได้เข้าสู่หลักธรรมเรียนบ้างศึกษาบ้างอันไหนไม่รู้ก็ไปศึกษาในพระไตรปิฎกเอามาอ่านให้โยมฟังตัวเองก็จะได้รู้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยศาสนวัตถุก็เป็นบ่งบอกถึงศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ที่เป็นความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนามาก่อนยิ่งเนี่ยเราพูดกันเนี่ย6 ปีไม่เคยอยู่ในความรู้เก่าก่อนมาเลยว่ามีวัดแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2562นั่นมันเป็นโควิดพอดีนะช่วงนั้นนะใช่ไหมอยู่อาจารย์ต้นก็มาพูดหลวงพ่อไมตรีก็จุดชนวนให้เราจุดประกายให้เรารู้ว่า
ฉันจะไปฉลองวันเกิดที่วัดนี้เนี่ยวัดภูม่านฟ้าใช่ไหมอีกชื่อหนึ่งชื่อเล่นหรือเปล่านิกเนม มีชื่อจริงชื่อเล่นนะเหมือนวัดที่บ้านที่วัดอาตมาก็เหมือนกันนะเมื่อก่อนเขาเรียกวัดถ้ำผาหม้อพอได้เป็นวัดถูกต้องเขาเรียกวัดป่าจริยธรรมโยมก็งงอะไรเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้ออะไรหม้อเนี่ย ชื่อเดิมนะวันนี้ก็เหมือนวัดถ้าภริยาจักรใช่ไหมวัดช่องลมอย่างเงี้ยนะเอามาแล้วกาแฟมาแล้วโอ้ยพูดมาแล้วกาแฟมาเลย น่าจะให้องค์นี้พูดนานๆนะ น่าจะมีชาตามมาอีก นิมนต์ถวายหลวงพ่อองค์ที่ถามหาก่อนเลยนะ เสื้อแล้ว อันนี้เดี๋ยวถวายเจ้าของเขาก่อนเลยนะ หลายแก้วแล้วมาอีกใช่ไหมทีนี้ศาสนวัตถุก็บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ในยุคนั้นเหมือนกับที่เราไปถ้ำวาชันต้าเนี่ยโยมที่นี่ไปหลวงพ่อไปซื้อที่ดินหลวงพ่อไปซื้อที่ดินเอาไว้ใช่ไหมแล้วก็ไปขุดเมื่อกี้เห็นไหมความชาญฉลาดของครูบาอาจารย์นะไปขุดเอามามันอยู่ในที่ดินของเราใช่ไหมก็เอามาตั้งวัดใช่ไหมไปนึกถึงไปเวลาเราไปวาชันต้าเดี๋ยวไปนะท่านอาจารย์ต้นก็จะจัดนะเดี๋ยวก็ไปเจออาตมาก็ไปอาจจะไปเจอกันที่นู่นจะไปคนละคณะนะดังแล้วอยู่คณะเดียวกันไม่ได้นะ นิมนต์ไปกับคณะกอบแก๊บของอาจารย์ต่อไปนะของผมก็น่าจะมีกอบแก๊บเหมือนกันนะแต่เขาไม่เรียกกอบแก๊บนะน่าจะเรียกเกะกะหรือเปล่าไม่รู้ ประมาณเนี้ยพวกนี้มีสิทธิพิเศษนะเข้าในศาสนสถานไม่เสียค่าบริการเขาเลยเนี่ยไม่ยอม รุ่นก๊อบแก๊ปนี่นะครับ โอ้ดีเนาะ เข้าไปไม่ยอมจ่ายเขาเลยอ่ะเรียกว่าเขาไม่เก็บไม่เก็บก็ให้เขาบ้างก็ได้หรอกนะก็มีคณะของอาตมาไปอ่ะไปเมื่อไม่นานมาเนี้ยที่ไปสุรินทร์ไปสวนป่าของสามัคคีธรรมของอาจารย์ประหลัดณรงค์ฤทธิ์เนี่ยขากลับอาตมาก็พาไปแวะวัดหลวงพ่ออะไรนะที่มีต้นตอไม้ใหญ่ๆที่มหาสารคามอ่ะที่ดังวังน้ำเย็นใช่ไหมมีตาท่านหนึ่งแกอายุ75 ปีแล้วแกเป็นครูเกษียณแกอารมณ์ดีแกก็ตูธรรมัดทะแมงเลยนะเขาถามอายุแกก็บอกว่าแกก็ไปโกหกเขาว่า45 ปีแกก็เลยจ่ายเงินให้เขา นะไม่ถึง60นะ55 ปีไงบอกอย่าตาพูดจริงหรือพูดเล่นพูดจริงๆครับผมให้เงินเขาเลยผมไม่ยอมรับความชราของตัวเองนะ ทำยังไงก็ได้ให้ผมไม่ถึง60 ปีจะได้ไม่ต้องใช้สิทธินั้นภรรยาก็เลยใจให้อันนี้พูดเล่นๆแต่ก็เอาจริงๆก็ให้เขาไปจริงๆนั่นแหละนะให้เขาไปจริงๆคือเราเนี่ยต้องการให้สุขภาพกายดีนะสุขภาพจิตดีให้มีอายุยืนยาวเมื่อกี้นี้ท่านอาจารย์ชลัดก็อวยพรหลวงพ่อให้100 ปีตัวเองไม่เอาอีกนะยังไงเนี่ยอวยพรให้เขาแต่เราไม่เอา นะเพราะมันไม่มีการรับรองกันได้พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่ามีเกิดไหมมีแก่มีเจ็บมีตายมันธรรมดามันไปทั้งนี้กันหมดเนี่ยมันมุ่งไปทางนี้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พึ่งที่เกษมที่พึ่งสูงสุดของเราเนี่ยคือพระรัตนตรัยมีโอกาสเนี่ยหลายคนบอกว่าอาจารย์ไปไหนก็ไปว่าแต่บอกนี่เดี๋ยวอาตมาเดี๋ยวเสร็จจากนี้อาตมาวันที่11จะไปจังหวัดตากท่านอาจารย์บัวเรียนจัดปฏิบัติธรรมท่านอาจารย์ต้นเคยพาไปใช่ไหมวัดป่าสะพาน2ครับอย่าไปร่วมกับท่านอีกเดี๋ยวนี้เขาเริ่มจองกันบนรถตู้อีกแล้วเนี่ยไว้กอบแก๊ปเนี่ยต้องจดดีๆเหมือนอาจารย์ต้นบอกนะเดี๋ยวก็มาสลับกันอีก ต้องลงรายชื่อไว้เลยนะสลับซ้ายสลับขวาคือตอนนี้เราเห็นอันนี้ใช่ไหมยกหินมาใช่ไหมเดี๋ยวไปดูอาชันต้านะขุดเอาหินออก
ขุดเอาหินออกนะ มันเป็นแท่งหินทึบเลยนะ หินบะซ้อหินที่มันขึ้นมาจากการระเบิดของราวภูเขาไฟหินภูเขาไฟ แล้วมันเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลย มันเป็นผนังใหญ่เลย เนื้อเดียวกันแบบนี้ แล้วเขาเจาะเข้าไปอาตมาก็ไปดูเศษมันหายไปไหนหมดเนี่ยเจาะเข้าไปเป็นห้องโถงเป็นที่อยู่โอ้โหถ้าเรามานั่งพิจารณาดูโอ้ไปนั่งสมาธิแล้วก็พิจารณาดู มันอลังการงานสร้างมากเลยอาตมาก็ถึงมีกำลังใจไงไม่ยอมท้อถึงแม้อาจารย์ต้นจะบอกให้เอาลดลงมาหน่อยเถอะนะเขาทำอาชันต้ายากกว่านี้อีกเดี๋ยวยอมไปดูนะเขาทำนี่เจาะเข้าไปนี่ไปอยู่ในผาหน้าผาเนี่ยเจาะเข้าไปทำเป็นที่อยู่อาศัยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยได้กำลังใจแล้วก็ทำให้เราสืบค้นเราเห็นตัวอย่างของบรรพบุรุษชาวพุทธที่เขาทำสิ่งใดกันมาบ้างศาสนธรรมก็ไม่ทิ้งศาสนาบุคคลก็พัฒนากันไปพุทธบริษัททั้งหลายเนี่ยให้เข้าสู่หลักธรรมศาสนธรรมคำสอนเนี่ยให้อยู่กับหลักเพราะฉะนั้นทำกิจที่ถูกต้องก็คือกิจในพระศาสนาเนี่ยคือคันธทุระวิปัสสนาธุระวันนี้เราทั้งเรียนรู้เรื่องศาสนาของเราแล้วก็มาปฏิบัติในข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี้แนวทางจะไปทางไหนล่ะเพื่อความพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นจะผ่านความทุกข์ยากลำบากตามอินทรีย์บารมีของใครท่านก็ตามเขาไปแล้วก็ตามเรายังอยู่ก็ตามใครจะอยู่ได้มากน้อยนานกว่ากันแค่ไหนก็อยู่ที่บารมีของแต่ละคนแต่ละท่านและอาตมาก็หวังว่าคงจะได้เห็นพวกเรายังมีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้กันทุกรูปนะทุกท่านทุกนามนะ เจริญพรเนี่ย ยังมีรอบสองอีกอะพระก็นั่งไล่รูปมาเนี่ยกี่ทุ่มแล้วเนี่ยมีครูบาอาจารย์อีกไกลรูปนะกี่ทุ่มนะจะถูเวลาเลยนะหลวงพ่อบอกว่าเที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนถ้าใครอยู่เที่ยงคืนเนี่ยพระเจ้าโปรดเทวดาเที่ยงคืนนะเที่ยงวันนี้อยู่เที่ยงคืนเรียกเทวดาฟังนางฟ้าฟังเทวดาพระเจ้าตอบปัญหาพวกเทวดามนุษย์เทวดาพวกเทพเที่ยงคืนโยมนะเนี่ยโยมเขาสร้างมาเนี่ยหมดไปเท่าไหร่หลวงพ่อแดงนะเรามีบุญนะถึงวุบได้นั่งเลยโยมนะจะมาเดินเข้าห้องน้ำเนี่ยเท้าควานหาบันไดหลายคนแล้ว กลัวจะตกสระของใหม่โยมนะมาอยู่ของใหม่มาอยู่สถานที่นี้อยู่วัดนะโยมมาทำวัดสวดมนต์อยู่ใต้อาคารมีแอร์มีพัดลมโอกาสที่จะมานั่งหินศิลาแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆโยมนั่งแบบพระพุทธเจ้านั่งแบบสมัยครั้งพุทธกาลนะที่อย่างอาจารย์นิรุตบอกแกะภูเขาโยมนะสมัยนี้เทคโนโลยียังทำไม่ได้โยมนะแกะภูเขานี่ไม่ธรรมดานะเทคโนโลยีมีสมัยนี้ยังทำไม่ได้เมื่อก่อนก็ไม่มีค้อนนี่ยังหายากเขาแกะกันได้ยังไงนะโยมนะเราต้องนึกถึงนายกบรรพบุรุษ ที่ก็ทำกันมาเรียกว่ามีอุบายหรือมีวิสัยทัศน์ที่จะรักษาพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมทำยังไงจึงจะรักษาธรรมและวินัยที่จะมาตกถึงเราเนี่ยโยมนะล่วงเลยมาเนี่ย5,000 ปีแล้วเพราะฉะนั้นการตั้งวัดวาอารามเนี่ยบ่งบอกถึงความดีงามของชาวพุทธบ่งบอกถึงจิตใจบ่งบอกถึงทานบ่งบอกถึงว่าเราใส่ใจพระพุทธศาสนาอย่าไปเชื่อนะสร้างศาลายังใหญ่ไว้ให้หมามันนอนมันไม่ได้พูดแบบนี้พูดไม่ได้นะโยมดูสิน้ำท่วมน้ำอะไรก็วัดทางนั้นเลยนะวัดทางนั้นเลยที่รองรับอุทกภัยอัคคีภัยวัดนี้เป็นศูนย์กลางเลยโยมนะสร้างศาลาหลังใหญ่เนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเพิ่งสร้างนะโยมนะสร้างนางวิสาขาโยมไปดูวัดบุพารามวัดเชตวันแต่ละวัดที่สร้าง
นะไม่ใช่ว่ามาสร้างในยุคเรานะยุคสมัยก่อนเราก็สร้างยิ่งกับเราอีกโยมนะแกะภูเขาเอาแกะด้วยหินมาเลยนะวัดเชตวันนะโยมไปดูเนี่ยคล้ายๆวัดภูมั่นฟ้าเลยโยมนะไม่มีเหล็กโยมนะหินเป็นอมตะนะลมพัดมาก็สึกนิดๆหน่อยๆเรียกว่าเป็นอมตะเพราะฉะนั้นในหลักพุทธศาสนาเนี่ยยังสอนเอาหินมาเปรียบเทียบกับว่าทำให้เราหนักแน่นเหมือนแท่นศิลาหรือหินเนี่ยมาแบบเนี้ยมีจิตใจหนักแน่นนะโยมกลับไปจิตใจต้องหนักแน่นนะโดยเฉพาะวัดถ้ำแฝดเนี่ยอาจารย์ว่าอะไรจิตใจต้องหนักแน่น พอเรามานั่งบนหินแล้ว ต้องหนักแน่น ต้องให้ได้ธรรมะเราต้องรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้โดยอุบายนะโดยอุบายไม่ว่าจะเป็นการแกะหลักธรรมคำสั่งสอนเอาไว้ในศิลานะที่เขาทำเอาไว้เนี่ยไปดูที่พุทธมณฑลนะแกะนิยมนะอย่างนี้ไม่มีบุบสลายไม่มีการฉีกขาดนะต้องหลายๆด้านนะโยมช่วยกันเอาไว้จำบ้างแกะเอาไว้บ้างฝากเอาไว้บนผิวหนังคนบ้างเรียกว่าสักยันต์โยมนะก่อนก็สักยันต์ครูบาอาจารย์นะสักไปสักมามันขังไว้เลยโยมกลายเป็นขังเมื่อก่อนมันไม่ทำไงไม่มีหนังสือสักไว้บนหนังคนเลยนะสักเอาหมึกสักจิ้มเอาไว้นะเป็นอักษรย่อไปดูยันต์นะโยมมีเกี่ยวกับพุทธเจ้าทั้งนั้นแหละหัวใจพระพุทธเจ้าหัวใจพระหงส์พระพุทธเจ้า5 พระองค์ยันต์5 พระองค์เนี่ยฝากเอาไว้นะฝากเอาไว้บนผิวหนังคนไปไหนก็เอาไปด้วยนะวันหนึ่งมีนักปราชญ์ราชบัณฑิตเรียนศึกษาก็จะรู้เหมือนสมัยนี้นะโยมนะศึกษาภาษาขอมเขาก็จะรู้แกะออกมาเพราะภาษาบาลีเนี่ยเป็นภาษาที่มีชีวิตนะเป็นภาษาที่มีชีวิตมีชีวา สามารถ เรียกว่าแปลได้นะดิ้นได้นะเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเนี่ยก็มาอยู่กันณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ได้รักษาเอาไว้เพราะเรามาฟังธรรมเนี่ยเป็นการรักษาเป็นนางแบบเป็นนายแบบที่ดีเพราะ เด็กรุ่นหลังใครเห็นก็ก็จะได้เอาเป็นแบบอย่างนะเพราะนี้มันนั่งอย่างเงี้ยคนเห็นเยอะนะโยมนะเห็นทั้งโลกแล้วออก Facebook เนี่ยไลค์เนี่ยโลกติดพระอาจารย์ที่รถไลค์ก็แชร์คนฝากเนี่ยแล้วก็ฝังไว้เป็น100 ปีนะเห็นทำสมาธินั่งฟังธรรมเนี่ยถือว่าเป็นบุญเราไม่ได้ทำบ่อยนะโยมนะดูดนตรีดูละครโดยเฉพาะวันที่16วันที่1เนี่ยโหโยมนั่งเฝ้าจดจ่อนั่งอย่างนั้นนั่งได้มาเนี่ยดีแล้วทำให้ตื่นเต้นโอกาสที่จะได้มาเจอครูบาอาจารย์มาจากหลายๆที่มารวมกันอยู่ณสถานที่นี้เนี่ยโยมนะมาจากภาคอีสานมาจากเลยมาจากประจวบมาจากกลางมาจากภาคใต้มาจากเหนือมาอยู่กันณสถานที่แห่งนี้สถานที่แห่งนี้ก็เกี่ยวพันเนื่องด้วยอดีตชาติดังที่หลวงพ่อแดงได้กล่าวเอาไว้แล้วเราก็ชอบฟังเรื่องแบบนี้ด้วยนะคนฟังเรื่องมันไม่รู้แต่ก็มันมีชีวิตชีวาตามมาตื่นกาแฟไม่ต้องทำหามันมีลุ้นนะมีลุ้นนี่อยากจะให้หลวงพ่อแดงมาเล่าอีกนี่มองดูแต่ละคนนะอยากให้หลวงพ่อแดงมาเล่าอีกนะโยมอยากมาอยากฟังมาฟังหายง่วงเลยนิวรณ์หายเลยนะความง่วงถีนมิทะฟังง่วงเนี่ยเรื่องแบบนี้โยมมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมีในหลักวิธรรมว่าคนเราตายปุ๊บแล้วเกิดปั๊บนะแล้วตายปุ๊บแล้วเกิดปั๊บกลายมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากโยมแต่ถ้าตายปุ๊บแล้วเกิดเป็นมนุษย์ส่วนใหญ่จะระลึกชาติได้เพราะมันไปอยู่ในแค่ท้องแค่9 เดือนเองก็ระลึกชาติเลยส่วนใหญ่โน่นไปพักอยู่บนสวรรค์ไปตกนรกมาสวรรค์100 ปีโยมนะแล้วโลกมนุษย์เนี่ยประมาณ100 ปีเที่ยวกับสวรรค์ยังไม่ถึงวันเลยถ้าเราไปอยู่บนสวรรค์500 ปีแล้วมนุษย์นี่มันไปกี่วันนะโยมนะคูณก็ไป1 วันนะเท่ากับมนุษย์100 ปี
แต่ถ้าเกิดเราไปอยู่บนสวรรค์500 ปีไปทำไงแล้วมนุษย์นี่มันกี่ปีอะ เนี่ยมันก็จำอะไรไม่ได้แล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มันจำอะไรไม่ได้พระพุทธเจ้าองค์ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไปลงมาเกิดอีก ส่วนใหญ่ปุ๊บแต่ตายปุ๊บมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยพวกนี้จะระลึกชาติได้จะ สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นการเรื่องระลึกชาติในโยมนะฝรั่งไม่ใช่มีแต่ชาวพุทธประเทศไทยนะคริสต์อิสลามเขาก็มี แต่เขาไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาของเรานี่พระพุทธเจ้าเรียกว่าทำวิจัยไว้ให้หมดแล้ว บอกไว้หมดแล้วเพียงแค่เข้าไปศึกษาก็รู้แล้วหรือขยันนั่งสมาธิใครอยากจะระลึกชาติได้ถ้ามาระลึกชาติไม่ได้ก็ระลึกชาตินี้แหละโยมว่าปีที่แล้วทำอะไรไปมั่ง ปีที่แล้วทำอะไรบ้างปีก่อนนู้นทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวนั่งสมาธิแล้วมันมาเองโยมระลึกได้แล้วต่อไปจะทำไงกับชีวิตคุณงามความดีที่รักษาไว้ได้จะรักษาไว้ได้หรือไม่แล้วคุณงามความดีอะไรที่มันยังไม่เพิ่มก็ทำให้มันเพิ่มไอ้ที่มันทำอยู่แล้วเนี่ยไม่ให้มันเสื่อมพระเจ้าบอกว่าอกุศลหรือบาปอะไรที่ยังไม่ได้ละเราก็ต้องรีบละนั้นต้องทำไม่ได้ อะไรที่มันเสื่อมเราทำลายไปแล้วก็อย่าให้มันมากำเริบอีกเมื่อมีการกระทบอะไรเนี่ยจะเป็นคนขี้โมโหก็ขี้โมโหตลอดเงี้ยไม่ได้โยมนะต้องเปลี่ยนปีใหม่ต้องเปลี่ยนเป็นคนใจดีไม่ขี้โมโหเพราะคนเราก็โกรธได้โยมนะแต่อย่าพยาบาทอาฆาตความโกรธที่มันมีกับทุกคนแหละแต่อย่าพยาบาทอาฆาตจองเวรบางคนคิดว่าโอ้พระอาจารย์ชลัดจะมาหลวงพ่อไม่ตีอีนี่มันมากูไม่มาหรอกจะมาเชิญบางคนพยาบาทนะอาฆาตพยาบาทไปอย่างนั้นนี่ถ้ารู้ว่าคนเนี่ยที่เราไม่ชอบบ้างอะไรเราไม่มาเราพยาบาทนะทำให้เสียผลประโยชน์อยู่นะทำให้เสียผลประโยชน์มาทำให้เสียคุณงามความดีที่ควรจะได้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คงใช้เวลาพอสมควรนะนี่ก็5 ทุ่มนะหลวงพ่อนั่งรออยู่ ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านนะมีความอดทนสู้ต่อความหนาวก็ไม่หนาวเท่าไหร่เลยโยมนะเราไม่หนาวนั่งกำหนดหนาวหนอนะ ใจหนาวหรือผิวหนังมันหนาวกายแต่ไม่ได้หนาวใจโยมนะอาตมาก็แทบจะไม่เห็นจีวรแล้วไม่หนาวหรอกโยม ก็ขอมอบหมายให้อาจารย์ต้นนะนึกว่าจะจบแล้วไม่รู้ ครับกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปเจริญพรญาติโยมอีกรอบหนึ่งพระอาจารย์ชลัดท่านก็ทำท่าจะสรุปจบรายการนะว่าแม่จะไม่ให้พูดอีกรอบเลย ก็มารอบนี้นะก็มาระลึกนึกถึงการสร้างบุญสร้างบารมีของครูบาอาจารย์สร้างไปเพื่ออะไรนะก็เพื่อความสุขความเจริญยิ่งขึ้นของชีวิตนี้ต้องพัฒนาให้ประณีตขึ้นให้ดีขึ้นนะไม่หยุดอยู่นะเพียงแต่เท่านี้ยังกับเรามาสถานที่นี้ได้ฟังได้ยินหลวงพ่อแดงได้ปรารภให้ฟังทำให้ได้นึกถึงว่าการสร้างเนี่ยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเพราะใจท่านกว้างนะมองไกลอันนี้มองแบบอย่างไรในมุมมองของกระผมอาตมาภาพเนี่ยท่านก็ปรารภว่าไม่เสร็จในช่วงอายุของท่านเห็นไหมอันนี้มองเห็นว่าท่านสลายความยึดติดถือมั่นที่เราเรียกภาษาธรรมะว่าอัตตาสลายตรงนี้นะไม่ใช่ทำเพื่อนะความเป็นบุคคลสำคัญท่านก็ปรารภให้ฟังว่าอย่าพูดว่าท่านทำให้พูดว่าเทวดานำมาสร้างเทวดานี่ก็มีทั้งแบบนะรูปธรรมนะหรือว่าจะเป็นโดยคุณธรรมนะหิริโอตตัปปะคุณธรรมของเทวดาท่านก็ปรารภว่าจะต้องมีนะรุ่นที่2
มีรุ่นที่สามทำให้เราเมื่อได้ฟังอย่างนี้ก็มองย้อนมาดูตัวเราว่าโอ้เดี๋ยวก็จากกันไปนะโลกใบนี้เพียงเพื่อมาพบมาเจอกันประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวก็ต่างย้ายแยกไปทางโน้นทางนี้ ทางวัดถ้ำแฝดก็จะไปกาญจนบุรี ทางอุบลก็จะกลับไปผ่านสุรินทร์ทางจังหวัดเลยก็จะไป แต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่า GPS Google Map เขาอัปเดตเรื่อยเงยหน้าก้มหน้าลง อะไรคำนวณใหม่อีกแล้วเมื่อกี้ยังไปสายประเดี๋ยววงไปฟ้าอีกแล้วเพราะฉะนั้นวัฏสงสารเนี่ยมันก็ยาวไกลนะ Google Map มาหรือว่าแผนที่เดินทางมาอีกชวนให้เราลงนะเปรียบประหนึ่งว่าพัฒนาไปพร้อมๆกับแก๊ง call center แต่ก่อนก็พออาศัยได้นะนำทางไปค่อนข้างจะแม่นยำอัปเดตไปอัปเดตมาลงจาก40 กิโลเมตรกลายเป็น100 กิโลเมตร เสียทั้งน้ำมันเสียทั้งเวลาวัฏสงสารเนี่ยบางทีถ้าเราไปไม่มีเข็มทิศที่ปักหมุดหมายที่ถูกต้องมันก็จะวกไปวนมาบางทีก็เข้ารกเข้าพงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ดูครูบาอาจารย์ท่านทำเป็นแบบอย่างเป็นนอเป็นแนวถ้าไม่มีปฏิปทาหรือว่าบุญกุศลบารมีตลอดถึงทั้งผู้ที่มาร่วมบุญต่างๆเนี่ยเรามองง่ายๆเนี่ย7 ปีที่ได้ทราบเนี่ยก็คงไม่ยิ่งใหญ่กว้างหรือว่าเกิดเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์โดยปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่สนใจระดับโลกหมายถึงชาวต่างชาติมาชมอาตมาพบเนี่ยชาวต่างชาติที่มีญาติอยู่แถวเนี่ยพาญาติมาเที่ยวพาคนแถวเนี้ยมาดูของมหัศจรรย์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อได้ฟังได้ชมหลวงพ่อแดงท่านบอกแผนการอย่างเปิดเผยนะอย่างเปิดเผยเลยว่าเพื่ออะไรทำอะไรเพื่ออะไรนี่เป็นความมีจุดมุ่งหมายปลายทางเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาว่าให้พระพุทธศาสนาได้ยืนยาวไปอย่างที่เราได้เรียนได้ศึกษาว่า 5,000 ปีเนี่ยให้ยืดให้ยาวให้นานที่สุดนะไม่ว่าจะเป็นเราก็ดีนะผู้อื่นก็ดีได้มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีกันไว้สละแรงกายนะสละแรงทรัพย์นะเท่าที่เราสามารถจะทำได้สละความยึดติดถือมั่นตรณีที่เหนี่ยวแม้กระทั่งเนี่ยที่หลวงพ่อแดงท่านสร้างเห็นไหมท่านก็ไม่ได้ยึดท่านก็บอกเดี๋ยวก็ไปร่างกายเนื้อเนี่ยนะธาตุ4ขันธ์5เนี่ยเดี๋ยวก็จากไปก็ไปตามประเพณีวัฒนธรรมไม่ว่าจะไปฝังหรือไปเผาแต่ถ้ามีสิ่งเหล่านี้หลงเหลือทิ้งไว้เนี่ยนะก็ทำให้คนอื่นๆนะหมายถึงผู้อื่นๆเนี่ยก็มาได้บุญได้กุศลกันเราก็เกาะกลุ่มกันไปนะกับเส้นทางนะการบำเพ็ญบารมีก็ดีเพราะว่าวัฏสงสารนะเป็นหนทางที่ยาวไกลถ้าเราไม่ตามแนวทางแนวธรรมครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ศึกษาเราเรียนและทำมาแล้วเราจะไปทางไหนกันนะ GPS ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เพราะอัปเดตเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นบุญญาลาภของเราทั้งหลายนะที่มากันสถานที่นี้อย่าคิดว่านะมาลำบากอย่าคิดว่าไม่มีสาระอย่าคิดว่าบุญทำที่ไหนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกนะหลวงพ่อไมตรีท่านก็เลือกนะท่านก็เลือกแม้ว่าจะมาต่างทิศต่างแดนนะประสบอุปสรรคบ้างนะกอบแกบบ้างหรืออะไรบ้างเราก็นำมากันได้นะเราก็กำหนดการต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ปรารภไว้ว่าเมื่อกำหนดแล้วนะก็ต้องทำให้เป็นสัจจะความจริงเมื่อทำได้ก็เป็นพื้นฐานนะเป็นบุญกุศลเป็นบารมีของเรานะเราถือว่ามีครูบาอาจารย์
มีแบบมีอย่างมีแผนนะเหมือนที่ได้กล่าวว่าเนี่ยนะหินทั้งแท่งเนี่ยนะยังแซงทำให้ว่ำโวนะเป็นสิ่งโตแนบสนิทได้ไม่ผิดแผนนะการฝึกคนจะให้ดีแม้นมีแปลนยังยากแสนยิ่งกว่าแหวะแกะสิ่งโตนะครับขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปน้อมอนุโมทนาบุญครูบาอาจารย์ทุกรูปแล้วก็อนุโมทนาบุญญาติโยมทุกท่านต่อไปก็เป็นรอบที่3ครับนิมนต์ครับ ยังไม่5 ทุ่มใช่ไหม นาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดี ถ้านาไม่ดีก็จะเสียพันธุ์ข้าวปลูก 4 คนหาม 3 คนแห่ 1 คนนั่งแคร่ 2 คนตามไป ก็ญาติโยมทั้งหลายคงจะได้อะไรหลายอย่าง แต่จะจำได้หลายอย่างหรือไม่นี่ก็แล้วแต่เมมโมรีของใครของมัน แม้แต่ GPS ก็ยังเชื่อถือไม่ได้นะโยมนะ 4 คนหาม 3 คนแห่ 1 คนนั่งแคร่ 2 คนตามไป เมื่อวาระสุดท้ายพึ่งได้คือบุญโยม พึ่งอะไรก็พึ่งไม่ได้ เมื่อตายแล้วนะ พึ่งได้2 อย่าง 1 พึ่งบาป 2 พึ่งบุญ เอาไปพึ่งทำไมบาป ก็โยมทำไว้เคยฆ่าสัตว์ทางนั้นจะมีกลบแกลบเด้อ ก็เพราะเราสร้างไว้ พอถึงเวลานั้นทำยังไง เราจะได้ไม่ไปสู่อบายภูมิ นี่คือการบ้านระดับชาติ ใครคิดว่าหลังตายแล้วฉันเนี่ยไม่ไปนรก กล้าไหมเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ฝึกจิตเราไว้ ให้มันคุ้นเคยให้มันชินกับเรื่องการฝึกจิตว่าทำยังไงจะไม่หลงไม่ลืม ครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ว่าทำไงจะไม่หลงตาย คือตายดีตายแบบมีสติ ไม่หลงกับรถใหม่ ไม่หลงกับบ้านใหม่ ไม่หลงกับทองเส้นใหม่ ไม่หลงกับเพชรแหวนเพชรแหวนใหม่ เมื่อถึงวาระสุดท้ายแล้ว เรามีสติสัมปชัญญะอยู่ที่จิตของเราระลึกนึกถึงบุญกุศลได้ เวลาแต่ส่วนมากเวลาป่วยหนักๆโยมเคยไข้หนักๆแล้วเพ้อไหมล่ะเคยเห็นคนไข้หนักๆเพ้อไหมนั่นแหละทำไงเราเวลาเราจะตายเราถึงจะไม่เป็นอย่างนั้นทำยังไงนี่คือการบ้าน ถ้าใครฝึกได้ก็รอดพ้นขุมนรก ตรงนี้แหละโยมไม่มีใครช่วยเราได้ หลังจากตายไปแล้วไม่มีญาติไม่มีสกุลไม่มีครูบาอาจารย์ที่พึ่งได้เราไปของเราคนเดียวพึ่งได้ก็คือบุญถ้าระลึกถึงบุญได้ทำบุญไว้เยอะๆบุญก็จะช่วยบุญก็จะเป็นที่พึ่งของเราได้ก็สบายก็รอดไปแต่ทีนี้ถ้าหากว่าถึงเวลาป่วยหนักโอ้รถก็ออกมาใหม่งวดยังไม่หมดเลยทำไงมาผ่าตัดซะแล้วอะไรทำนองนี้ก็ฝากให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้นำไปคิดอาตมาคิดทุกวันนะนอนคืนนี้เราจะตายหรือเปล่าวะ มันจะขาดลมหายใจไหมแล้วก็มานึกถึงบุญได้ไม่กี่ครั้งเราโยมหลับไม่รู้เรื่อง ก็ทำอย่างนี้ทุกวันแต่ก็จำไม่ได้สักทีว่ามันหลับตอนไหนไม่รู้เรื่องแต่ดีหน่อยว่าถ้าโดยเฉพาะญาติโยมที่ผู้สูงอายุแล้วหลับแต่หัวค่ำตื่นตอนเที่ยงคืนแล้วไม่หลับอีกนี่ก็พยายาม
อาศัยพึ่งพาอาศัยกรรมฐาน ฝึกกรรมฐานเยอะๆทำยังไงเราจะฝึกจิตฝึกใจของเราได้ ถ้าฝึกได้มันก็จะหลับเป็นปกติได้ เท่าที่จะมาสัมผัสมาสอบถามคนเฒ่าคนแก่รุ่นพ่อรุ่นแม่นี่เที่ยงคืนก็ตื่นแล้ว หลังจากนั้นก็ยันสว่างไม่หลับโอ้นี่ฟังดูแล้วน่ากลัว คนเราถ้านอนไม่ได้ก็คือป่วยแหละโยม คนป่วย ถ้าเรานอนได้ปกติ เช่นนอน4 ทุ่มตื่นตี 4อย่างนี้ถือว่าปกติใช้ได้สุขภาพก็ปลอดภัย ดังนั้นฝากให้ญาติโยมเอาไปพิจารณาประจำทุกวันว่าอย่างน้อยก่อนนอนชั่วโมงสุดท้ายเราใช้ชีวิตมาทั้งวันชั่วโมงสุดท้ายทำไง1ละมานั่งระลึกชาติไม่ได้ก็ระลึกชาตินี้แหละอย่างอาจารย์ธนัทท่านว่าเนี่ยมานั่งทบทวนว่าตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตื่นเช้ามาจนถึงก่อนเวลาเราจะนอนนี่เราได้ทำอะไรไว้บ้างได้ด่าลูกด่าหลานบ้างไหมไม่มีได้ทำบุญอะไรไว้บ้างได้ช่วยเหลืออะไรใครบ้างได้เสียสละอะไรบ้างเราก็มานั่งทบทวนดูที่ลมหายใจเข้าหายใจออกแผ่เมตตาก่อนหลับก่อนนอนเสร็จแล้วก็ค่อยนอนก็ภาวนาไปเรื่อยใครถนัดพุทโธใครถนัดพองน้อยยุบน้อยก็แล้วแต่ก็ภาวนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลับถ้าเราทำได้อย่างนี้ทุกวันก็จะทำให้เรามีความสุขดีกว่าเราบางคนนะเวลาจะนอนก็ภาษาอีสานเขามือกายหน้าผากสาธุเด้อมือว่านผู้ขาไปวัดผู้มั่นฝ่าไปกราบสักการะพระธาตุมาซอยลูกสร้างลุงมานี่เด้อดอกเบี้ยแห่งไรขั้นแนวนี่ มันบ่ได้ประโยชน์เราต้องมารำลึกนึกถึงพระรัตนตรัยระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เราเคยสร้างสั่งสมอบรมไว้มันก็จะได้ประโยชน์มากกว่าหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสสอนอาตมาไว้ตั้งแต่พรรษาแรกๆเมื่อปีพศ 2525-26 ท่านบอกว่าอย่าอยู่อย่างกินนะอย่าอยู่อย่างกินบุญเก่าสั้นๆแต่ลึกโยมอย่าอยู่อย่างกินบุญเก่าคือเราต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่อัปเดตแบบ GPS อายันต้นนะ อัปเดตจนลงทางแต่นี่เราสั่งสมบุญทุกวันเราลึกถึงบุญกุศลทุกวันระลึกถึงคุณงามความดีทุกวันเป็นการฝึกจิตตัวเองไปเรื่อยๆนั้นก็จะทำให้มีความสุขกายสุขใจพึ่งได้ก็คือบุญนี่แหละโยมดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงได้นัดหมายพาญาติโยมมาร่วมบุญที่นี่ค่ำคืนนี้และพรุ่งนี้ก็เพราะว่าเห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำเราชักชวนเราหาทางไปสวรรค์ไปสู่มรรคผลนิพพานเพื่อพัฒนาศีลสมาธิปัญญาให้เจริญยิ่งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะเมื่อสักครู่นี้จะมาดูเวลาอาจารย์ชลัดบอกแค่เที่ยงคืนนะแค่เที่ยงคืนนะแค่เที่ยงคืนนะตอนนี้เกือบแล้วเลยประมาณ20 นาทีทีนี้แต่อย่าลืมนะเจ้าของงานวันเกิดยังไม่ได้ให้โอวาทนะวันนี้เรามาฉลองร่วมฉลอง70 ปีที่ต่อไปนี้ไม่มีอีกแล้วว่างั้นหลวงพ่อ
เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างพูดให้ฟังนิดหนึ่งว่าอาตมาทำวิทยุมาก็ได้หลวงพ่อนี่แหละเป็นเมื่อก่อนนี้เป็นประธานชมรมวิทยุพระพุทธศาสนา หลวงพ่อจะถ่ายเทปเป็นซีดีสมัยก่อนนะส่งให้ทุกสถานีเลยนะทั่วประเทศไทยเลยนะขยันเหลือเกินหลวงพ่อเราเนี่ยหลวงพ่อไม่ตีเนี่ยอาจารย์ต้นนี่แหละเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่เป็นนั่งอัดเทป ทำแผ่นซีดีอาตมาก็เพิ่งมารู้ทีหลังแล้วก็คือรู้จักกันเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้สนิทสนมกันมากก็คือรู้ในวงการทีนี้พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเห็นหลวงพ่อติดตามงานพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างแล้วก็ยังไม่เลิกแล้วก็ยังเนี่ยถ้าวันนี้ถ้าไม่มีหลวงพ่ออาตมาก็ไม่รู้จักวัดนี้นะหลวงพ่อพาเรื่องใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตเราบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ท่านจะให้โอวาทเรากี่ชั่วโมงก็ตามเราก็ต้องรับพรนั้น เพราะว่าเป็นของขวัญของปีใหม่ด้วยนะรับพรปีใหม่ด้วยแล้วก็เหมือนกับให้ของขวัญกับหลวงพ่อก็คือท่านเป็นผู้ให้ธรรมะถ้าไม่มีคนฟังเนี่ยอาตมาเนี่ยก็พูดไปไม่มีคนฟังไงเมื่อกี้โยมสะกิดกันแล้วไปเหอะอีกสักเหลืออีกหน่อยนึงอีกเที่ยงคืนก็เลิกแล้วอาตมาเบรกไว้ก่อนแล้วนะยังไม่ได้ฟังเจ้าของวันเกิดนะเนี่ยเดี๋ยวพวกอาตมาจบแค่เที่ยงคืนใช่ไหมเดี๋ยวฟังเจ้าของวันเกิดอีก3 ชั่วโมง จะให้อะไรเราบ้างเนี่ยท่านเหล่านี้เนี่ยท่านอยู่เมืองอาตมาเนี่ยอยู่บ้านนอกที่อยู่ป่าที่ครูบาอาจารย์ไปเยี่ยมแล้วโอ้น่าสงสารเนาะเป็นตาอีโตนนะหลวงพ่อนะอาจารย์หลวงพ่อลองเล่าให้โยมฟังหน่อยเป็นตาอีโตนขนาดไหนเขาเนี่ยเวลาเขาไปซื้อเครื่องมือเขาใช้แต่เรื่องไอ้เครื่องมือดีๆกันทั้งนั้นเลยนะไมโครโฟนตัวละแพงๆอาจารย์พระครูเกษมพิโสพลก็ซื้อยี่ห้อเดียวกันด้วยนะกับวัดถ้ำแฝดใช่ไหมครับนัดกันครับนัดกันด้วยอาจารย์สรายุทธก็ซื้อมีเหมือนกันหมดเลยเขามีเพราะว่าผมเกรงว่าอาจารย์ชลัดกับอาจารย์ต้นเนี่ยล้ำหน้า ผมก็ซื้อมั่งครับเพราะว่าเคยคิดโยมสมัยอาตมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่เห็นหลวงพ่อพระครูเมตตาปุญโญภาสท่านขึ้นแสดงธรรมอาตมาก็คิดในใจโอ้ยอาจารย์เฮาเพิ่นคือเก่งแท้คือเทศได้หนังสือกับบทได้เบิ่งคือจือเก่งแท้อาตมาก็เลยใฝ่ฝันอยากเป็นพระดังมั่งไอ้พระดังเห็นยังไงเนาะมันต้องเว้าใส่ไม้มันจังสิดังว่ะเลยอยากได้ไม้อาตมาก็เพิ่งจะเข้าใจว่าคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อตอนนี้ไม่3 ตัวไปอยู่น้ำอาจารย์พระครูนี่เบิดตอนนี้มาตกอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมหมดแล้วโยมเป็นห้องส่งที่สมบูรณ์แบบอาจารย์ต้นไปแต่งให้เรียบร้อยหมดแล้วก็ไม้3 ตัวเนี่ยตัวละ 20,000 กว่าบาทไปตกอยู่ที่วัดป่าจริยธรรมหมดแล้วก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยวันนี้มาเจอวัดใหญ่ด้วยอยากจะทำ MOU กับเทวดาวัดนี้เหมือนกันเลยครับ เอ้าคิดใหญ่ทำใหญ่นี่เขาใหญ่อยู่แล้วเขาใหญ่เป็นพี่ใหญ่ใช่ไหมล่ะเหมือนพี่ใหญ่3 พี่ใหญ่นั่งอยู่เนี่ยเอาไม้ตัวละ 20,000 กว่าบาทไปถวายวัดป่าจริยธรรมอาตมาก็หวังว่าเสา112 ต้นมหาอุโบสถก็จะเสร็จได้เหมือนกับวัดนี้เหมือนกันนะท่านอาจารย์ครับแต่ต้องทำ MOU กับเทวดาที่วัดนี้ก่อนนะไปช่วยนะเทวดาวัดนี้นะครับหวังว่าจะเสร็จเหมือนกันทำ MOU ไหมโยมทำข้อตกลงไว้ทำไมถ้าทำสาธุหน่อย อย่าทิ้งกันนะอยู่ในป่านะท่านอาจารย์ต้นก็ไปประจำครับนะถ้ามีโอกาสกับนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปช่วยสนับสนุนผมว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเราไปมาหาสู่กันเนี่ยมันเสร็จมันทำได้ถึงแม้การก่อสร้างไม่เสร็จแต่การปลุกจิตปลุกใจการขับเคลื่อนกงล้อธรรมจักรมันได้พบได้เจอกันแล้วมันรู้สึกมันมีความสุขอบอุ่นกับนักเผยแผ่นะสำหรับนักเผยแผ่เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเหมือนกับว่าเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องบางคนไม่เคยเห็นหน้านะมันใกล้ชิดกันอยู่ตลอดเพราะฟังกันทุกวันครับท่านอาจารย์ครับ
ใครยังไม่เคยเห็นหน้าพระครูเกษมพิษเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกยกมือ มีเหมือนกันเหรอ อุบล ใครยังไม่เคยเห็นหน้าตัวจริงพระครูเกษมพิษโสพลรูปนี้มาก่อนเลยเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกยกมือหน่อยโยมอ้าวจริงๆไงเนี่ยใครยังไม่เคยเห็นพระครูจริยสารธรรมเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกยกมืออ๋ออยู่นู้นทำไมไปยกไกลยังเนี่ย ลายลาย หน้าม้าผมหรือเปล่าไม่รู้นะ ใครไม่เคยเห็นท่านอาจารย์ชลัดวัดถ้ำแฝดเพิ่งเคยเห็นวันนี้วันแรกยกมือ มีเหมือนกัน ใครไม่เคยเห็นอาจารย์ต้นเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกยกมือสมะเสียงเหนือเพิ่งเห็นวันแรกใช่ไหมแต่วันนี้มาครบแล้ว ใครไม่เคยเห็นหลวงพ่อไมตรีเพิ่งเห็นวันนี้วันแรกยกมือเจ้าของวันเกิด มี เอาละต่อไปนิมนต์หลวงพ่อเทศ3 ชั่วโมงครับ ยกให้นะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ พระอาจารย์ลงท้ายนี่ว่าจะว่ายังไงครับ นักพูดทั้งนั้นครับนิมนต์ลงเหอะ เอวังก็มีด้วยประการละชนี ลงมากรวดน้ำกัน วันนี้มีญาติโยมเอาน้ำปนะมาถวายเอาผ้าคลุมไหล่มาถวายแล้วก็จตุปัจจัยมาถวายก็เดี๋ยวกรวดน้ำรับพรกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้พักผ่อนนะโยมนะที่จริงมันก็ให้พรกับสิ่งแปลกๆด้วยที่คืนนี้ยังไม่มีน้ำค้างด้วย แล้วก็อากาศก็แค่น่าจะ23 องศานะแต่เขาก็ประกาศว่าเราจะได้รับ13 องศาแต่ว่าได้23เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดในโลกแล้วไม่มัน impossible นะถ้าในทางที่คนทั่วไปเขาจะบอกว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้ไปเห็นก็คือหลวงปู่มั่นไปสั่นหนาวจนเกือบมรณภาพก็เห็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเอามาขึงผ้าม่านกันลมให้ท่านอยู่บนดอยยอดดอยหู้อยากดอยหู้ก้าดอยดอยมันแปลว่าอย่างดอยทางอีสานเรียกว่าภูทางเหนือเรียกว่าดอยทางใต้เรียกว่าเขาภาคกลางเรียกว่าเขาไปใต้ลงไปแล้วก็ควรแต่ควรมันจะไม่สูงเท่าไหร่ละโนนนั่นแหละคนโคราชโนนสูงนั่นโนนสูงโนนนั่นโนนนี่โคราชเนี่ยมีไหมคนโคราชแถวนี้มีคนโคราชไหมเนี่ยคนโคราชคนเขาโคราชนี่มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะมันคนเขาไม่ค่อยคนไทยคนโคราชไก่โคราชไหมเพลงโคราชสำเนียงก็สำเนียงโคราชมันจะไม่เหมือนครับบ้านเราไม่ใช่เราเขาเป็นโคราชไทยไม่ใช่ไทยเขาโคราชโคราชจะไม่เหมือนไก่ก็ยังไก่โคราชใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ได้มาร่วมกันเป็นมิ่งขวัญกำลังใจแล้วก็มาดูเทวดาสร้างวัดนะก็มันมีที่ดินที่จะซื้อกันก็ตารางเมตรละ250นะ250 บาทก็ใครที่จะซื้อก็เตรียมใส่ซองไว้พรุ่งนี้เอาแค่พอนอนก็ว่าคุณว่าการขึ้นอืดด้วยนะ ว่าคุณว่าเอาไม่พอนอนก็เอาแค่ศอกคุณศอกขึ้นอืดแล้วไม่พอไปเบียดเพื่อนนะ แล้วก็500ไง500นี่พอนอนพอขึ้นอืดไม่พอนอน
อันนี้ก็เล่าไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไร อาจารย์รูปหนึ่งเป็นพระภิกษุ พระภิกษุเนี่ยเขาก็โชคดีเขาไม่ตาย อยู่ไปอยู่มามรณภาพอยู่ไปสู้กับผีผีจับยก เอาหัวนะจุ่มลงไปในที่ใส่น้ำอาบที่มันเป็นปูนขัดได้ลายสมัยก่อนนะหัวทิ่มไปแล้วก็ขาชีฟ้ามรณภาพแต่มาคืนนั้นนะฝันว่าอาจารย์องค์นั้นล่ะมาเจอกันที่ถนนเอาตังค์ให้500ตังค์ใส่บาทให้อาตมา500อาตมาไปบิณฑบาตก็รุ่งเช้าก็แกก็มาใส่บาตรจริง500รู้แค่นั้นแหละแกตายไม่รู้ ทีนี้พออาจารย์เขามรณภาพไปไหมตำรวจก็มาชันสูตรพลิกศพแล้วก็ดูว่าสู้กับผีจริงอ่ะสู้กันแกสู้ไม่ได้เพราะแกป่วยออกจากโรงพยาบาลถ้าผีต้องสู้กับนอหนูนะอย่าไปบอกเยอะเลยอาจารย์รูปนี้ก็สูง2 เมตร 27 เซนมาตอนที่เขาใส่ตังค์500อยู่เท่าหน้าอกเลยนั่นมาก็ถือว่าไม่เตี้ยเท่าไหร่นะอยู่แค่หน้าอกใส่ตังค์500ก็กลับวัดเขาสู้กันจนบ่ายมรณภาพธรรมเนียมของสัปเหร่อเนี่ยเวลาทำโรงเขาไม่ได้ให้วัดศพนะทำเลยแล้วก็ลืมวัดไปนะพอทำโรงเสร็จช่วงบ่าย4 โมงก็เอาศพใส่โรง ยาวไปโรงมันสั้นไป18 เซน19 เซนมั้งอ้าวเฮ้ยโรงสั้นไปเอาใส่โรงไม่ได้มันแข็งแล้วนะมันแข็งแล้วว่าตั้งศพนานตั้งแต่บ่ายก็บ่าย4ก็3 ชั่วโมงแข็งยังหดขาก็หดไม่ได้ตัวท่านใหญ่มากอ้าวยกใส่ลงไม่ได้ก็ไปขยายลงให้มันยาวขยายลงให้มันยาวโยม6 โมงเย็นจาก4 โมงก็6 โมงเย็นมันขึ้นอืดเลยเอาลงไปตั้งเอายกลงใส่ท้องใหญ่ขึ้นใส่ไม่ได้เอาลงเล็กไปอีกทีแรกว่าลงสั้นเอาลงสั้นไปขยายให้ยาวนี่ขยายให้ใหญ่ก็เอาศพเข้าโรงได้ศพเข้าโรงได้ก็ประมาณจะทุ่มกว่านะแต่มาก็เลยเขียนว่าเล็กกว่าโรงเล็กกว่าโรงโยมทั้งหมดไม่มีใหญ่กว่าโรงไม่มีไหมไม่มีหรอกเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีใครก็ดีเล็กกว่าโรงหมดพระสงฆ์องค์เจ้าเล็กกว่าโรงหมดใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่เล็กกว่าโรงไม่เชื่อก็ลองดูนะไม่เชื่อก็ลองดูหลวงพ่อฉันไม่เชื่อเอานั่นลองดูเล็กกว่าโรงโยมนั่นคนว่าจะแน่สักแค่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครใหญ่กว่าโรงเมื่อเป็นอย่างนั้นการที่อย่างที่เมื่อกี้หลวงพ่อแดงท่านว่านะทำไมมันจึงสร้างแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายมากเพราะอะไรเพราะว่าไอ้บารมีที่เขาทำมาเนี่ยมันล้นแล้วโยมมันล้นแล้วโยมเชื่อไหมว่าพวกนอนอยู่เฉยๆได้ตังค์วัน10 ล้านนะมีโยมเชื่อไหมเชื่อไม่เชื่อดิไหมนอนอยู่เฉยๆได้ตังค์วัน10-20 ล้านมีเยอะแยะมากมายทั่วโลกไปเนี่ยใช่ไหมนี่บางคนไปเก็บขวดทั้งวันได้ไม่ถึง300ใช่ไหมเก็บขวดทั้งวันได้ไม่ถึง300เก็บทั้งวันเลยนะเช้ายันมืดได้ไม่ถึง300ก็มีอยู่แล้วคนมันที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่ามันสร้างบุญกุศลต่างกันตั้งแต่เส้นวาสนานั่นแหละจะมาสมัยก่อนที่อยู่โรงเรียนวาสนาเยอะนั่งข้างซ้ายก็เด็กหญิงวาสนานั่งข้างขวาก็เด็กหญิงวาสนา วาสนาเยอะบวชไปบวชมาพระวาสนาไม่มีไปวัดสักองค์เลยมันเป็นอย่างนั้นนั้นเวลาที่ว่าหลวงพ่อแดงเล่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้บุญบารมีมันล้นแล้วน่ะมันพอคิดมันก็เป็นตามคิดนึกก็เป็นตามนึกทีนี้พระที่ว่าเพราะว่าคิดเป็นตามคิดนึกได้เป็นตามนึกเนี่ยแก่ๆแล้วไม่ค่อยเป็นไรหรอกพวกนมๆอย่าไปคิดเพลินไปนะค
คิดเป็นไม่ได้ก็ได้เป็นตามนึกได้เป็นตามคิดมาสักพักเดียวเอ้าเด็กมาวัดซะแล้วหลวงพ่อตั้งชื่อให้มันหน่อยก่อนนะ คิดเกินหนทางไปนั้นสิ่งที่ได้พูดว่าบารมีมันเกินเนี่ยมันมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีอยู่ อย่างในหลวงร.9เนี่ยท่านเคยตรัสหม่อมมิตรเขารู้ใจเราว่าหม่อมมิตรเขารู้ใจเราคือหมายว่าหม่อมมิตรเนี่ยที่เป็นกรรมการสร้างวัดทางสายเนี่ยนะที่เป็นกรรมการใหญ่สร้างวัดทางสายเนี่ยจะใช้ฉลองพระบาทสีอะไรจะมีตู้สีอะไรจะเตียงนอนสีอะไรหม่อมมิตรคิดให้ทั้งหมดทุกที่ทุกแห่งแล้วก็ถูกพระทัยไปหมดทุกที่เหมือนกันจะใช้ผ้าเช็ดมือสีอะไรจะใช้ผ้าเช็ดพระบาทถุงเท้าสีอะไรหม่อมมิตรเป็นคนจัดการหมดมันไม่เกิดมาท่านไม่มีครอบครัวอายุ19นั้นนะ19หรือ29ที่น่า29จบมาจากนอกลาออกจากราชการไม่ขอรับเบี้ยหวัดเงินปีใดๆของราชการแต่เก้าอี้ตัวนั้นขอเอาไว้อย่าให้ใครแล้วก็ไปนั่งตัวนั้นจนถึงกับถึงแก่อสัญญกรรมทำงานรับใช้ในหลวงโดยไม่เอาเบี้ยหวัดเงินปีพัญญาก็ไม่มีตอนท่านสิ้นถึงแก่อสัญญกรรมมีทรัพย์สิน 4,700 ล้านโยมคิดดูดิแล้วโยมไม่ไปเกิดกับเขาสักคนนะทำไมไม่ไปเกิด ปล่อยให้เขาเป็นโสดอยู่ ไม่ไปเกิดกับเขาสักคน 4,700 ล้านเนี่ยก็คือว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเกิดมามันมีบุญวาสนามันตามเส้นวาสนามาทำอะไรคิดทำอะไรก็แล้วแต่ละมันจะตามเส้นวาสนามาทีนี้พวกที่ว่ามันเกินวาสนาก็คือต้องไปขอเนี่ยต้องไปขอไปไหนก็ต้องไปขอหลวงพ่อโสธรบ้างขอพระปฐมเจดีย์บ้างขอเจดีย์วัดทางสายบ้างก็แล้วแต่จะไปขอเนี่ยเทวดาจะให้ได้บ้างสำหรับคนที่ใจบุญนะแต่คนใจบาปก็ให้มาแบบบาปๆเหมือนกันขอลูกให้หลานจักคนเอาแบบไหนก็ได้ ทั้งใบทั้งหนวกทั้งเกโอ้โหสารพัดได้มาเอาแบบไหนก็ได้เอางั้นจัดให้เรียบร้อยนะเอาแบบไหนก็ได้สปอร์ตเกินให้พรโยมก่อนเดี๋ยวค่อยกรวดน้ำนะญาติโยมที่น้อมจิตตั้งใจทำบุญสิ่งใดก็ตามพรนี้ก็เป็นของสำคัญพรใดอันประเสริฐพรใดอันเลิศนั้นเริ่มนาจพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพนิสังสารบารมีคุณความดีจงทุกสิ่งทุกประการพึงมาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอิบานคณะสัญจภาพญาติพี่น้องเพื่อนพ้องบริวารปราศจากทุกโศกโรคภัยยุยืนยาวนานวันณะผ่องใสพละกำลังดีมีความสุขกายรับแต่ความสบายใจมีเงินทองใช้ตามปรารถนาให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อขอท่านทั้งหลายพึงเป็นผู้มีศีลดีมีสมาธิดีมีปัญญาดีทุกขณะจิตทุกขณะอารมณ์ดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้และแก้ปัญหาต่างๆกันได้ง่ายๆในที่ทุกสถานการณ์ทุกเมื่อได้กันจงทุกท่านทุกคนทุกตนเทินสัพพะโรอังคเวนิมวันโตตาปะจันตภวะจิตโตตาภเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะตาปิติโยวิวาจันตตาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายสุขีติกายุโกภวะอภิวะธนสิริสเนจาพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลังตั้งใจว่าทำอะไรทำกับใครทำที่ไหนต้องให้คิดถูกหรือผิดทำอย่างนี้ดีหรือไม่ถ้าเห็นว่าสิ่งที่ทำ
นั้นยังไม่ดี มีโทษภัย ต้องเปลี่ยนใหม่ทำใหม่ทำให้ดี พูดอะไร พูดกับใคร พูดที่ไหน ต้องให้คิด ถูกหรือผิด พูดอย่างนี้ ดีหรือไม่ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่พูดนั้น ยังไม่ดี มีโทษภัย ต้องเปลี่ยนใหม่ พูดใหม่ พูดให้ดี คิดอะไร คิดกับใคร คิดที่ไหน ต้องให้คิด ถูกหรือผิด คิดอย่างนี้ ดีหรือไม่ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่คิดนั้น ยังไม่ดี มีโทษภัย ต้องเปลี่ยนใหม่ คิดใหม่ คิดให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิดอิมินาปุญญกมเมนะอุปัชฌายคุณุตตระอาจาริโยภการาจะมาตาปิตาจยาตกาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทราชโลกปาลาชเทวตากรรมจตตาเวริกาปิจาตาเปตตาตุขิอันตุปุญญานิปกตานิเมตุกัจจติวิตังเตนตุขิปังปะเปทะวมตังอิมินาปุญญกรรมเมจะขิปะหังตุระเพเจวะตันหุปาทานาเจตนังเยสันตาเนหินาธรรมายโวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะโอจุจิตังสติปัญญาสันเลขวริยามินามาราระพันตุโนกาสังกาตนจาวริเยตุเมพุทธาติภวารโรนะนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมากายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมดีอันใดเป็นบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี ในวันนี้ก็ดี ขอทิศให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรา มีมรณะ มีจิต มีชีวิต มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ มีกฎแห่งกรรม เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชีจตุโลกบาลทั้งสี่มียมพบาล มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก พรหม20 อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างกองการกุศล มีผลทานผลศีล ผลภาวนา ผลแผ่เมตตา ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่กระทำกรรมกันไว้ ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้กระทำกรรมกันไว้ ขอให้ถึงแก่ท่านทั้งหลาย ที่ได้กระทำกรรมกันไว้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้ากันก็ดีรับหลังกันก็ดี รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้เราทั้งหลายจงอโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกันนับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป อย่ามีเวรภัย เกิดชาติหนึ่งพบใด ขอให้ข้าพเจ้า ได้สร้างแต่กรรมดี สร้างบุญบารมีของตน ให้พ้นภัยพานทุล่วงบ่วงมารถึงพระนิพพาน ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อเถิด พุทโธอโหสิธัมโมอโหสิสังโฆอโหสิ อ
เยจะพุทธาอติตาจะเยจะพุทธาอนาคตาปัจจุปันนาจะเยพุทธาอหังวันทามิสัพพะทาเยจะธรรมาอติตาจะเยจะธรรมาอนาคตาตาจะเยจะสังฆาอนาคตาปัจจุปันนาจะเยสังฆาอหังวันทามิสัพพะทาเดี๋ยวช่วงในนี้มันลงว่าตี 5สวดมนต์ก็ไปที่ศาลานุ่นไหนอะที่ทรงเดชนู่นอะหลังที่ยอดสูงนู่นนะเนาะยอดสูงนะหลังนู้นเดินไปทางนู้นที่เลยที่กินข้าวไปนู่นนะหลังสุดท้ายที่ขึ้นไปกระไดนะหลังใหญ่ที่สุดเป็นศาลาหลัง